เตสัพนามาถึงวันที่กันทวนเก้าอันพระพุทธเจ้าแห่งเทศนามาส่วนว่าพญาสัพพัญญูตัญญานันได้งานพระสื่อนันโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศหากบานันแห่งเอาและมีดังอันปิญาโพธิสุติเนสุเมื่อพญาเวสสันตาลาตนพันเทวภาษาเนื้อลงเกี่ยวเป็นต้นและมีดังอันมหาพระวีอันว่าแผ่นพาสุธาอันนาสังขายาได้240,000 โยชนนางกานันอุณนันเตตัวกว่าความเกือบพ้นไว้วันพ้นไปมาเอกาโกลาหลังเป็นโกลาหุ่นอันหนึ่งอันเดียวยาวาพรมโลกาลาบต่อถึงพมมโลกจะตั้งเอาสิเกิดมีปาดาวิไววาวานโดยงานเฮโลรักอังกาลานเป็นตามพระมานาสแก่พระมานาเจ้าผู้เท่าอันคุมเท่าข้าวขอและพิจารณาวิญญาหิมะวันตาวันเตโนเทวันตาโยติสังฆอโนนิยมนานังตังเวลาปังสุตวามันตายิงสุสวนวาเทวดาตังไลมวลหมู่อันทวนแนอยู่ป่าไม้มาปานสุดตัวได้ยินเสียงสานแหบไห้แหกเกี่ยวแก่นไห้สองสลีควันหาดีมีมาเทวดาจริงออกปากจากกันว่าดังนี้วิวานางลาตีตุนหนุ่มเนาสัตว์เข้ามาสู่ศาลาเมื่อยามวันหลอนบ่หันส่องสุขพี่น้องในแห่งห้องศาลานังวัดยาก่อนยังไงถามมาเล่าการว่าแนงรู้เล่าว่าพาลุงเต้าเป็นตานางก่อนจำเล่นไปตามรอยตีนนั้นใหญ่งานน้อยข้าคอยเล่นไปแห่นางพาเกี้ยก็จำได้ลำบากสาวเอ้ยทุกยากเลือดใจเช่นเล็กเทวดาจากกันสันนี้แล้วจริงบังคับเทวบุตรสามตนวิเศษว่าดังนี้ว่าสู่เจ้าตั้งหลายจุงไปเนื้อเป็นเนื้อนี้สามตัวฉันมีลูกเบิ่งหัวเครื่องกาบเงียบเป็นดังจังเต้นกันกาบแต่ดีเลตัวหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตัวหนึ่งเป็นดังเสือโค้งแองแอดเอาพอและตัวหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองย้อยไปภาพตัวกาหยาบหรือเรื่องไปเรื่องไขว่คว้างทักตีข้างหุ่นตางอนางจักเตียวตองอย่างแนงเต้าลองต้องเตียวแม่นั้นก็มีเลงอัตติดาโยเทวาบุตาตุนหิงสิงคาเปียกาเทวิสันนิเตวิญญากามนามากังสันนิวาลุยตวา
ปันดังเลือกาขานองกองป่าอย่างให้เขาลาลาวีเป็นต้นวาลาจะสีตัวหยาบอย่างให้กันเกี่ยวปากกินไก่มาเหวันโนราชพุทธิสายังวุญจโตไม่วัมมากังนิโบเกนิมิกานางลาชมาดีสีจอมนาถเป็นลูกเต้ามาทาลาเลือเมืองสายันกันว่ามาจันเหลืองไหลใส่ส่องไฟนางเต้าต้องเสียวเมื่อเดเตอมีกาอันว่าเนื้อกาขานองเดนดาทองอยู่ด้วยอำนาจอาญาเราอย่างเขาตึงขาบตาตามให้หลับนางเมืองสิหูคือว่าลาจาสีเสือป่าอย่างกันเกี่ยวกว่ากินไก่เพียกโคเสือโคมไฟบ่อยู่อย่างเสือเหลืองลูกปานีกันว่านางลาจามาทีตายเจอขาดยาลีลาก็เตียงจากตายตากันแห่แงมเว้นฟ้าก็เตียงจับกุมแนมมิงเมื่อมอนจะเล่นนางอุปาญีเนวติกันว่านางละเจ้าที่ตายไปแล้วก็จังละส่วนเกี่ยวเมสองอันหรือว่าปัดหัวพนักขันอุ่นเนื้อกับลูกสืบเกียเมตังสงจะเล่นนางอาดาติตาโยเทวะพุทธาสาโดติตาสังเทวตานังปฏินิตวาสิงหาเปียกาเทปินิตวาอากัมตาตัสสะอาคามานามาเกปานิปาติยปาจิงสุรนันเทวบุตรตั้งสามก็รับกำงามแห่งเทวดาตั้งเลยวาสาธุดีดีและวานเลวเทวบุตรตั้งสามตุนวิเศษก็ไปในลำเป็นแต่ดีเลยคือว่าเป็นดังราชสีเสือโคงคิวกองกลุ่มเสือเหลืองไปนอนเนืองไขว่คว้าทับที่ข้างมากางันนางจะเตียวตองที่นางตาจังลองต้องเตียวมานั้นก็มีแลมาดีพิโภส่วนว่านางลาเจ้ามาตีสาลีมาส่วนว่านางลาเจ้ามาตีลาสีนีเยาวยอดนางคานิ่งโลดกำฝันกุณักษาจันเป็นโตดฝันไล่สูดแต่ดีลีว่ากวนโกลาเจ้ามาตีหาใดยังลูกไม่รีบเหลวปันยามตะวันบ่ลงลำหอยตกต่ำมาก้อยหลับตาโกจักแสวงหาใดยังลูกไม่แล้วหัวมันโกจักพลันเมื่อสู่ในแก้วผู้สานีแดเตอกาปามานานางปัญญามีตุนอันสันร้อนไล่ปั่นไปมาเจ็ดน้ำตาเสียใจนางก็ร้องร่ำให้กล่าวคาถาว่าทัสสะโตคณิติกังเมปฏิตาดังนี้ว่าโอนอคา
งอันว่าเสียมสุดกันสอดปองอันกูด่าแต่งต้องหัวมันกูยังยุกถือพันบอกลาก็มาหลุดลุยจากมือไปซะกะเจ้าอันใส่ลูกไม้หอยบาไว้โปหลุดลงจากบาความซัดสว่าตกดินไปตาใส่ละเล่นขมิ้นต้องตัวตาควาไม่ภูมินี้นาในป่าแห่ลูกบ่อใดก็พาพูดเป็นดังก้อมตุขาลวงเลยสปาติสางันวาติสาตั้งมวลปั่นควานดวงดังความมืดหัวตาตะวันก็กลาทุกต่ำจักดาไกลคำหลับโดยกูจะเอาลูกไม้แหลงหัวโตเมื่อสู่ในแก้วกูสาลาน้ำไกลกลาออกจากป่าไม้ผักตามทางเดินดงฟางอย่าเงียวหวังจากได้หันแน่ลูกแก้วแหลกวักวันนี้ตะวันก็กลาทุกต่ำจักดาไกลคำหลับตาเนื้อปลาลาตัวใหญ่กะมานอนวางไข่หนตาเงินปูนางจากใต้เที่ยวเมืองแห่พาบันนาศาลาดาวดังยาวยืนยันดุกเขียวหนตางก็พอเลยตินผู้เดียวเตียวไตได้ยอมเป็นป่าไม้เหือเขียวพากันกูบังอันมากาเสียแล้วกูจักเมื่อแห่ลูกแก้วที่ตั้งได้นั่นแหละจ้าลูกไม่ได้งามแงกูได้แต่ป่ามาเพื่อเป็นของกินแนวอมหื่นสามเท้าจืนจมตะเบยหาอยู่เหนือหัวนอเต้าอยู่ดำดาวดงแน่อยู่พาบันแน่สาลาวอยากกำด้วยลูกน้อยอยากกองกินจะเล่สานุนาคติโยเกโกปันนาสาลายังอาจาติเกี่ยวกำด้วยตุนแม่เฮยเจ้าลาลูกกำปลาสองคนไม่ลมกันอยากเข้าตุนพอหากเล่าลมข้ากูเมื่อสู่สาลาบ่ตันโลดสองนอเต้าจอดใจเธอจะแลนาอินดูสองบัวสองพระเมตจังลองอ่อนเอกกองนาพระราชาอย่างเจ้าก็จะก็ลุงเต้าหอบเฟืองเฟงส่งเป่าเพ่งอยากเข้าพ่อพญาเจ้าแหกจากเล่าลมข้าจะเลกายาน้อยกับปาโทปาลาโซจะปัสสะตุงันยังมังกังนาปัสสติมิเยนะคัสไสยังอันว่าหุ่นตังเที่ยวยังลมห้วยลิงเหี่ยวจันผู้ผ่าตันจมเฟต่างตืบแนบเขาโคตรเป็นลมโคตรไปยากมีตังลาบไฟเกลือลอยมีตั้งน้ำฟองใสลตัดลมห้วยหาคราคมมีตั้งก้อนอินคมกินเกลืองได้เอาไม้เต้าเป็นเพื่อนเป็นเล่งอย่างสักแข้งเตี้ยวหมื่นตั้งเส้นอื่นก็บ่มี
เพราะว่ากิเลวงพุทธหุ่นต่างพุทธพุทธนานโลดเกี่ยวสุนสอดคราวไกลหุ่นต่างได้จังเมื่อหม้อเข้าไกลโลดต่อสารานี้แหละจ้าควันกูนามาสการไว้วอนมันอ่อนเอือกับด้วยพญาเนื้อดังหลายเฮือนทลายเย้ยฟีกลุกหลีกจากคนดังอันกูนางจับไตเตียวมาลอดหาลูกแก้วจอมยอดและผัวควันจะแลนางน้ำเปิงสันนี้แล้วนางแก้วจิงกล่าวกันหาว่ามีกาณมาตุลาจานุกาโนนันสามิงมาปาลาธรรมเมนะปานโลโหธามากังเมตเวยาเจโตดังนี้วันดุราพญาเนื้อต่างลายพอยอมือสาใส่เกล้าไว้น้อมเจ้าตั้งสามามีตัวเติบงามและแรงใหญ่เฝ้าแปลงไฟดงกวางจุงอินดูนางนอนเนางันเป็นน้องแห่งสู่เจ้าเจอมาที่เจ้าตั้งหลายงานมีกำลังแน่ดียิ่งกว่าจางในปากกวางงิมมาปานทำเมนาด้วยรวงธรรมทวนที่สู่เจ้าตั้งหลายจงเป็นน้องแห่งกูนางรักกังข้าขอหุ่นต่างหยุดหยาดจงขอปล่อยน้องแม่หญิงเดียวเพื่อจะเงือหุ่นตั้งเตียวแก่ข้าใครเมื่อหันหน้าลูกกำพร้าแหกวอนเมื่อสู่ในเกี่ยวผู้สานเดเตอวโลสังหังภาลิญาส่วนตุนขานีนะก็เป็นภาลิญญาแปลงพระบาทพระลามานาภูมิพระนลินยศยิ่งเจ้าจอมมิ่งกวนยำคือว่าพญาทำตนยศเยื่อเป็นเจ้าจังเถื่อผู้บานหาลงดาสาบาลญาณสิบสิ่งเป็นลูกเต้ายิ่งจือสนใจภาคเมืองใต้ลุ่มฟ้าเจ้าแผ่นลาภาสุธาห่างอันว่าขานีนาเตียนยอมบำลนหัวตุเมื่อสร้างพลาเพื่อรักษาคือดังนางสีตางามเงปฏิบัติแก่พญานาคนั่นแลปีเยงีข้าก็บ่รักอันใดเหลือกว่ารักลูกรักนี้ก็ถูกเหมือนกันใจที่พันฝันไฟห้อยอยู่ข้าคอยจุวันยามเม่นมีความสุขเศร้ากันได้หันหน้าลูกเต้าและพวกควันก็ลังไปพลันกลากราดเดือดร้อนบาดสันดานให้กำทั้งสุขเศร้าสู่เจ้าก็ถูกหนีเมื่อหันยามตะวันกลาทุกต่ำถึงคำยามปอข้าขอหุ่นต่างอยู่ข้าคอยอันจับเมื่อหันแน่ลูกน้อยนอนส่องสัลีเกิดจะเลเหล่าจื่นจอยกับตังนางหนุ่มน้อยกันแห่เลนาวังอุจิตังมัวพลังโตจะยาม
อันว่าหัวมันมีลายหลากลูกไม้ภาพเจียดยานเป็นอาหารต่างเขาแก่ลูกเต้าและพวกวันข้าขวัญแบ่งบันปันฮือพองเจ้าตั้งหลายจุงยาจองปันตางของอินโดแนกน้องอาไทยจุกลิงเว้นไว้ซึ่งหนทางห้องแดดเติบลาจาปุติจาโนมาตาลาจาพุตโตจาโนปิตานัมเมจอมทันนั่งเกลาเป็นลูกเต้านอกสัทธาลาพาปิตาตนโปเต้านั้นนอกินมังแต่ได้สู่เจ้าตั้งหลายจงเป็นพี่น้องเหมือนดังเกิดรวมต้องแม่เดียวแม่ตามธรรมดางันจอประกอบด้วยคุณจุงประกอบด้วยเมตตาจุงคุณพูดคาเกี่ยวกับพาแม่หญิงเดียวจุงมือหุ่นตั้งเตียวแก่ข้าใครมือหันหน้าลูกกำพาหากวเมื่อนี้เตอตาติตาโยบามุตาวิลายังโลเกตวาเมื่อนั้นเทวาบุตรสามตนวิเศษอันมาเนลำเป็ดเป็นเงื่อเนสามตัวคานก็เล็งดูเวลาการเจียงสองจริงแปลงจองหุ่นตาคือนางลาเชื่อมาตีมาสู่ในเกี่ยวปูสันบนเลตามาทำปากกาเสนาโตสัทธางางาสัทธาสัพพัญโยตนเป็นผู้เป็นเก่าตนเป็นเก่าเงาเจือสายำผู้ตนเป็นผู้แก่โลกยิงแทงงาแสงไข่งาตามาเลบดหลังไปให้แจ้งจิงแสงเทศนาเป็นการหาวางิเทเวลาปานสันติมหาสัตตาสาสันติกังกันตัวพระเราโลตาลิตัวมหาสัตตังตุนิมนุสินังติสวาตาลเกจาสาสันติเกงาปาสันติงาหาสิปิตาเวดุลาเปผู้ตั้งหลายลาเจพุทธิสวรรค์วานางลาเจมาทีสาลีแก่นไทยนางก็ลองลำให้แหล่นไปปันด้วยลักษมีพระจันทร์เหลืองลายนางก็ลำให้ไปมาเข้าสู่สาลายดยิงนางเต้ายิงวางลงยังพงและกระเจ้าอันใส่ลูกไม้ห้อยบางห้อยเพื่อจับชานนางก็เล็งหันพานักทันตุนโปขโมยหน้าต่อเจียนจ้านางก็มองหันสองตาลูกแก้วงามผ่านแผ่วบุญนับในสำนักราชจอมจักแก่นไทยนางก็ลงลำให้เก่ากัทาวากิมิตังตุเนโวโตว่าวันนี้เป็นสันได้มาลาจันเจ้าบอกปากกาน้อยฝันลายหลากเป็นลางนกกันนุงในเถื่อนก็บอกแม่นกเลื่อนเคลื่อนขันส่องจอมทันลูกแก้วลอยว่าตายเสียแล้วจากโกดนั้นจะเลยตังทัตโตตุกัตตาลังอิโตสันตริโตยถาวันโนตายัญญาปุณเตนะปัสสามิจาริกนาจินาจุโกเตวะกะเดมังลา
เจ้าข้านี่นาถ้าลงทุกข์ลำบากเพราะว่าพระราชาเจ้าบอกปากเขียนยาดังปืนยาเล่มใหญ่ปักเสียบไม้เสียบสันกันยินผ่านใจแก่ข้าเพราะว่าบ่ได้หันหน้าลูกกำหานุ่งแลมคือจารีงามจืนนาจ้อยกับดังนางหนุ่มน้อยนอนซ้อมสาลีแลนาที่ตามทุกขังอันว่าทุกอันนี้นาลอนลีปันฟ้านี่กับดินขัดขึ้นใจยันลอนไล่ปันวนสวงเพราะว่าบ่หันทิพาดวงลูกเต้ากับตังบาลาจาเจ้าบ่พระนี้ก็ไม่ดูมาที่เมียกำพาเต้าก็บ่อยหน้าทอพาสลายเจ็บหัวใจใส่สั่นปานดันปืนติดปั่นปักตาเล็กนาเทวาคาเดมาอยู่เหนือหัวตันเจ้าพี่ว่าบ่ปากกินข้าแต่เมื่อยามวันการปอนไว้ที่เกินนี้ลงสายฟ้าปุ่งเรือร้ายข้าเตียงจับตายมรณะใหญ่ข้าขาดเป็นทียามโพนีพุ่งเจ้าตาพระราชาเจ้าแหกจากบ่อยากจะเล่นนามหาสัตโตกาตาการทายานังพุทธาจังหาปาสามิติจินเตตวังอิมังคาถามหาในกาลานันพระมหาสัจเจ้าขานิ่งใจว่าแนงนองเนาละเจ้ามาทีส่งสลีนอเนาเป็นอันลักลูกเต่าเรือขานัดแม่ปูจับตัดเสียยังกำสู่แกงันหยาปูจับกำลาบนางระญาเพื่อเนื้อให้เสียยังกำสีเนแม่งันใหญ่เต้ากระตันห้อยใส่ไหลกำยิงคงควายแห่อุบายงันใหญ่เต้ากระตันห้อยใส่กระทาวานุนามาเจวาลาลุหาลาจาพุติญาสาสิเนปะทุคตาสิมุนเจกิมิตังสมกตาดังเนวาดุราลาจาทีโอดาลงสมเดสักสวาดนางเป็นลูกเต้าลาเหลือยานางหนีไปป่าแต่เจ้าเดียวไตเต้าลาตนเดียวจิงเขียวมากตั้งคำตะวันทุกตำปนเวลาดังกูปีจะพิจารณาดูนิสูตรจำลางเป็นโทษแก่กูหรือแม่หรือว่าจับได้แก่มึงนางอันสละเดิมกลางป่าไม้ทุกแหล่งไล่ดงนานี้แลจ้าดูกาลาลาจามาทีพูดลงสมดีเลิศนางผู้พาเสดในสงสารวันนี้นางหนีไปป่าหิมมาพังป่าไม้อยู่ในป่าเดินด้านลาโดยพรานป่าและกินนาลอนมีตังพิพญาทอนและวันนี้จรเรือแหล่ไปเหี่ยวเล่นจูเกลาซีหลอนนางมีใจบ่ตำมันได้สลังแผกพิษวนกะตำการบอกวันพิษแผกใจฟุ้งแตกเสียสติบัดนี้
นางทะลิมาวอนเล่ไม้ยามเมื่อเดินคลาคายที่กูปีจากดินนอนนี้จะดูกันจะมาตีโพธาลงสมดีแลบนวลลักษณะถูกวันปวดตานางไปแห่หัวมันลูกใหม่ทุกแหล่งไหลลงไรบ่มีคนใดไปตัวลูแม่นมานางไปเล่นจู้ไผ่ปล่อยจับไปหานไหนมาวันปากวางอาเต้นทางดงดอนมีตังทิพญาทรแล้วบานีจรพันป่าลอยว่านางไปเล่นจูลามาญาดอนว่านางบอนแห่งนางคืดลอดจุงใจจอดอันใดก็ใส่ใจลวดลืมลู่มัวไปเล่นจูลวดลืมมัวสนุกสมนัววันวิ่งคำเลี้ยวจริงดาแม่พูดได้แน่จักยีโตดแก่มึงนางนี้แหละจ้าจวดเวลาดึกเดินตาเรมาตื่นลำเลลนแพ้ยังส่องโศกลูกเต่าตาลิมัญญาโศกเศร้าโศกตาลิมาลำสาลาและป่าไม้ทะลิมาโซซาใส่แห่สลุมทะลิมาพาลุมแห่ลูกน้อยน้อยข้าคอยลำเลลนทะเลมาลำเลลนนี้แหละจะบุปาสาสมันเยยามเมื่อนางนี้ไปป่าจากแห่สลุมแต่เจ้ามันเยนาดังโกจักใส่ใจมานี่มึงบ่ลำเปิงถึงตูตังสามพอลูกอันสร้างพระหมวดสมปานในดวงดานป่าไม้จะใจอยู่น้องได้ตูตักลายยินลำบากโอ้ทุกยากเหลือใจมึงนางหนีไปป่าแต่เจ้าลาตนเดียวนางจิงเขียวมาสู่ในเกี่ยวกูคุณนี้หน่วยลาสามีเหลืองไหลจอยโจดอันนี้ก่อนลางเป็นโทษแก่มึงนางนี่แหละจ้าดูกาลาลาจ้ามาดีมึงนางจุงมาดีกูจะบอกจีให้มึงฟังยังกำไปหลังอันคนเล่าไว้กูจะกล่าวให้มึงฟังเจองานว่าจังฟังจากนี้เสียเถื่อนก็พอว่าจังโปเพื่อนบ่มีลายแก้วคนใจเลียนลำลูเมียมีจู้กับเพื่อหัวใจดีนะเจ้าสีจังนี้เสียน้อยก็มองว่าหน่อยงานนั้นบ่มีโลเปลวฟังทำป่าจักนี้เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำบ่มีเปิดตรงสลมโลกเสียจากนี้เสียคู่ก็เพราะว่าควรนั้นไปนกจากนี้เสียต้นไม้ก็เพราะหน่วยไม้บ่มีลูกดวงลายความทลายจากนี้เสียเหล่าพอเสือคงเฮาไต่ตัวโจกนะจะหงจากนี้เสียสาระก็เพราะว่าสลักอันนั้นบ่มีน้ำและดอกบัวแม่หญิงมันจากนี้เสียโห
ก็เพราะว่าผัวมันขี้ไหลหาเข้าขอบ่ได้ยิ่งลายลาบโนแควนเมียงได้แก่แหน่งนายก็เมื่อว่าจังเบียงบายคงควายกำมันนี่นาเป็นบัวลานคนตั้งหลายเล่าไม่ก็มาได้แก่ตนผู้นี้แหละนางเอ๋ยมนุษย์ที่นี้คงลามแล้วแถวเท้าเพื่อนกันยังอยู่กับด้วยลูกเต้าแหลมหัวควันพ้มเพียงกันเอื้อมคางยิ่งคงเป็นแม่ล้างเพื่อนกันยังอยู่คนเดียวไผ่มหอนเตียวมาตั้งคำตะวันทุกต่ำบนเวลาเป็นดังมึงนางก็บ่มีนาเป็นเมืองโพยังเป็นพัญญาแต่ก่อนมีพวกน้อยอ่อนมากันสี่เวลาแต่นดาวอยู่ด้านดาวเมืองวางพูดยักษ์มึงนางเป็นเจ็ดบังเจ็ดตนบ่ละไว้ยุดย่อนแก่มึงนางผู้บ่ตันเนื้อคนมาขอไว้กันมายับแขนใดเที่ยงจักฟ้านครสวรรค์เมืองใหญ่ที่กองหลวงไว้กลางเพียงจะกลุ่มคนมาเลี้ยงกันดูอยู่โพเพื่อบอกให้แม่ยิงเล่นดูจากหัวโดนมานานแม่ยิงแหละคนแพ้ก่อนได้แม่ยิงมีบ่อไหลหากเพื่อเมืองเล่นนาเมื่อนานแม่หญิงตั้งหลายจูดาวกลัวแต่งหาดยากูเท่าเทียงจับจวนกันจำบ่อลางจับกะตำดุจริตกรรมมันเป็นบาปเป็นดังมึงนะสักอาภิลีพระสีกล่าวกำมุบายเพื่อเงินนางไงเสียยังความสุขไม่ต้องให้ใส่กำไรโดยมุบายพิแหกใจนางดังจะแตกลายต้นมันแหละนาสาตาสวัสดิ์จะนำสุตัวส่วนวันนางละที่ได้ยินคำพาลาสีนอตาโอดากำแหกแถวเรือนใหญ่อุกล้นปานไฟว่าวาแนกดาวสักสวากาตาวานุนาตวังสัตตามาโสสินเยสัลลังปักคุมกาตาสิงาพยาคาจากบุญญิตังดังนี้เทวะคาเดมาจะเป็นเจ้าตนหันเฮาบัวเลสุทะลงยศนับเต้าฟ้าสั่งมาเยียนนาและตั้งหูฟังยังเสียงอันนั้นนี่ก่อนนัดตัวตองดงแน่ปุ่มสัตว์แน่มาลายเรือแหล่เพื่อจับมากินลูกแก้วแม่สายสลีคือเวลาจะสีตัวกาเสือคงมานั่งหากลางตางเสือเหลือมขางกลางป่าคากอดทุกขาป่าแต่ปุ่นหัวหนังหัวพงยาเยือกะเลือขาปงเมืองขึ้นตั้งเหนืไกลกล่าวต่อเจ้าจอมใจว่าวันนี้เป็นสันให้แก่ข้าดินและฟ้าก็หันมืดตกไปติดสาตั้งหลายเรือแหล่ข้าก็หันแผกพิษหวนติดส
ดาตั้งมวลกองหันจอมเฟบสายฟ้าก็มาแม่มุมเมืองกลุ่มเสือเลืองและเสือโคงเสียงสูงกองกิลีตั้งลานยสีก็มาอยู่เป่าตั้งอันคาจากไต่เต้าเตียวเมืองแห่ขายอมือสาวันไว้จะใจขอหนตั้งพัญญาเลือจริงวางลบหลีกเว้นเต้นฝีตั้งเตียวหาจริงได้เกี่ยวมาตั้งคำตะวันตกต่ำพ้นเวลาขอมาลาจาจงพูดจงอดโทษแก่ข้ามาที่เมียกำมาปอบปากเดียวนี้ก่อนเติบเอวังเวลาปะมานาญาสัทธิงมาแห่สันโตนางกินเจงกาเทสีส่วนมานางละเจมาตียันจาอยู่หันคาโเต้าประการถอยล่อสักคำมันเลลาจาบุตรีส่วนวานางลาจามาตีมีตนงันสันสะเลสลันปั่นไปมาเชื่อน้ำตาเสียใจนางก็ลองลำให้เล่นไปปั่นด้วยล้อมีมาจันเหลืองไหลใส่สองอันแนบเข้าต้องเตียวแห่ยังสองสุขบ่เวนเคยเล่นเล่นแต่ที่ใดนางก็เล่นไปแห่ซาซายเป็นต้นว่าตายลุ่มไม่จมโบนางก็ไปดูตุกสาหลอกที่ข้างขอบแพ้สลมริมจุ่มคมและลงน้ำที่ไกลข้ามโบกกรณีตาน้ำนาทีห้วยหาบตุกที่ตาดโยพาลอมยอมคาเสือคุ้มต้องห้วยลุ่มและบนดอยนั้นก็ไปก้อยรถเลี้ยวก็บังหันลูกแก้วแม่ตั้งได้แม่ลมไม้โปสลายและลมไม้นี่โกรธลมไม้แก้วโกรธตัดกันก็ตนไปจุดยืนจำทุกทีนางก็ไปขีเล็งงาก็ประมาณสองโบตาแก่นไทยนางก็ลองลำให้กล่าวกัทาว่าอิเมสัมมาสัสสะลุกาบาหุกาคันดาลีมิกาเยสุบุเพกิลิงโสเตกุมาลานาติสาดังนี้ว่าโอ้นออันว่าอะไรคำและกระต่ายวงกลางไปเป็นข้าจนเจเจือข้าไม่ลิงวกไตสักทีตั้งแนงแหลมบิวบางเนื้อนกต่างๆนานาตั้งหงสาและไก่น้ำเล่นอยู่กำอยู่ไปเห็นวงลายเหลืองเมนหกตื่นเต้นไปตามกันขาดด้วยพันผูกเลนเหมือนตื่นเต้นเล่นไปมาส่องโซกเลี้ยมลับลอยละเนื้อปล่อยเย็นไว้นี่แหละนอเยเมหังสาเจ้ากุญจามายุรางันว่านกหงเหินบินอากาศนกเขียนอาจบินโศกนกยุงกลางปีกพ้นจากัปยอมเหี่ยวห่างโพลนนกวางเสียงกองนกเป็ดปองลองเสียงว่าส่องกุมารก้อยพันผูกเลน
นกตื่นเต้นร้องว่ากอกส่งสะบองพระเมฆาบันแล้วแต่ตุกอันเต้าบังส่องเป็นบานลูกเต้าไปอยู่ด้านดาวเด่นใดบ่หันมาในแห่งห้องแก้วรวมต้องแม่ลอยตาไปจะเลลาจาพุติส่วนว่าแนงลาจามันดีบ่หันสองสลีพี่น้องในแห่งห้องนาสลุมนางยอประนมนกพาบาทมรณาสาเลสาลันปั่นไปแม่เหตุว่าแหงส่งแห่ส่งลงน้ำบ่อใดแดงปัญญาบ่อยู่ก็เล่นเข้าสู่ดงแนมีลูกค้าลายมวนหมู่ตกซอยกูบานใบในดงไผ่ป่าไม้ก็มองอันส่องเกี่ยวแก่นไผ่หุ่นตั้งใดทุกเหลือใจบ่แล้วนางแก้วจริงกล่าวกัทามีความสุขสุขเศร้ามากนักแน่แดงก็เล่นไปมาตีเก่าคอยตีเล่าลายตีก็มองอันสองสลีพี่น้องเสียงสุกองมาตัวลุงต้มป่าไม้หิมมาปานเส้นโศกให้ทะลุงสวงมากนักเลนาสาพุทธิกพุทธาสุกินาพุทธาส่วนมานางลาจามาดีลาสินีลักลูกเต้าส่งจังเจ้าอยู่เลโลนนางก็บอกแม่จังดาลุงตุนอยู่ในนางก็ลงลำให้เล่นไปแห่โดยเวลาหลายสามคาพันนางเต้าหยาบเสวงแห่ขึ้นไปมาแล้วเราคอยตีเก่าหลายตีก็มองหันสองสาลีพี่น้องในแห่งห้องมนได้นั่นแหละตาตาสาวิราติวิปานิตัวส่วนมาแนงละเจอมาทีไปเหี่ยวสองสาลีพี่น้องก็มองหันแห่งห้องในดวงเลียผู้น้อยที่เกี่ยวคำอันนางดาวพรำกันแน่เป็นว่าได้240,000ว่าก็มีแลนะโคโนเทวาปันสามีเยนาเตนิตันหามาตากาโกลาปินาวันสันติมาตาเมนุนาตาลักานังนิเทวคาเดมังลาจะเป็นเจ้าส่วนว่าลูกเต้าหนอใส่ใจสัตว์ตัวใดเมียเนียบาปมากันกาบกินขากาดำในป่าก็บอกแม่ลงลาวกากาสองกษัตริย์ลาลูกแก้วลอยว่าตายเสียแล้วจากโกนังอันจะเลือเอวังโวเตปิในเมื่อนางลาเธอมาตียันจาอยู่หันคาโคเต้าก็มาตันถอยล้อสักคำมันเล
มาเดปิโกส่วนว่านางลาเจอมาเทสาลียศยิ่งนางเจ้าทิ้งพาลงเพราะว่าบ่ได้หันสองบุญน้องพี่น้องแก้วรวมต้องแม่ตีวีพอลอยที่คืนนั้นและลุงพาสู้ลิญาปุ้งใส่แสงตาดังขึ้นดังเลือดเพราะว่าให้บ่เหือดสักย้ำเหตุว่าแห่สองลงน้ำบ่อใดนางเต้าให้เต้าสยบตายเต้านอนง่ายครับแผ่นแดบต้องเต้นแผ่นนอละนีเพราะว่าแห่สองสาลีบ่ได้เต้าให้ขาดใจตายไปวันนั้นและนาคมาทำ เมื่อกาเซนโดสัทธาแห่งสัทธาสัพพัญโยตนเป็นผู้แก่โลกนำสัตว์ข้ามบนจากโอกาสสงสารจากไข่งาตานิทานบทลำไปให้แจ้งพระจริงแสงเทศนา เป็นคาถาวาลาจาบุตรีส่วนวานางลาจามตีสาลีแก่นไทยนางก็ลองลำให้พอเล็งแห่ก็บอกหันสองพุทธาพี่น้องในแห่งห้องนาสลุมนางยอประนมนพบาทมรณาติงตายนินสละใสยานยันตากุมปันเป็นเนยามนั้นว่าโอ้พระราศีปล่อยสันใจเต้าปั่นไปมาส่วนว่าแน่พาญส่วนว่าพาญาวิสันตลาตุนนั่นแน่พันเอวเต้ากองหันน้องแก้วเต้าตั้งยืนสู่กาคุณรูปไม่บอกอาจจะโอ้อยู่ได้แต่มันเป็นสลมเย็นพาลมเดือดร้อนตุกกิ่งก่อนโลกาคนคุณแน่ไม่มาคนลำบากเหลือใจเพราะว่ายินอะไรบ่แล้วเหตุว่าหาน้องแก้วเต้ามรณะเจริญน้ำตาเต้ากระตกสะสู่เจ้าจริงพุทธลุกไปยองวานางขึ้นมาปาดไว้เนื้อตักให้ลำรักเมื่อมิงเกิดทุกสิ่งทานอมมาเจอว่าโอ้นอมาเตโกนีตายเสียเทเลนอว่างันแล้วเจ้าก็ขานิ่งใจว่ามาเตโกนีตายเสียเทเลนาว่ามาเตโกนีตายตายไปรู้ว่าไปตายเตือเป็นสันได้พระ
จอมใจแก่นไทยก็เอามือมานางวางไว้เหนืออกนางพัญญาก็ยังดูอุ่นมามุนต้องมือตุนเต้าเก้านำตุนกันเทมาพระภายรูปลางแนเมียกำหามิงสายาพระจาแก่นไทยมาอยู่ป่าไม้ได้7 เดือนนี่เสียล้มมาบวชสร้างพาบวชเป็นขี้ก็บ่งอนถูกต้องตนนึงมาทีสักเกือในเมื่อความสุขเศร้ามาบังเกิดเดือดร้อนไม่มาเลล้นเจ้าเพราะว่าเกิดวานตนเป็นนักบวชสร้างบ้านวดเป็นจีตเวเจ้าปวดสู้ปุณเนเจ้าก็มีตาทั้งสองเดินเต็มไปด้วยน้ำตาก็ยอว่านักปัญญาแก่นไทยขึ้นบาดไว้เนื้อทักเต้ายินละบ่อแล้วเงินวานแนงน้องเกี่ยวเต้าสายนกตายสมสายแก่นเงานั่งอยู่เฝ้าดูใจเมียเมื่อนั้นแหละนางอาตมหาสัตตูส่วนอันว่าพระแม่แห่สัตเจ้ามีความสุขเศร้านักแน่เต้ายินเวทนาราคาคอยพระยอดซอยบุญมีจริงเก่ากำนี้ว่าดูแลมันดีเฮยเจ้ามีทักตีนี้บ่ใจเป็นตีควันลางดีนางตายเต้าแต่สองละได้แก่นไทยดังเลือนางมาละพี่ไว้ตายไปนี่แหละจ้าพี่ว่านางเมื่อตายในพระนครหลวงใหญ่กว้างหลีญาอันมีจักสร้างสิ่งสูงสักการตั้งญาสาบริวารญาญาตั้งคติญาลาวงศาตุโมเสนานองกับกำไพรฝรั่งทมทองเมืองตั้งสองไว้จักไว้วันเสียงสนั่นกองโบลาคนนาลายลาคนกันมาเลิกสาบส่งสักการดาเครื่องปาลีขานตานตอนอุติสบุญหลอดแห่นังเมื่อนั้นแน่เสียงเหนืองนั้นเกิดกองกลุ่มพี่น้องลุงแนวแง่ญาติกาแห่งเจ้าเขาก็จักมานั่งเฝ้าเป็นปริวารตกการเห็นเหบ่ใจจากราคาแม่เป่ามองได้ดังนี้แหละจ้าดูกาลาลาจามาดีเงยสักหาดปองวางสองลาในสาวเวลาเมืองควางและมึงนางมาตายจากชีวิตภาคสันดานผู้ปีจังเพื่อนสร้างมีมาพระศาสตร์งามสะอาดปาวรแต่งแม่เหลือนอนเนื้อแผ่นแตบต้องเต้นปัทวีมองโลจีสโลดใส่ตรงสอดคัดวางเจือเป็นวางวัดเลือนมองมันพบใครเกลื่อนไปมานาจางหาปริศนาตกแต่งทุกทีแห่งตำกลางตีนเจียววางตั้งหีดงามพระนีสับพันเสาคอมยันด้วยที่กุงกำตีทุ่งมันเบ่งสะปานคันคัดไว้ใจลวงใส่มุงดีตั้งยองปีเล็กกับจวาแต่งยุกแนงออกตุกไปมีตั้งขันไงและใจควบลูกแนบอวบลำจอกหัวยองลำกูพระอกแอบอวบยอมใจขันความไงเดียวถอดเหลวลูลอดเดินไปมาดำแดงดำลายและพิษกันกาบเหลื่อมมามีวัน
ตามบ้านไม้ขันแนวนี้กูมีจักเนื้อจ้างแต้มขี่ลายลวงลายดอกดวงเกี่ยวกอดบีเบอร์สอดปินตอมเสาขอมยอมมันประดับด้วยแก้วเรื่องลำแล้วด้วยคำแดงออกไปเส้นด้วยโกดงามแต่สูตรลังสีประดับด้วยแก้วมานีตั้งแต่งตั้งสีแจงจาตุลาภูปีจับเต็มลูกเทวดายืนด้วยที่ตามตินเจียเลียผาลมก้อนงามประวนสะเลมลายลูกแดมสาปาลูกหันมีลูกกินนาลีแอนฝนกินนาลอนย่อนตามลังเธอมุกพังดวงดอกกิ่งกางออกเปิงเป้าลูกเดือนดาวแรงอากาศลูกฟ้าหยาดกันแอวลูกนางสาวใส่ซอยไข่กิ่งห้อยประตูผ้าวางวงหยาบย้อยแขวนไข่ซอยหวยใบไล่มีตั้งตุงใจและจอจางยายและข้างช่างฮักคำขาวเขียวดำแดงด่างหมุนลวงสว่างใหญ่ตามสอเสียวแงมยัดวาดลูกนักกำวงบาดเกี่ยวเตียนลงคือดอกดวงเกี่ยวไก่สิ่งบ่ไม่มามีลูกเกเรเถื่อนทำพุทธหนักน้ำเพื่อนมังกรลูกแม่อัศดรตัวของอาจลูกจังเกี่ยวลาดโกนจนงานเใหญ่น้อยเปื่อนปังไปมีตั้งลูกหัวควายแล้วสุดาลาลูกนกจากกาปากและหงสาลูกมีกาเตียวติงไข่ลูกจางน้ำไก่งวงงาลูกเสือคงเสือคาตัวหกแอบลูกเสือคงหยาดยังใหญ่ลูกตัวไก่และกระเตกกระต่ายนกยันไม่หัสดีลิงยิงกาลิงและกาลาวีแขกเต้าปีเขียวสีสับผ้าสับปีลูกโมเลเล่นแหลบเลยละเล่เฟือแฟงปะเกติจะเมียวบางบินเบอร์สวรรค์บินบนจมดวงโซนเกี่ยวกอดบินดันสอดลอดไปมามีตำลูกนกป่าตากาป่ากาน้ำฟ้าเหมือนฟองลูกไก่ยองแหลมเพชรปาบลูกกาลาแหลตราว้าวลูกนกเก้าเขาสีตัวแขกเต้าเขางมมีเป็นจุ่มเป็นหมู่จับให้อยู่เหนือก้อนลูกกินนาลีนาลอนไม้ฝนย่อยเหยียบย่อนนักกันมีหลายพันหลายภาคมีตั้งลูกนักน้ำนากีลูกมาสร้างอาทิจังมาหลายหลักนาเสือสิงลูกผู้หญิงสมจะเล่มใจจุกแก้มลุ่มใจลูกมีคาไลดาดเพื่อวังบาทสมตัวลูกดอกบัวบานสางาดอกพันยันจีจนดอกนินลุงบุญเขียวงาตุ้มดอกแก่หนุ่มเก็มกันเพื่อวังวันสางาดปราสาทเกี่ยวแววยุงกองลัวร้อยจันไม่แก่งขันจันแดงสมุนละเวง
มันสะสวดภาษาเกี่ยวลิงลายมีจิตใจงามสะอาดน้ำเต็มหยาดปึงเปล่าดำแดงขาวยดวางเมงปูสว่างบินจุมละงองอเนกนองเส้นสิ่งไก่เกี่ยวมิ่งตุไปถ้าบอกความพี่จะใส่ลงมาน้ำตัวกันพระบอกไงพี่จะใส่บัวแวนถ้าติดแดนนางอันพี่จับใส่ลายวงประตูพี่จับเต็มลูกเทวดาเถิดดอกไม้พามือไว้อยู่ซ้อนลอนบางคนจะเพื่อเธอจำมอนแกว่งควัดไว้บางคนจะเธอซัดใบลายหยาบย้อยบางคนจะเธอไข่ซอยแหลกหางยุงไฟหลังมุกปีจำเต็มโลบลายฟ้าไฟมุกหน้าใส่ลายคำลายคาเจคำด้อยดีกันกับพี่บันใบหนังยองไปยามยามเหลือมาส่องแจ้งสีมีตึงปัดเมาแลกยามมาลีตุกยิงไตฟ้ากิ่งสักคานเพื่อนยามส่งสาการนางน้องเกี่ยวปีตกดาวที่เจจนปุ่มหมู่คนจักแม่มวนเล่นจักเจือกเต้นนกกระดงปุ่มหมู่คนตรงปีจะตีปัดกองเสียงตื่นตอมด้วยสามัคใจศาลาน้อยมีจังที่เฮือสันสนันด้วยเพ่งทราจะด้วยเสียงปีนั้นทุกที่เตือบางคนปีจังทุกมือตั้งเสียงจังแต่งเครื่องเล่นลายพระการปิ่นพมานดังกล่าวแล้วกูปีจับแต่งไฟมั่งเกี่ยวเล่นตามดินห้องก็จับปลาลอบินแล้วเล่นบอกไฟจังเส้นเสียงข้างบอกไฟลูกมาลูกกวางปุ๊บแหงเต้นตวงบอกไฟลูกกวางเต้นกวางจับลำใจบอกไฟลูกหัวพายเสียงส่งบอกไฟลูกควายย้อนจับบนบอกไฟลูกแหลกโยนนาป้าเปิบแลนพระเพิบเลยลังแลนปองเป็นดังสายฟ้าทอดนี้ฝนพงโทลีพงเอิดกลมอากาศกุมไปบนหนอากาศปีจับแต่งโพชาลาแต่งไฟยิงหนทาปีจับแต่งลูกนางสิงไว้ทาขึ้นขี่ม้าหวาดยิงบนหนวันทุกปีจับแต่งไฟยนต์ขึ้นขี่จังแล่นขึ้นมั่งกองฟอนหนเนื้อปีจับแต่งลูกที่พญาทอนแหลนางฟ้าขึ้นขี่ม้าสะดอนหัวกอง
น้องก็แงดังจับขี่ขึ้นฟ้าความบาโหนแล่นขึ้นซาสุนซาสาขึ้นโจคงภาษาเกี่ยวเจ้าเลี้ยวเล่นลุงแม่นางเทวันดาปล่อยเล่นขึ้นโจแต่ปืนลายวงคงภาษาเกี่ยวเจ้าเลี้ยวเล่นลุงแม่บอดติงนางสิงปล่อยเล่นขึ้นโจแต่ปืนขันง่ายลมลาดไปกับจวาติดจอฟ้าและปันลมหุนวันออกปีจากแต่งไฟพาโนและไฟเข้าตอกตั้งไฟดอกและไฟควีลมมองปีตัวใหญ่ไต่เจือกขึ้นจับพุงลมไฟหุงและไฟนกยุงตัวมีปีกขึ้นฟอนปีกันลงลือตัวโคงเมืองใหญ่กว้างเสียงดังสัตตาควายพื้นท้องแก่นปูนพ้นแก้มโศกเป็นตีเหลือเล่าโลสงสารแม่นางเลนาโดยประการดังนี้แล้วไฟมันเกี่ยวแบ่งเป็นเปียวควันไฟเกี่ยวสาสวดน้ำเต็มหยาดกองลัวควันไฟมัวจะจูดสลดเกินกลางแห้ปานดังดาวอยู่ยังฟ้ายามนั้นปูปีจากก้อยเงยงอย่างหน้าพอแล้วเล่าเล่งดูพื้นพระโพโลกลมพาพังเป็นผู้หลังไล่ตามเป็นไฟงามย้อมดอกปานเข้าตอกเตีนพระพายไฟสงายดอกน้อยเวดอกซอยเจ็ดจนสะโพกล้วนลูกแตกไฟมั่งเกี่ยวแยกเป็นเปลวควรนาไฟเขียวติดจอฟ้ามันปัดแอดังจากบินบนลมมาปิดเกี่ยวปั่นเกล้าเหมือนจักมายกเอาหอพระสัตเจ้าพระสัตนาเก้าแม่เมือบนกระทำกันสันนี้แล้วจึงจะเป็นบัวลานทรงสาการนังพัญญามาแต่ก่อนแล้วนะพระเตดูลานางใส่ใจผู้ฉลาดดังเลือนางโมลนากลางดง
กูปีเต้าจะปุงสักแนงเสียกลางป่าไม้กูปีเต้าจะกุมนาให้พอน้อมได้ด้วยปริยายปังเป่าเอาทรงหัวเข่ามาเช็ดตาเพราะว่ากูมาเสียนางแอมแหลงนาบ่ได้กูปีเต้าจะกุมนาให้พอดอมได้จะแหลมหาสัตตุส่วนอันว่าพระแม่แห่สันเจ้าเส้นสุขเศร้ากันบ่แอบทาลงโตอยู่ได้ตาโออาทายเรียกควันนางว่าลูกมาตึกเมียรักยิ่งเสมอตาวันนางอย่าลาดงแหนเถื่อนท้องวันนางอย่าลาพาเตนาโตโดไพรวันนางอย่าไปอยู่ปงไผ่หึกหุยเตียวลิงโจควันไปอยู่ผาจอผาจันควันนางอย่าไปอยู่ป่าไม้จวนนาเจตีโดยดงตันลืมแน่นกักกังเกนเมากูมีตนเป็นผู้นามาเลียคล้องควันมาเดนุษยนาน้องจุงเลีบแล้วมาเดพิโพโทกังหูวันดาทุกขังรวยโนทุกผู้นี้โนปัจจัยโนข้าคอยอยู่ตนเดียวได้กลางไผ่เขียวป่าไม้ทุกแหล่งลอยดงนาจะมีไผ่มาเพราะตูปากหมดมาทำแห่พร้อมตูปากทำแห่เพราะว่ากูมาเสียนางแอมเล่นนาบ่ได้กูปีเต้าจะก้มหน้าให้กล่าวว่านางตายนางตาย
จะเล่นนามาติภิกขุทุกังเวเทนาเมตวาสันติปาติลาภิตวาในกาลนั้นส่วนวันแนงลาจามาติสลีงาเกลือเนื้อเกียงอ่อนสมสายนางสยบตายไปหน่อยนึงแล้วนางแก้วจริงได้สาติแล้วจืนตื่นเกินมานางพัดยาก็ผัวเป็นบาปด้วยสุภาพขวัญละงายนางก็มาขอสุมาด้วยกับไว้กับพาบาทให้ผู้ทอนวากเดพเวสันดรนางเอ้ยเจ้าคอยขามอนน้อยขอสุมาข้าก็ยินหัวขอพาอยู่เหนือหัวภายโพดอนุญาตโทษแก่ข้าเพราะว่าข้าพาดีรับลูกบ่โรพิถูกพาการใดขอพาจอมมาใจโอโตดแก่ข้ามาที่เมียกำพาปอบปังเดียวนี้ก่อนเธอข้าเดวาอยู่เหนือหัวเงยเจ้าคอยบัดนี้ลูกน้อยลาไปตีนไหนเอาไปทรงส้นเสียตังได้บอกแค่เอาไปรับลีแน่อยู่ตังได้นั่นแหละจางอาคามหาสัตโตส่วนอันว่าหมาแม่สัตว์เยาก็บอกแกนางนอนเอาละเจ้าหน้าที่ตามมันมีแต่ข้าตำดังว่าเจียงเจ้าอาเวตานวันนั้นแหละตามาดังปากกาเซนโตสาตางานสาตาสัพพัญโยตนเป็นผู้เป็นเก่าเยอะสัญญาโพตนเป็นผู้แก่โลกนำสักคำพ้นเจ้าข้าสงสารปาจะไข่งานดานิทานพุทธหลังนั้นไปให้แจ้งพระจริงแสงเทศนาเป็นกาดาวาตามัจจาปตังปลาจาพุทธิอุตตะเกนาภิสินเจอาตารานังเวเดตวาอาตาตานังเอตาเวดังเนภิกขาเวดุลาเวกุตังลายจงจะฟังนิยายงานเก่าจากเล่าห้องนางละเจ้ามาทีผู้เล่างามลำเลิศนางผู้มีอังกาพระเสริฐดูลำเลิศกว่าฟุ้งคนตนเป็นลูกตนองค์อาจเงามาตาลาสืบสายมานางไฟจะละเดินแห่ต้องบุตาพระเพ็ญนางเต้าเล่นขึ้นมาสู่ศาลาที่เก่าในสำนักพระบาทเจ้าเวสสันดรนางก่อนสยบเมื่อมอนใจขาดที่จิ้มไก่พระบาทไทยหัวตนเต้าจึงเอานำตนกันเทพระราศีเฟื่อนฟังเงียงน้ำหลังไหลตกเมื่อลูกโอ้ตื่นนางเกี้ยวตื่นเจินขึ้นมาจิงทำให้ทรงบุตรเกณฑ์ไทยในที่ไกลพระราศียองอัญจุลีใส่เก้าวะคะเดมหาลาเจ้าเป็นเจ้าการไปเสียลูกเต้าล้านไอบ่หันมาแต่ตีไหนนั่นจาตีนั่นเต้าจริงสามขันโตไว้หน้าลอดเย็นจาวันดุลามาเดียงานว่าสองสาลีลูกเต้าปีก่อนใดคือส่งข้าเจ้าเป็นตาเก็บรามานาจารย์ผู้หนึ่งแล้วเพื่อเมื่อเป็นข้าแก้วแก่มันไปในวันวานี้แล้วพวกมีบ่ได้รับฟังไว้มาบอกแกนางเกี่ยวแก่นไทยมาหยามมาเยี่ยวว่านางเลลมแห่เหี่ยวหอนเยี่ยวว่านางร้องเมา
ห่อหิวหอดหิวตายหัวเสียดายนางกลางป่าเหี่ยวว่านางก่อนได้งานโมตนาจิมปีแลนาทะโตตาลินโตอามาโนยังมีพรามผู้หนึ่งนาแม่นลอยทุกอยากลอยแต่ดีลีบ่มีสังเดสักสิ่งสุดที่คิงดอมได้เที่ยวขวังควักเที่ยวคงไปหาเลี้ยงปลาเขาลำบากรวยแรงคนเดียวเจ้าเป็นกลางป่าไม้เพราะว่าทุกอยากไล่บอกว่าตายจริงสะไปทุกแลคุมเต้าเดินเต้นคุมเต้าเข้ามาสู่ทางก่อส่องสะบอปีน้องก็บ่เป็นเพื่อนพ้องละสางบ่ใจว่าจังบ่รักสักหน่อยพี่ก็หลับร้อยเต้าเตรียมยิดกูพี่ปองจากพิษเสียยังความท่านีจริงจังลูกแก้วเป็นตาลอามลีกจากสองกูแม่นยันจากเอาสองเจ้าพระไปไกลบ่ตันนางจอมใจแม่มาลอดบ่ตันนางมาหุ้มกอดเจยโยมบ่ตันนางมาเฮือกกินนมและต้นตังบ่ตันนางมาอุ้มตังกองบ่ตันนางมาอุ้มสองเจ้านางเหนือทักสองจอมจักพี่น้องหากรีบกรุงจากจองกองหากไปไกลสองเนาสองนอนเนาขอแนงอย่าโศกเศร้ามองใจแนงจุงตัดอะไรไม่มาดแนงอย่าได้ให้จินกว่าแต่ดีลีสองลายังเป็นลาเสียอยู่กิเลปากกว้างโหดอยู่สร้างสมปักก็อยู่สุขสำลานคำเจ้าบ่สุขเศร้าสบายใจโดนเราบ่ตายไปแน่ก่อนจะตายปุ๊บแน่ลูกกำหาคอยใจแม้นว่าส่องขาไปเยียนจากบุญก็หักจากแล้วคืนแม่ว่าอยากจะแล้วหันแล้วดาวต้นแก้วจริงเก่ากันดาว่าพุทธิปัสสัญจานานังนานันจายังคาปาโลดานังตาจาตาจาสาปุลิสุตานังทิสวายามาจานสมากตานุโมตาเมปุตตะเกตานามุตตะมันติดังนีลาจาพุทธิส่วนวานางลาจามันดีงานพระญาเวสสันดรวาดูราลาจามาดีงานวาสัพพุลิสาเจ้าดังเลยตนนี้มีปัญญาการว่าหันญาโจเข้ามาสู่ยังที่อยู่ทำก็ควรยกย่องง่ายจกจ่ายเงือเป็นตาตั้งข้าวสารและข้าวเปลือกทั้งกินเลือดและไขมันทั้งเงินคำและจางมาตั้งหมู่ขายิ่งใจคนควันคงไปเฮือด้วยง่ายจกจ่ายเฮือเป็นตานังจริงมีใจบ้านก็ถูกอันกุมมีเงือลูกแก้วเป็นตานี่แน่เตือมาเตปิโคส่วนวานางลาจามาตีสาลีนุจยานาจักกล่าวโอวาทคำดีก็กล่าวกับโดยพาลาสีตนผ่านเฮางานภาษาลูกเต่าเป็นตานเมื่อแลกเฮาพญาสัพพัญญูตัญญาเลิศแล้วนางแก้วจิงานุโมตนาก็กล่าวเป็นคาถาวานุโมตาเมเตเตวะพุทธเกตานามุตตะมังทัตตวาจิตตังปัสสางิมิปิญโยตานังนัตตวาเทวาภาเวดังนี้เทวะคาเดมะมะลาเป็นเจ้างะหังอันวะคาควาโน
โมทนาสาธุการซึ่งอุตมะตานันพระมหาสัจเจ้าภาษาทลูกเต่าเป็นตานีแลนาเทวกาเดมหาลาจะเป็นเจ้าส่วนว่าคนผู้มีความตานีหากมาครอบบังไว้บ่อาจจะเธอตานใดเทนิลิโยจัตวางอันว่าพระราชาเจ้าตนบามลานบ้านเมืองแก่เจ้าสีปีนครตังมวลหากว่าจนเป็นยังความตานีเสียแล้วจริงจังลูกแก้วใจเป็นตาจุงมีใจบานจุงเจิญใจต้องตื่นยินดีแด่เติบในเมื่อนางลาจามาตีเก่าสันนีดังงานมาแห่สัตเจ้าจริงกาวว่าดูกาลาลาจะมาดีเอ๋ยเจ้าพี่นางโป้มาข่าวคำย่ำนี้ดังลือจาเกว่ากูพี่เฮลูกรักตั้งสองเป็นตาแล้วก็มีใจใส่ยินดีดังงานนาสะจันตังเลยปุงนั้นก็บ่ลางจะเกิดมีจะแล้วอันแล้วแม่แง่สันเจ้าก็บอกอย่างอาสาจันตั้งหลายตั้งวันนั้นมีแผ่นดินไว้เป็นต้นแก่นางราชามาตีโยมาการตัดโตในกาลนั้นส่วนว่านางราชามาตีตนลำเลิศและตนเลิศแล้วนางเกี่ยวก็เก่ากิตตินาอาจาริญาตั้งหลายปุงนั้นเลี้ยวนางแก้วจิงกาวกิตตนาสักสื่นยกยอยังอุตตมตาเน่งมหาสุดเจ้าดังอันจิงกล่าวกันดาวานินาติตวาเตปันดาวิสัทโธเตเทวาติวังกาตุสัมมาทัตตาวิจุลตาปุงกิลินังวาปาติสุตวานังนิเทวกาเดมหาลาจะเป็นเจ้ามหาปันดาวิงานว่าแผ่นดินหลวงนาสังขญาวาได240,000โยชนะการนาก็ล้มไว้วันสนันสตาลั่นไปมาก็ด้วยตีจะตานแห่งมหาลาจะเป็นเจ้าตนเลือดแล้วงานภาษาเนื้อลูกเกี่ยวเป็นตานี่แหละนางานว่าเสียงกิตติลือจะพาโคตด้วยตีจะตานแห่งพระราชาเจ้าก็สลาบแอบขึ้นไปทลาบต่อเต้าถึงพรหมโลกก็มีแลอากาลาวิจุลกางันว่าสายฟ้าบ่ใจกาลาเมื่อเมฆก็มาเมฆมาเมืองเรืองโลดสะเตืองเรืองโลดจุกำจุไปสากากันว่าน้ำสมุทรสาครก็ความเขื่อนยาวยาเยือกที่ฟองนองคุ้งฟังสายสาเสียงสนานเนืองนานยังเข้างิมมาวันดงเถื่อนเป็นตีเจ้าเกลื่อนจักบังไปจะเลนาลาดาปาปตางันวันเทวดาสองหมู่ย่อยเล่มอยู่อิมาปานก็กาตำเสียงสาธุการเกิดกองนั้นตัวต้องดงลีหมู่หนึ่งชื่อว่าคุณสาลีใส่นาลอดใจแจ้งจอนานุโมทนา
หมู่หนึ่งเชื่อว่าตัณหาตนวิเศษน้อมประณีตนาเล็งดูไข่ประตูพระศาสตร์ลองเงินอาจุมตาซึ่งพระองค์การตนเลิศแล้วงานประสาทลูกเกี่ยวเป็นตาตั้งพระญามานตนใจแห้วก็อ่อนน้อมแนวอนุโมทนาด้วยใจใส่ศรัทธาจื่นจอยใจอ่อนห้อยจุมตากับตั้งพระญาโยมพิบาลตนสุภาพันธะแต่งบุญและบาปเป็นตราก็อนุโมทนาสาธุการซึ่งอุตตมตานแห่งมังอาลาจะเป็นเจ้าอันพระศาสนาลูกเต่าเป็นตานเป็นมหาสมัยยาการปัญญาเหตุว่าอาญาเวสันตลาเจ้าตนนั้นใจสามัญและนาเอมาติวาลาโลหาลาจาพุทธิยาสาสิเนเวสันตราสานุโมตาเมปุตตะเกตานามุตตะมันติภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายตนตะลงสินใสบัวลิญาตนเป็นขีนาสวัจญาณาละหันตาลาจาพุทธิส่วนวานางลาจามาติเทวีตนเป็นลูกสาวสาลีปัญญามัตตลานันเมยศอาหรือจาเมโสปานางามเล็บนวลเนื้ออ่อนอ้วนยังคานมีปริวารแบกล้มเห็นแง่ห้อมไปมานางบอกอนุโมทนาด้วยใจใส่ศรัทธาบานบ่เศร้าอันพระหากลูกเต่าเป็นตาเวุตาปกาเลนะก็มีโดยอากาดังกล่าวมานี้และเดมาติปะปังเนติตังคริยาสังวันนานาวิเศษจาห้องเหตุมาติปริเฉตแต้มรัตพดาหมายโดยการภาวะใดอยู่เก่าสิ
บาทภกาธานิติตังก็บังกมสมเลศสเดอันธรรมยังสาธุคลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุครับก็การทำบัญชีแสดงโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุบดิษฐ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจงตองเลขาวัดพระธาตุสีจงตองก็ได้เทศนาธรรมบัญชีก็เป็นที่อันสิ้นสุดลงไปแล้วทางเจ้าภาพก็ได้มีพันตำรวจโทประสิทธิ์แม่ลำเรียนอำพลพันธ์คุณเกียงร้านโมบายช็อปอาจารย์กมลอาจารย์สมเพชแสนใจร้านคอมโมบายในปริญญานางเพิ่งอำพลพันธ์แม่บัวแก้วเพชรพงแม่ร้านเหนียวผลไม้ในทวัชชัยอภิชัยและสมศรีและก็มีอาจารย์ธงชัยจันหอมคุณแม่มุกดาสิงแก้วและคุณชัดบดินทร์แสนคำอันนี้ก็เป็นเจ้าสถาเจ้าภาพการเต้นกันมาทีโอ้ปีไหนได้ยินเตี้ยเด้อหมดแตะหมดแวนเนาะฟังแล้วมีปิติตรงจืดยินดีนี้ถวายท่านครูเนาะครับยัตถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปายันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาทิกากะลปณีหมายมีคณะสถาพันตำรวจโทประสิทธิ์แม่ลำเดือนอำพลพันธ์พร้อมด้วยกับพ่อผู้พานแม่จันดีอำพลพันธ์นายวิชัยอำพลพันธ์นางอำไพอำพลพันธ์นางอำพรอำพลพันธ์จ่าสิบตีปฏิบอำพลพันธ์จ่าสิบตำรวจโทปราโมทย์อำพลพันธ์สิบตำรวจโทประสงค์อำพลพันธ์นายมนูอำพลพันธ์นายสุเมธอำพลพันธ์ลุงนาคป้ากลวยพร้อมด้วยป้อนหนานมาดิวทิศไปหายังป้อนหนานอ้ายนายตาอุทาแม่หนุ่มใจเลิศแม่น้อยเกี่ยววงวานนายน้อยยิ่งอุทาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรได้หมายมีคณะศรัทธาปูจากันปฏิมีคุณครูธงชัยจันหอมพร้อมด้วยคณะแล้วก็แม่มุกดาสิงแก้วในชัดบดินทร์แสงคำพ่อสมจิตแม่ประภาโสกันทโลตามไปหาเจ้ากรรมนายเวรนายอนุกูลก้อนตาตามไปหานายเฉลิมก้อนตาพร้อมกุศลผลบุญตามทั้งหลายมวลฝูงดีกำจูหนุนตามทั้งหลาย
คือพ้นเสียงข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามปีจกปีจกเดือนจกวันจกยามไปใจนั้นจุกจะมีเตียงแต่ดีสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาตนาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลั สาง ธุสาธุสาธุ เอาสถานที่เป็นเจ้าภาพหาปฏิไปไหนนี่กะกันนี่กะอ๋อไปจุดปฏิก่อนไหมจุดตรงนอกไปเอาปฏิเป็นจีนนอกก่อนแล้วปฏิไปเดี๋ยวสถานเอาดาวปฏิเด้อสถานออกไปตามปฏิต้นแก้อยู่กันเด้อแล้วก็มาฟังธรรม
ครับรัตนานิมนต์สามเณรวิชากรเจมานีละองค์แสดงธรรมเทศนาที่ส่งปฏินั่นคือมาพลทหารให้เวลาแล้วครับคณะสัทธาจุดปฏิได้แล้วเด้ออันนี้ส่งปฏิจะขึ้นแล้วครับท่านใดที่ยังไม่ได้จุดก็จุดเลยเด้อนิพพานังเยนากาลังลัมมังเยนากาสายังปฏิโตตังโนมะกาโวเทติตุสัมมังธัมมามุตตะมังปัจจาอาลาธนังกัสโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระโตภะคะวะสัมมาทิวะตังสัพพัญญุตายาโนพุทธวาโลกานุกาเหตวาโลกังสัพเพวะกังสาวาลังสัมมานาวังทัพเพสิอาหารในกาลเมื่อนั้นภะคะวานั้นว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราก็ได้ถึงยังพระปัญโยทัญญันและเก่งผู้แล้วเพื่อมาจากงานโลกังหาแก่คนและสัตว์โลกยิ่งใหญ่ทั้งหลายเพื่อตั้งเทวโลกพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเสียงเจ็ดปีพระก็กระทำยังมังคะปฏิหารแต่เก่าไม่ม่วงนั้นมีจริงไกลประตูเลี้ยงสาวัตถีพระก็เบ่งออกยังละสัมนิหกประการรู้ลุ่งเรืองงามสะอาดโดยเตชะอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระก็แผ่ไปทลาเติมอากาศข้างเอาทั่วหมื่นโลกจักรวาลตั้งวันทลาต่อเท้าเดิมพรหมโลกก็มีมานานและนาส่วนนั้นว่าเทวดาทั้งหลายและคนทั้งหลายก็รู้ฤทธิ์แห่งพระพุทธเจ้าอันมากระทำยังมาแค่ปฏิหารดังนั้นเขาก็พากันสักการะบูชาไว้นอบกมยังพระพุทธเจ้าแล้วก็พากันมานั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าสังเกตกัมปีเนอัมปิธรรมสังเกเนเป็นต้นก็มีแลเทวมโนสนังส่วนนั้นว่าคนและเทวดาทั้งหลายลังท้องก็ได้เติมโสดา
ลังพ้องก็ได้ถึงยังสติตาการลังพ้องก็ได้ถึงยังอรหันตาตามบุญสมบัติแห่งเขาก็มีในกาลเมื่อนั้นและภาคาวานันว่าพระพุทธเจ้ากันสำแดงยังมาคาปฏิหารย์แก่คนและเทวดาทั้งหลายแล้วก็เสด็จลีลาขึ้นไปสัมบานยังดินก็เสด็จไปถึงเมืองดาวัดสิงสาสวรรค์กับเทวโลกก็มีบัดเดียวนั้นแหละนายามนั้นอันว่าภูมิเทวดาทั้งวันนั้นอยู่ในหมื่นโลกธาตุจักรวาลทั้งมวลก็พากันขึ้นไปประชุมยมนุมล้อมกันแล้วส่วนนั้นว่าพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จนั่งอยู่แต่เขาไม้บริกษาทักสองนางนำสติมหามายาเทวีตนนั้นเป็นแม่แล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอัมพิธรรมสังกินีทั้งเจ็ดกำปีแก่เทวบุตรเทวดาทั้งหลายอันมีเทวดาตนชื่อว่าสลีมหามายาเทวีติดเก้าเป็นพันธานานาคามันได้แสนก็ตนก็มีวันนั้นแหละนาสันทานว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าได้สำแดงอภิธรรมมาเจ็ดกำปีแล้วก็รู้จักที่นั้นแล้วก็สั่งงามลายำลาญาอินตาปฏิทิลาตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลายว่าดังนี้อันว่าเราก็จักไปสู่จุมภูลุ่มใจบุญก่อนแลสักโกสาธุพันเตติสัมปติชาติอันฐานในการละยำนั้นส่วนนั้นว่าพระญาอินตาก็ไว้ว่าพันเดวะกาวะคาเดพระพุทธเจ้าสาธุนักเลว่างอันแล้วพระญาอินตาก็บังคับยำวิสุกรรมาเทวบุตรว่าดุราวิสุกรรมาเทวบุตรสวงท่านว่าตั้งเจ้าจุงทะเลงไก่คือเป็นขันใดคือแก่พระพุทธเจ้าตนจะเสด็จลงไปสู่จุงภูเมืองมนุษย์ลิปันเดชว่าอันส่วนนั้นว่าวิสุขมาเทวบุตรก็ไก่ขันใดสามารถหัวขันใดตั้งแต่นั้นก็แต่ยังไก่เขาที่เลโลโลลาแล้วก็ไว้ยังติงขันใดลงไปสู่เมืองสังกัปนครก็มีแลนาโสปโนมาโสปาส่วนนั้นว่าคันใดสัมพันธ์นั้นนิสนาโดยภูมิได้อันใจกังโสปานาคันใดอันหนึ่งแล้วโดยแก้วเจ็ดจำพวกไว้ทางกลางอันหนึ่งแล้วโดยคำไว้ข้างกำกวางอันหนึ่งแล้วโดยเงินไว้ข้างกำสายแลสันทางอันว่าสัพพัญโยรับสัพพัญโยเจ้าก็เสด็จลงมาจากดาวติงสาคาววันคเทวโลกด้วยขันใดแก้วจำเจ็ดจำพวดนั้นแลส่วนนั้นว่าหมู่พรามทั้งหลายก็มากลางยังฉาบลำพ้องก็มาเถื่อยังจอในตุ้มนำมาก่อนนานและส่องทลาข้างทางแห่งพระพุทธเจ้าแลส่วนว่าเทวดาทั้งหลายหลังห้องตบมือและดีดพินข้ามนำก่อนนาส่วนพระญาอินตาเจ้าฟ้าเรากับทางหมู่เทวกัญญาทั้งหลายก็ลงมาเป็นพระลิวานหลังห้องก็ถือเอาบาทหลังห้องกับบ่าวหวยสางทรงเสกบูชาพระพุทธเจ้าปากันลงมาด้วยกังบูชาพระพุทธเจ้าด้วยสิ่งนี้ต้นว่าเขาตอกดอกไม้ลำเทียนทั้งหลายก็ลงมาโดยคันใดเงินก็มีแลส่วนคันใดคำนั้นก็มีแลเพื่อนว่ากุมพันกันทับปัญญาทั้งหลายมีเท้าอันแดงนุ่งผ้างามเหลืองเขาก็มาถือเอายาม
ส่วนนั้นว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จยืนอยู่ในละแวกหงทางยังนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาไหว้และบูชาพระพุทธเจ้าด้วยใจชุ่มชื่นและยินดีพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาสู่เมืองสังกัสสนครแล้วเขาก็เอากันมาต้อนมาหับไหว้นกพมยำพระพุทธเจ้าแล้วก็สักการะบูชาโดยเขาตอกดอกไม้แล้วก็พากันนั่งแวดเฝ้าล้อมอ้อมเป็นบริวารนี้พระมันวันใดสัมโยชนะก็มีวันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงไปโดยลำดับหนทางก็ลอดไปถึงเมืองสาวัตถีส่วนนั้นว่าพระญาสลีสุโธตัณหาตนก็อยู่เสวยเมืองสาวัตถีนั้นหันยังพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาถึงเมืองดังนั้นแล้วพระญาตนก็ไปต้อนไปหาแล้วก็บูชาโดยอันพบยำก็มีแรงงานท่าในการละเมื่อนั้นในเมื่อเดือนนี้เพ่งมาถึงดังนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุริยาเทวบุตรพร้อมกับด้วยพระลิวานแห่งตนได้ปันเนื่องเป็นทาก็มีใจมาไข่ทำพระเทพบูชาพระพุทธเจ้าดังนั้นเทวบุตรตนนั้นก็เนรมิตตนเป็นนกตัวหนึ่งแล้วก็เก็บเอายังพระเทพโดยจินทั้งสองแล้วก็กาพระเทศโดยสักคอยปากงามและเป็นดังแก้วจีลาเพชรแล้วก็กระทั้งปีกทั้งสองเป็นดังแก้วผลิตและแก้วก็นิ่งไปสู่อากาศกังเฮากับก็โดยบริวารได้ปันหนึ่งบินประทับกินนาแวนพระพุทธเจ้าสั่งรอบแล้วก็แผ่ไปในเมืองสังกัสสนครทั้งมวลแล้วก็แผ่ไปในจุมพูทวีปทั้งมวลด้วยรัศมีแห่งพระที่นั้นก็มีแรงมหาจานุยำนำคนทั้งหลายอันมานาเขาก็ได้หันเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักเห็นว่าบ่เคยหันมาแต่ก่อนเขาก็มีใจจมชื่นในยินดีสละมานาเต็มตนทั้งมวลเขาจริงมาไหว้สาธรรมพระพุทธเจ้ายามนั้นพระพุทธเจ้าก็จริงเทศนาเพื่อให้เป็นบรรลุใจให้ได้เลื่อมใสศรัทธายินดีแก่คนและเทวดาทั้งหลายพระจริงสำแดงยังพระรานิสงส์นั้นได้ทำพระเทศวรานิโยจะพิจิปปุจังเกิดตัวสิทธายาอาภิโลวัสสะหนจิตอัตตานิยามโนดังนิโยปุกกะโลวันว่าปุกกะลาหญิงใจปุ่งใดได้ทำพระเทศบูชาพระพุทธเจ้าและเจติยาไม้สลีมหาโพธิ์ในกาลเมื่อเดือนนี้เป็นโดนปุกกะลาผู้ได้บูชายังพระแก้วเจ้าตามพักกันดังงามโสปุกกะโลอันว่าปุกกะลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะอันใดเทียนย่อมมีรูปสมนมพันวานาอันงามเป็นที่รักแก่คนและเทวดาทั้งหลายทุกเมื่อแลปุกกะลาผู้ใดได้ตามน้ำมันงางันใส่บริสุทธิ์อาหารเปล่าและหามาลามนทินบ่ได้ดังนั้นปุกกะลาผู้นั้นเทียนย่อมต้นเดียวไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคนเทียนย่อมเกิดในภาคูณนั้นเลวริสุทธิ์มีเนื้อตนนั้นเล่างามบรรลุดังปาวาวดีนั้นแลปุกกะลาผู้ใดได้ตามน้ำมันไข่หัวไข่ควายดังนั้นปุกกะลานั้นเกิดมาในเมืองคนภาวะชาติใดก็จะได้เกิดเป็นพระผู้ประเสริฐและผู้ใดได้ตามน้ำมันมาเข้าก็จะได้เกิด
เป็นราศีตนพระเสดผู้ใดได้ตามน้ำมันแห่งลมไม้ตั้งไหลต่างๆก็จะได้เป็นปัญญาในประเทศละทั้งมวลแลผู้กาลายิงใจผู้ใดได้ตามพระเทศผู้จาแก้วเจ้าทั้งสามภาการมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานดังงานเพียรย่อมประกอบโดยโอกาสเนื้อตนงามล้นพ้นดูภากันก็ประกอบไปด้วยกำลังเตชะอนุภาพมากนาก็มีแลโยโสโยปุกะโลอันว่ายิ่งใจผู้ใดได้ตัดใจเอาพระเทศมาตั้งเลี้ยงกันแล้วใส่น้ำมันตามปูชาดังงานยิ่งใจผู้นั้นก็จะมีบริโภคเขาของสัมปติมากนาเกิดมาจากใดเทียนย่อมจะมีภาวะจะนานโดยคำใดปันใบอันนี้ก็โดยอานิสงส์อันใดเอาพระเทศมาตั้งใหญ่ใส่น้ำมันตามบูชาข้าเจ้าเจ้าตั้งสามภาการนั้นแลยิ่งใจผู้ใดได้ฟังสิใส่จิตได้ที่ตามบูชาดังงานเกินว่าเกิดมาในชาติใดก็ดีเทียนย่อมจะมีค่าคนหัวควายจังมามากนาเกิดมาในชาติใดก็บ่ตกถอยจะแก่คนและเทวดาทั้งหลายสภาพและนาผู้กาลาผู้ใดได้ทำพระเทศมือสิ้นผิวลุ่งเรืองสองแจ้งไปด้วยติสาตังมวลดังอันผู้กาลาผู้นั้นก็จะมีเตจานุภาวะมากนาจะประกอบด้วยรัศมีรังสีพามตั้งไปตามวัดเทียนย่อมเป็นที่รักแก่คนและเทวดาทั้งหลายทุกเมื่อแลยิ่งใจผู้ใดแต่งกงไปตามปูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นบุคลาผู้นั้นเทียนย่อมมีห้องเตียวห้องท้องที่นอนนั้นพระเสด็จและลำเต็งเต็มไปโดยหมู่นางฟ้าทั้งหลายมากนาแลผู้กาลาผู้ใดแลในฟังเจ้าคงไปจะขึ้นตามบูชาแก้วทั้งสามดังอันกันตัวที่ใจจากเมืองโพนเพื่อเตียนย่อมไปเกิดในเมืองมีฟ้ามีภาษานั้นแล้วโดยแก้วคันใดภาษาทั้งมวลก็โดยอานิสงส์แห่งตนได้แต่งโคมไฟผู้จานั้นแลโยปุกะโลอันว่าปุกะลาผู้ใดได้แต่งสาวคมไฟดังนั้นว่าปุกะลาผู้นั้นก็จะมีปัญญาลดแซวผมมีเตจาอนุภาพมากนาเสมอดังปัญญาจักรวรรดิตนพระช่วยตั้งสี่มีช่วยหน่อยได้สองบางช่วยนั้นก็มีแลปุกะลายิ่งใจผู้ใดได้ตามพระเทพปูชาพระพุทธเจ้าทรงหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวงหกดวงด้วยศรัทธาแห่งตนนั้นแสวงหาได้ก็ดียิ่งใจผู้นั้นก็จะเป็นที่รักมุมแก่เทวดาทั้งหลายทุกเมื่อแลนั่นนี้เป็นภาระอานิสงส์แห่งผู้กาลาผู้ได้ทำพระเทศปูชาพระแก้วเจ้าตั้งตามพระการนั้นแลเสียงย่อมตนเดียวไปในวัฏสงสารในเมืองฟ้าและเมืองบนก็จะประกอบด้วยลูกสมลมพานท่านงามมีหูตาก็แจ้งใจดำน้ำมันงานหามาลาบนดินก็ได้เม็นว่าในจานฟ้าก็จะได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาประกอบด้วยตาที่ทุกเมื่อนั้นแลอันนี้ก็โดยพระอานิสงส์นั้นได้ตามพระเทศปูชาข้าเจ้าทั้งสามภากันก็มีแลนาผู้กาลายิ่งใจผู้ใดมีตนว่าก็แม่ก็ดีญาติกาพี่น้องก็ดีได้ตามพระเทศสิงกาปูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าดังนั้นแม้นว่าจักพาธนาเป็นพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าและอรหันตาปัจเจกาโพธิญาณและอาคาวุตวกายิ่งใจสาวกเจ้าทั้งหลายผู้นั้น
ก็หากจากได้จักได้ถึงเหตุผลละบุญนั้นได้ตามพระที่สิงกาปูจานั้นแลผู้กาลาผู้ได้ตามพระที่ในไว้เหนือจอมดอยในธรรมในดอยและหินลานเหนือแผ่นคือว่าแต่งดอกไม้ปูจาก็ดีก็จะพ้นจากทุกข์ในสงสารกันว่าเกิดมาขอมีลูกสมน้องทั้งวันนานงามมีหูขอแจ้งใจอันนี้ก็ด้วยอานิสงส์พระบุญนั้นตนได้ตามพระเทศปูจาพระพุทธเจ้าก็มีวันนั้นแลผู้กาลาผู้ได้จีบอกไฟดอกบอกไฟเทียนปูจาพระแก้วเจ้าตั้งตามพระกันดังอานผู้กาลาผู้นั้นก็จะมีเตจานุภาพเนตีอันแก่กล้าจักคงแพ้ยังศัตรูทั้งมวลในจะมีลูกไก่อันงามมากนักบ่อยาจะแลอันว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ามังคลาอันเทศนานิสงฆ์อันได้ตามพระเทศปูจาเจติยาไม้สลีมหาโพในกาลเมื่อก่อนวันนั้นก็ได้ถึงยามสัพพัญโยโตนึ่งแล้วแลก็ด้วยอานิสงส์นิสันตาภาลบุญแห่งตนอันได้ตามพระเทศปูจาเจติยาธาในกาลเมื่อนั้นก็มีแลนาเทศนาวาสเนพระโหสถาปฏิปราชินีในเมื่อแล้วพระธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันนี้ส่วนบรรณาสาทั้งหลายมากนางล้ำพ้องก็ได้ถึงโสตาปฏิปราตามบุญสงการแห่งตนท่านได้กระทำที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลปฏิโภอานิสังโสนิธิตังปิญญาท่านเทศนาอย่างอันนิสงส์อันได้ตามพระเทศปูจาก็บังคมสมฤทธิ์เสด็จนมยังสาธุกรังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนาอานิสงส์ปฏิมีพ่อจันแม่นาคุณนัยเป็นต้นเป็นประธานมีจันวรรณาเทพพรหมมาแล้วก็นายทนนางกัญญาสุวรรณนางบุญปันเทพวงศ์นางออนบุตตะแม่ตอนยุทธามีนายชิดนางบัวคำสุปิตานายยุทธมโนใจนายทวินนางทองเทพวงศ์นายตันนางบุญปันวิชัยนางนิตยาเตรียมใจนางนวลศรีคำใจนายตันนางฟองอินทรเทพนายมานิตนางวิภาวีกันทิยะจันทร์สมบูรณ์นางวันดีจินใจนายแก้วนางพรคำวันจ่าสิบตีอุดมนางอมราอินทเทพนางอำเพ็ญเปงใจยะนางตาลักปินตาลักนางทาเรือนปัญโยนายเนตรนางนวลตาบุญกาวีนายสมบูรณ์นางนิตยาอินทยศนายชัยยานางวันดีเรือนไทยสงฆ์นายบุญนางดีแสนใจบานนางก้อนางหลัตะนางหอยไม่หรอกนางยุพินจินใจอาจารย์เมคินมั่นชูขวัญศิรินางบุ้งแก้ววงวานนายบุญรถนางอมพรบุญมาล่านายวุฒินางคำปลิวใจเอ้ยนางสาวดำเดือนกันทัดใจนางจุ้มชมพูสีเน้นพักเมืองกัทุกเกียรติพ่อแก้วเป็นใจยักษ์นายดวงจันทร์นางตาเทพวงศ์นี่เป็นเจ้าภาพกันส่งปฏิแล้วก็แม่สมบูรณ์ธารนัทมาก็มาแม่ตาแต้มกินแต้มเลย
ราภลิปุเรนติสาพลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติทิตังปัจจิตังตุพังทิปะเมมัสสมิจตุสัมเพปุเรนตุสังกปาจันโทมนัสสโสยันธามณิโชนิราโสยันธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโกมินาสันโดมาเตภววันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาทนาสิเรสนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุสาธุสาธุเอาต่อไปกันสักปานขายกันสักปานขายไม่ถวายเองเลยไม่ถวายเองการสกบันจะขึ้นแล้วข้ออาจารย์บุตตะพร้อมโดยคณะเสียงนี่มันอย่าไปแหบกันลำบากเลยป้อนเลือดแม่ปองจันทร์กันทัดใจพยาบาลแม่เตี้ยนี่ปิกแล้วนี่คนถวายกินแล้วสองกันเลือดนำเลยนำเลยนำมากะนำข้างกันอ่ะสมณเณรราชศาสตร์ธารณะนาลิโมนไปปั๊มไปปั๊มเรื่องปั๊มนะปั๊มพระเจ้ามันมาเทปาปาเนเทตาก็ปฏิปุณังสุดเสียงไปแล้วบ่เสร็จมานี้ก็มาถึงห้องเขตสักกบาลกาฤทธิเดชไว้เลืองปางเมืองอินตาเนืองจูจวยบ่เฮตานได้ป่วยปั๊มเป่งตานเต้ามาขาวานโตนวิเศษก็มาเนรมิตเป็นพระมนัสญาณเข้าไปสู่ที่อยู่พระญาเวสสันตลลาดเพื่อจะขอเอานางน้อยนาดลาดมาจะมาเดอันเป็นเทวีมิ่งแก้วเต้าตุนผ่านแผ่วก็ลวดยกยืนยอตานเพื่อแลกเอาพญาสัพพัญญูตัญญานยอดแก้วตีตานเฮตานนาติตานฝากไว้หญิงยกเอามาทีหน้าท้ายต่อตา
นั้นแน่คุณอินตารับแล้วยังตุ่มแก้วเลิศนอเหล่างามแล้วเต้ามาเข้าวานก็คืนนางเฮอเวทสันดอนจบยอดยามเมื่อเต้าไทยต่อตานาแผ่นพระสุธาก็ปอไว้วันกองนาเนือกงานน้อมคือลมโมตานาช่วยกุศลจมจืนนาแล้วคุณอินเจ้าฟ้าก็ลวดละไปขอลูกศิษย์พระภาวนาสักสวาดขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังปัจจังอาลาตานังกาโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันติสุอัญญมัญญังสัมโพธานิยังกทังกเทนเตสุลำดับธรรมเทศนาสักกะวันกันพันสีแควนลำเลิศเสดโดยตานาปาลามิเตสุมักวาตวิสุติเยสุในเมื่อพญามหากัสสะปฏิญาณสีตั้งสองพี่น้องยังคงปากคงเจียนเจาสาธุการจมจืนต่างการซึ่งไปมาโดยทุกการดังอ่านอาทาสะโกในกาลเมื่อนั้นพญาเอ็นตนวิเศษรู้แจ้งเหตุหอละด้วยก็พันอิงใจว่ายังวิสันตโลละจาในวันวานิโสดอันว่าเต้าผู้สร้างบุญที่สมปานคือว่าพระผู้บานสันทลาคือสองห้อยนาเป็นตานเก็บพามนาจารย์โดยง่ายเฮยลูกแก้วใจเป็นต้นแผ่นดินดานไว้วันลงสำนักกองถึงลงก็มีแรงอิทธานีในกาลบัดนี้หล่อนยังมีใจผู้ใดผู้มีจะเจืออันถอยไหลนับเข้ามาสู่สำนักแห่งพระมหาวิสันตลาแล้วก็จริงขอเมียมิ่งแก้วและเจ้ามาดีผู้ประกอบโดยอินทิลังคณะอันงามล้วนทวนจุงแห่มีวัดปฏิบัติแก่พระตนแล้วก็เต่าละไว้ยังพระตุสะปนให้อยู่ตนหึงตนเดียวในกลางให้เกี่ยวป่าไม้กันให้นางหัดไทยละเจ้ามาทีแล้วก็จะเอานางนี้ไปจะเลตาโตเมื่อนั้นพญาวิสันตลาก็จะขาดคนอุปถากบทใดในป่าไม้พงไพจะแลกวนกูอินลงไปลุ่มแฝดพระ
ปิดนาเป็นพรามเข้าสู่อาลาสโลมงามพระเจ้าพญาเวสสันตลสีจะขอเอานางราชามาที่แล้วยังยอดแก้วตานาปาลามีอันยิ่งจากบ่เฮตาไทยหิงขอเอาแล้วกูก็บอกให้นางแก้วราชามาที่เป็นสาตานแก่ใจสมานผู้ใดผู้หนึ่งแต่เราจะคืนนางไว้ที่เก่าแก่พระญาเจ้าเวสสันตลสีเนี่ยคืนดีเหมือนนี้แต่เราควรจะแลก่อนอินตอนเวลาลำเพิงดังที่แล้วก่อนลงมาสู่กูแก้วสมบ้านก็ยังตีสัทธานอารามพระบาทยามเมื่อคงขึ้นมาย้อนวาดแห่งรัศมีพระสุริยาลังสีเรื่องลอดเข้าวงกฏยอดอยู่กันทนวันนั้นเลตาพักทางประกาศเสนโตสัทธาสัทธาสัพพัญญูกับพุทธเจ้าตนพรามเฮาติโลกาพระสัทธาตนผ่านเท้าโพธิญาณยังผ่านอัตถสารอันใดไปแจ้งงาแจ้งเจตแก่เทเวศแก่ปุถุชนพระทัสสะปนตนอยู่เก่าพระพุทธเจ้าจริงเตสันหวาตโตละติยาวิวัสานิโสลิยาสุขมานังปฏิสโกพระมนาวันเฮนาปโตเสนังระเทสันหาดังนี้เป็นต้นและเวขเวนุลาภิกขุทั้งหลายเมื่อเสียงลอยตีขึ้นนั้นแลลงสายฟ้าพุ่งขึ้นมาพระสุริยาพายผ่านขึ้นเรื่องเลื่อนพื้นดินบนขายาอินตนวิเศษกายกระเป็ดเป็นน้ำเข้ามาสู่อารามยืนอยู่สองหน้าพังโกฏหันแก่แก้วแหวนฟ้าส่องสาลีมาสู่พาลาสีแก่นไทยยามเมื่อเข้าใกล้ผ่านโหมยามวันนั้นแลทัดว่าจะปัญหากันพาอินตาสังกัดน้ำนั่งอยู่แล้วก็อยากรีบขอเอานางแก้วและชื่อมาที่สาลีอิงหามดีเพื่อนปองก็เหมือนแห่งห้องจูจักรนำเจ้าก็ยกกำงามมาข่าวทำข่าวเต้าทรงทำว่ากันจีโนโพโตโกสลังกันจีโนโพโตอานามายังกันจีอุจจายญาเปตากันจีมูลาวลาวาหูดังนี้ว่าพระพิเอกาวายทำข่าวไทยสาลีอันว่าความสวัสดีมุขาแก่พระบาทไทยละสียังมีเจริญข้าแต่มังหาราชสภาวะอันหาทุกขเวทนาบทใดยังมีแก่ตาไว้อันจะแลลือมหาราชเจ้ายังคอยอยู่เลี้ยงชีวิตตนตัวโดยอันแสวงหาหัวมันและหัวจ้าก็ยังมีมากพอจันเลือกแลยุ่งอันวิญญาณใหญ่ยังเบามาต้นไต่ตอมตนงูสิ่งโซนในป่าใหญ่น้อยละวนเวียนในอาเกียนเต็มไปโดยหมู่เนื้อเบื่อขันห้องของป่าเป็นต้นมาและจังมาและเสือมีตังและจะสีและเสือคงหอดสักฟูนั้นก็บ่มหากระทำโทษแก่มหาและจะเป็นเจ้าอันอยู่เฝ้าภาวานั้นจะลือรู้ว่าหาบ่ได้นั้นจะเอวังวุติปีในเมื่ออินตาสักกับพรามกล่าวดังนั้นเบื้องบางนะหาพระมหาสัจจจับตอบท่านเราเจียมเจ้ากับโดยอินตาสังกัป
พรามจริงกล่าวกำงามเป็นคาถาว่ากุศลังจิวโนพรามหามิอโทพรามหามิอนามายังอโทอุจจนหาปิมังอโทมูลาภาลาภาดังนี้พรามหามิดูแลต้านทานเรามาอยู่ป่าลามสุขยิ่งบกอนกิ่งโดยโลกาเราคอยหาเลี้ยงชีวิตในป่าด้วยอัลลาสะเพงอย่างมูลาภาลามีมากกว่ามันและหัวจ้วก็ยังมีมากกว่าฉันอันว่าสัตว์นาโนคือเหลือกในยุงจะเก็บแมงป่องก็ยังมีเสื้อน้อยเขาบ่มาก้อยต้อมตนงูสิงชนให้ป่าแลบจังลาดงนี้ตั้งเสมีและแมวป่าเขาบ่มาลาวีโดยไม่ตีเราก็เกลือหมูนกเนื้อจริงบ่เบียดเบียนเราแลบทำเอ่ยมาหาสัจเจ้าจากสำแดงกันยีกระตุกบ่มีแล้วต้นแก้วจากสำแดงเจตสิกตุกอันมีเสื้อน้อยเขาก็มากล่าวกัทธาวาสันตโนมาเสวะสตังอรัญเยจิวสิกินาอิตังทุติยังปัสสมาพรามนังวนาติวานินังดังนี้เป็นต้นแลโนละตามเรามาอยู่ปานานเสด็จธรรมได้7 เดือนนี่เสียเลือนมาอยู่ป่าตุกันนี้ยังไรกว่าตุกตั้งไรแหลบน้ำเฮยอีตังพี่ตุติยังปัสสมาดูแลต้านทานเราอยู่ป่าที่นี้ก็หันยังทำผู้หนึ่งไว้แล้วแต่วันมาวันนี้ก็ปล่อยมาหันแก้วเป็นลมใส่ลาลมเปลือกเปียวงามเงินแก้วเตปาเลนางอาทายุตันพรามถือไม้เท้างามใหม่เหมือนดังมากระตุ้มใหญ่สุกเหลืองนางเสือเรื่องพระพ้อยตันห่มห้อยก็ดูงามเจนเล่นหอเต้นทุกการฮีปิญลานีพามหาสัจเจ้าก็นำเอายังลูกไม้มาตั้งไว้สองนาเอ็นตาสักกะพรามแถวต้นแก้วจริงกล่าวว่าตามหามิดูแลตั้งทามเดินถุงมากินลูกไม้ตามใจยาเลือกินตั้งเปลือกก็เป็นยาและพรามเฮยตั้งปีปานิยังสิตังมหาสัจเจ้าก็เอาน้ำมาตั้งไว้ต่อหน้าแห่งอินตาสักกะพรามแล้วต้นแก้วก็กล่าวกำงามว่าดูแลตั้งทามน้ำอันนี้ใส่ก็ใส่เย็นก็เย็นชื่นจอยอันห่างหนุ่มน้อยละเจ้ามาที่ถึงยามนี้เตียวไปอาตาแล้วหาบน้ำมาเป็นน้ำจินลาข้ามเจ้าเดินน้ำทำเข้าโดดเกณฑ์ทานแต่น้ำมากินลูกไม้เงี้ยนิ่มได้แรงมาสละนอนหลับน้ำเฮยเตนะสตังปฏิสันทลังกัตวามหาสัตโตอาหาสวรรค์มหาสัจเจ้าก็เจียนจะกับโดยอินตาสักกะพรามก็จะทำดูอย่างอาการอันมาแห่งอินตาสักกะพรามดังอันจริงกล่าวเป็นคาถาว่าทักวังกินาวันนากินาปนาเหตุนาอนุปัตโตเสพลาหลาลักยังตังเมอังกังหิปุจิตโตดังนี้แลดูแลต้นปรามการอาศัยซึ่งคุณอันใดเป็นเหตุแสวงเดินเด็ดเดียวมาถึงสาระเราอยู่ต่างเข้าสู่เด้งงามเราขอห้ามท่านจงแปลวโลกข่าวหันมานิเตออาท
สะโกเมื่อนานอินตาสักกะพานก่อนจะบอกอาการอันตนมาสู่สำนักสถานมหาสัจเจ้าอันอยู่เฝ้ามาแล้วมาคันนี้เป็นพรามแก่เท่าคำจะลาหากเข้าคงบ่อนได้ข้าจริงเข้าแม่สู่ป่าใหญ่ดงลีเพื่อจะขอนางราชมาที่มันเป็นเมียมิงเปิดปั๊มปิ่งรันเต้าอันอยู่ดันดาวหิมาปานขอพระผู้บานเจียงเจ้าจงเอ็นดูกระเทาอันคมเต้ามาขอนิลีจูเฮลาจูมาที่เป็นตานเกขาอันอ่อยนะเข้ามานี้เตอว่าอันแล้วตนแก้วอินตาจังอุปมาเปรียบเทียมเราสั่งยังใส่สัทธามหาสัจเจ้าจริงกล่าวกาถาวายะถาวาลีวะโมปุโลสัพพกาลังนาคิญาติเอวันตังญาจิตาคัจจิงภาลียังเมเตหิญาจิโตดังหิวะคะเดมหาลาจเจ้าข้าเขาจะอุปมาเปรียบเทียมใส่สัทธาตั้นเตาอันเลือตัวดาวทอลานี้เป็นสถานีแห่งพาลายาตาสาลาสีเจ้าเงาสานพลายาลากุลวงสุริยองค์พระเสด็จพระเนวะโหอันว่าการเกิดแม่น้ำใหญ่หาพระการนั้นเป็นบัวลานเดิดไทยอาจารย์เจ้าออกกล่าวไว้จะใจเสิร์ฟใส่มาคือว่าคงกายามุนหาอาจิวาวาดีสารภูมิบ่หิปุโลอัมพัมเป่งเต็มทุกขานหลาบเสียงมหากัปตังวันนาคีญาติก็บอกให้ควรจวนสักคาแม่นสัตว์และคนก็อาบก็กินจุกคำแล้วก็ตักเตียวหาบเอาไปโดยขาดยันนะมอหายต่างแล้วก็ว่าแห้งหายแห่งเหือเสียสักคาเหี่ยวไหลมาแต่คุณอันใหญ่อนุมาตตาเลิกได้สุขสิทธิโยจนาเดเลหลวงปู่มี60โยจนะอันนั้นและมีโดยภาคการจันได้กบาสใจซึ่งศรัทธาแห่งมหาลาชเป็นเจ้าว่ามีเราโดยภาคการดังอันเหตุมหาลาชดันบัวละมวนโดยอากามนาสัทธาอันหิมาบอโลโบเสียงเสียสักขะสะพลเมนยาจุกวันนิโภคมาขอฝุ่งพลมาขอเตติสาดิติสามาขอละจะตามเต้าใดก็ไปแจ้งเสียงเสียสักขะเหตุไหลสลาภาพมาแต่คุณอันใหญ่เลิกรักนาโดยภาการดังอันไหลมาแต่อนุตตะสาลานันเลมหาสาลาใหญ่มีในหิมวันดินันมีเจตสาลาคือสุริยาตาลาสาลาสิงหตาสาลากันหามุตตาสาลาลากาตะกาลาสลาอนุตตะสลาสัทธันตะลาสลาสักกุณลาสลาเลสลาตั้งจิตใหญ่กว้างเลิกเต้ากันมีพระบาน50โยจนากันนาลำสลาตั้งหลายจิตอันดังอันอนุตตะมหาสาลาอันว่ามีโดยเวทสีนานคือโดยสุดาสัตว์กุปะสูงได้ลอยโยจันทร์แล้วโดยคำตั้งแต่ง
มีปลายงบงมเหมือนปากกางามบางหางอนุตตะสลากรรมันออกโดยจิตตะแล้วโดยแก้วตั้งแต่งมีที่แห่งกรรมบรรทุกงามอนุตตะสลาสุราสดากุตานัเลกาลกุปกันตามาตังอากุตาสองลูกนั้นแผ่นล้อมกำไตสูง500 โยชนาเลเกลาสังกุปะเวทกรรมนาและดอย3 ลูกนี้สูง200 โยชนกันนาดังกันเมื่อสุริยาอาทิตย์เตียวตังตั้งกินนาพังกำไตและโอนตาละไปกำนาดังอันลักษมีมีจริง2 ในนางสนานนในนาเมื่อเตียวโอโฉบังกาเตียวกลางลักษมีบ่ส่องตั้งใดในสระอันหันใสมีปืนโดยหินตั้งเอาหาป่าและเต่าบ่มีใส่เสมอนี้ดังน้ำแก้วผลิกนั่นแหละมีแม่น้ำตั้งหลาย4 อันก็ไหลมาจากปากโตดังเจมีตั้ง4 ใน3 กระแสบ่มาสู่มังคนและดังกระแสวนลันออกปากโตกำไตก็ไหลปัตตขินาซึ่งอนุตตะสลา3 รอบแล้วแหวกวายไหลมาโดยลำธารอันหนึ่งซึ่งนับหาไหลไปใน30 โยชนาแล้วก็จริงมาจนโดยผ่านหนึ่งสูงได้30 โยชนาแล้วทางคืนและเป็นลำน้ำเกณนาหลวงกรมได้3 ขาวุธคือว่า6,000 วาแล้วจึงเป่าตกลงมาคำนาได้60 โยชนาตกเต็มโคกหินอันหนึ่งลึกได้60 โยชนาจือว่าที่ยังกาลาโปกาลานีนั้นแล้วจริงไหลไปล้อมกันได้3 โยชน์แล้วไหลเข้าไปลูดอยหินอันหนึ่งก็ดันไปไกลได้30 โยชนะแล้วมังดอยหินพาเป็นอุโมงค์แหกกิ่งจริงเป็นลูกสัตว์เดรัจฉานหากาเสก็แตกเสียกันเป็นดังนิ้วมือมี5 อันอันจริงเป็นแม่น้ำอันใหญ่5 ประการคือว่ากังกายามูลอาจิลาวานิสารภูมิหายนี่แหละทัดที่ไหลออกมาแต่ปากโตนั่นแล้วมาประดับกินางอนุตตาสา3 รอบนั้นจือว่าเทวากังกานี่เบวากังกาอันเกวเวทมาอันแล้วทัดตีนหันขึ้นชื่อใบเหนือหลังพาใน30 โยชน์นั้นชื่อว่าติยังทัตตะกังกาเป็นดังถูกนั้นแล้วอันทัดที่มันขึ้นไปโดยหิน60 โยชน์นั้นชื่อว่าโลหะลากังกาจักก็ตีเป่าอากาศก็ตกลงมา60 โยชน์ชื่อว่าอลากาสุกังกาทัดตีตกลงมาทมกบหิน50 โยชนานันชื่อว่าติยังกังกาลาปุกาลานีแล้วทัดตีลงขอบติยังกาปุกาลานีลมมากันไหลไปถึงโดยหินได้30 โยชน์ชื่อว่ามังกากังกาวาน
และจับปีดอยหินไปได้30 โยชน์จานานามชื่อว่าอุมังกังกาว่าอันแล้วทุติมังดอยทิลาจาเป็นอุโมงค์และด้านไปหากิ่งจริงได้ชื่อว่าปัญจภูริกังกาเป็นแม่น้ำใหญ่ออกมาหาภาการออกแต่แปดสัตติลาชานอันมี50 สิ่งตกวางปัญญิงลงมาแม่นึงชื่อว่าองค์กายยาวยั่งกว้างยิ่งกว่าตาตั้งลายมังกรใหญ่ยองแอนจังน้ำแล่นโจมฟ้องป่าเนืองน้องเข้าเกินเล่นเต้นตื่นที่ห่างใส่ดูงามเลิศแล้วเสมอดังแก้ววิตูนมีข้ากุลอันใหญ่น้ำอันนั้นใจสามานอันเกิดมาแต่หิมมาปานในปากกว้างไหลออกแต่ปากยางแก้วตัวดีดันกิลีดงใหญ่มีหมูมัจจาไตตามฟองไหลออกปองงามมาคองตากว้างไหลออกปองตาต่างอนุมานั่นแลแม่นึงชื่อว่ายามุนาวังสาสาไหลลูกแต่ตาตั้งอนุมาฟุงหมูปูฟ้าเนืองแน่นจะขี้เล่นพระพลอยนาคน้ำลอยวังวิ่งป่าฟ้าจริงเปล่าตามไม่เต็มใสงามเลิศแล้วเหมือนดังแก้วปักปามีวันนาสาวปะปนไหลทางพนขึ้นไปบนปิวขึ้นจนอากาศเป่าตกตาตีฟ้องเมื่อยังนองคับขังเป็นเปลี่ยวทางขึ้นเมื่อบนไหลออกแผ่วเมืองคนยันกวางไหลออกต่างสาระสาลีไหลออกเกียวกิลีละเลื่อนนันเทียงกลางดงนาจนเห็นผ้าฟองฟ้าฟุ้งลอยดาดไปมาพิจักสั่งขยาว่าได้น้ำอันนั้นใจบ่ดีไหลออกมาแต่ปากว่าตัวพี่องค์อาจจือโอสุภาลาแก้วตัวคานฝูงดอกบัวบานมีเลือแหล่ไหลปันแม่เกี่ยวอโนตาสาลสาลีใหญ่กว่าแผ่วออกปากตังอโนมาเลนาแม่นึงชื่อว่าอาจินวาดีฟองฟังปากขาลังไหลตามตัวเติบงามทมตัวน้อยหนุ่มโจมจ้อยตัวใหญ่เลยแฝงฟังเสด็จหลังตามฟองป่าเนืองน้องไหลหลากน้ำอันนั้นหากแควนใส่ไผ่กอดจักสั่งขายาบอดได้อันว่าน้ำอันนานเลิกแต่ได้สามารถตามบวนลานแต่ก่อนเลิกบ่พรเส้นว่างามปอตาใสส่องไหลออกแต่ต้องรอยมาฝูงมีกาทุกลำจังน้ำอยู่หวังใสไหลไปตามคาเซเป็นน้ำวังใหญ่ไหลมาบ่ขาดออกมาจากอาสจาแก้วตัวคำเป็นลำน้ำโนลาตัวเชื่อมันนิกาอาจารย์ไหลออกมาแถวลอดดันประจอดอนุมาเป็นกลางอันยิ่งจริงได้ชื่อว่าอาจิลาวดีแลนาแม่นึงนั้นใสแดงงามเลิศฟ้าเป็นดังผ้าจุมพูชื่อว่าสลามภูงามเดลดาเป็นหาแถวเนืองนั้นประจรดันคุณฟังสนั่งพร้อมตั้งประดุกปากคังสนุกวังเสพสางในตาตั้งแอวไปมาฝูงหมูป่ามีต่างแดงดำด่างเลือดพายขาวแผ่วไหลวิเศ
ษปาตุเปตภาษาใส่ปอตาเลิกแล้วเสมอดังแก้วมหานินติปัญญาไหลบ่ขาดสักงามน้ำอันนั้นมีเพียวอาศัยงามบุคคลปราศจากหมกมุ่นและต้มเหลวไหลลงไปงาแผ่วเมืองใหญ่น้ำอันนั้นกอดใจพอนี้ไหลเกี่ยวดงนี้จือกันตามาลาไหลตกโดยพาทางเกินละลื่นลอนกันหาวฟงตีฟงกดเป่าตกแต่นั้นปล่อยดันเอาพันแผ่วไปมาสามปันมาไกลบ่โหดนับวันใน50 โยสังขายาไหลออกมาแต่ปากมีกาตัวองค์อาจจือว่ามีกาลาตัวดีจือว่าสิหามีกีลำเลิศบ่แห่งเหือจักเตือเตนิลีเป็นนาที่ใหญ่กว้างไหลออกปากทางสากลและนาแม่หนึ่งจือว่ามาหิวิ่งวัดฟังภูผาพังกิ่งเกลือนไม่ไหลเลือนลุ่งหน้าลงดอยปู่หอยน้องแนฟังมีสารพงพร้อมได้คายฝูงป่าปล่อยต่างๆทำแดงดังเรื่องไผ่ข้าวเขียวไหลวิเศษป่าทุกเป็ดมวนมาในกาลาบ่ขาดน้ำอันนั้นก็บ่บกมาเสียหายก็บ่แข่งขาดเคลื่อนซ้ายก็บ่รู้แห่งหายขาดพันสักยามดูงามใจจ้าเหมือนดังน้ำบ่อแก้วอันมีในฟากฟ้าเมืองบ่มีหมู่มาจะจมจืดเล่นหกตื่นเต้นไปมากลางอันพระเสดลำเลิศมหานาทีไหลไปนี้ตามคาเสไหลพันแวแก้วติดหาไหลออกมาแต่ปากมองแก้วหากตัวพี่ไหลออกมาต้องกิลีปะปันกว้างแล้วก็ไหลทางขึ้นตาตั้งกลางหาวดูไก่ยาวบ่โหดนับว่าได้3 โยชน์แต่ดีเลยดันกิเลสข้างโกรธไหลพูดออกไปนะมี5 โยชน์จะนะเป็นธรรมานตามอาจารย์เจ้ากล่าวไว้ใจว่าได้ฝูงได้งามสุขใจเหลือทรงบ่มีหมู่ป่าน้อยเลื่อนลองตมฟองป่าเนืองน้องที่มากป่านั้นหากมีลายตัวทำลายดังพ้อยตัวใหญ่น้อยแดงน้ำขาวงามเพิกป่าวิเศษมีตุกเป็ดม้วนมาในกาลาตุกเมื่อน้ำอันนั้นเพื่อจานจันไหลยังไหลไปบ่ขาดบ่ลูกขาดสามยามบ่ละปั๊มเป่งเต็มงามบ่ขาดอันคาบ่ขาดอุปมาเตรียมแต่ควายก็หากได้เสมอกันอันว่าใส่ศรัทธาตั้งเต้าอันอยู่ดังดาวดวงนี้พระราศีตนองค์อาจพระบาทเจ้าบุญนาก็อุปมาเป็นดังแม่น้ำอนันต์อันบ่ขาดสักงามเตียนยอมปั๊มเป็นงามไม่เป็นทุกเมื่อข้าว่าเพื่อจะขอก็เอายังนางและเจ้าบัดนี้อันเป็นเมียดีแห่งเจ้าข้าเท่าคำแก่เจ้าละหาเข้าของนาบ่ได้ก็จริงเข้ามาสู่ป่าไม้ดงตันจอมทำตนสักสวาดโยดปาดหรือเจ้าก็ได้มาเสพสร้างปาแล้วมีกว้างกะตำบนวังว่าน้ำตนคืนหลอดพยาแก้วยอดสับปะยูขอเห็นดูข้าเท่าอัน
โคมเต้าเข้ามาขอจุงยกยอนางละจุมาทีอันเป็นเมียดีพระบาทขอจุงโอกาสวังปามคือพระจอมธรรมอย่าไว้ขอจุงให้เป็นต้านแก่ข้าผู้ผ่านตกลายทันป่าไม้เข้ามาขอบุญก็จักยกยอเจ้าลาเมื่อเกิดจันฟ้าเมืองสวรรค์ขอพระวังปัญญาเจ้าพากิ่งข้าก้อยกรุณาขอจุงเมตตาข้าคอยโปรดข้าหมอนน้อยตั้งเอาบุญป้องเติมเอวังวุเตปีในเมื่ออินตาสังฆพรามตามขอเอานางละเจ้าบัดดีเทวีดังหันเบื้องรันพามังหาสัจเจ้าจากป่าวานดูแลต้นพรามเราก่อนได้เมื่อแล้วยังโลกแก้วเป็นต้นแก่พามมานาจารย์ผู้หนึ่งเราแต่วันว่าถ้าในกาลวันนี้ต้นปล่อยมาขอเอานางแก้วและเจ้ามาที่แถมเราบอกว่าจะคืนเราอยู่ตนหนึ่งตนเดียวในกลางไผ่เขียวป่าไม้ดังเนื้อเราปล่อยจากเฮือนางนาถอยเป็นนานนานจะว่าหันคำอันนี้พระมหาสัจเจ้าก็กล่าวสักคำพระจอมธรรมราศีเต้ามีใจยินดีสงสาปิติอาบเต็มตนเป็นดังคนผู้ไล่ลุ้นหากได้คำปันมันมีใจยินดีเว้นมันได้คำหากเต็มทงพระมหาสัจเจ้าจะปงนางงามเพื่อนปองจากห้องเป็นต้นแก่ธรรมนาจารย์ผู้เราอันคมเต้าเข้ามาขอนั่นแหละเจ้าบ่มีใจยอเพียรฟองก็บอกกองโดยโลกมาเจรดามเจ้าบุญนำยังกีลีโดยหิมมาวันเดือนทองจากร้องกองสนันวันไหวไปมาในตานาเจตนาแห่งตนเป็นเก้าพระเป็นเจ้าก็กล่าวคาถาว่าตันตมีนาวิกปานิยังมังญาจะสีพรามนังสันตังนาปฏิกุยหามิตานิเมลามาเตมโนติดังนี้ดูแลตันธรรมตันมาขอเอานางละจุมาตีโดนได้ดิ่งหันแง่ก็จัดคือนางนั้นแก่เมืองน้ำจะแลชื่อว่าเขาของพันใดน้อยมาก็บ่รับนี้อยากจะทำเตียนยอมกะตามเมื่อตานตกเมื่อเพื่อแจ้งเจือกองนิพพานและทำเอวันจะปนาวันตัวกันว่าพระมหาสัจเจ้ากล่าวเต้านี้แล้วก็นำเอายังห้ามต้นแก้วเจอกันที่อันเต็มดีโดยกันนะคำละก็หยาดน้ำตกไหลหลังทางรับกิโนตะแกเดือมือทำแล้วขอเพื่อในมิ่งแก้วละเจ้ามาที่เป็นแตนแก่อินตาสกัพรามวันนั้นแลตั้งขนันยีนานิวาเหตาวูตุปะปังกาลานิอันรัตในกาลบัดอันนันอาสัจจังเกิดกองเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องจมตานก็มีโดยพระการดังกล่าวมาแล้วปากเมื่อลูกแก้วเป็นต้นว่างั้นแลตามัดทางปกาเซนโตสันทางอาหาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นเงาแก่โลกา
นำสักการนาฝุ่งจมโยโยเกินโซสาพระตนเราเลิศแล้วโจนแก้วจากสำแดงทะแหลงไข่ยังอัตภาลีใดไปแจงพระจริงแสงเตศนาเป็นคาถาวามาติหัตถิกัดนิมหาอุทกสะกัมมนาตุลังพรามนัสสะอัฏฐดานังสีวินังรัตวัตนุดังนี้เป็นต้นเลปิกเวนุลาภิกขุทั้งหลายบางเมื่อพระตถาคตเป็นทายาเวสันตลาธรรมิกาลสีมีปกติก็จำเริญอยู่สวัสสนีแก่เจ้าสีปีนากรมวลมากันมาปากยันจากับหน่วยอินตาสักกะพรามเท่านั้นแล้วก็นำเอาอย่างห้ามต้นแก้วกันที่น้ำอันว่าละปั๊มเป่งดีอันเต็มนี้โดยน้ำโอมและน้ำหอมแล้วเจ้าต้นแก้วก็หยาดน้ำตกเหนือมือพามก็เฮอนางงามเลิศแล้วคือนางแก้วละเจ้ามาดีเป็นตานวันนั้นแลในเมื่อพระเวสสันดรตนอาคาเต้าภาษาเธอนางละเจ้ามาดีเป็นตานอันเป็นตานยิ่งแล้วแก่แขกแก้วอินตาแสงเลิศจากคำเถือกเงาเยอะอยากปนกว่าคนหัวปองเต้นเตือนตัวห้องเหมือนเมืองอินแผ่นดินไว้วันกองนั้นตัวตองจักขวานเมื่อนั้นแหละนาสมาธิอันวานังและเจ้ามาธิสาลีวิโรจน์นางก็บอกเองแก่โกรธโกธานางก็บ่มีน้ำตาไหลอาบน้านางก็บ่ใจหยาบจ้าวรนางก็ต้องเล็งดูพระเวสสันดรแล้วอยู่บ่ปากนางแก้วหาคณิงใจว่าพระจอมหัวพวกกูนี้ลอยมาตั้งสองแจงหอละลอยมาลูกของอันใดแฟนยิ่งแล้วเหลือป่าเมียมิ่งแก้วเตรียมตนลอยต้านผ่านพ้นอันใดอันหนึ่งจริงเจ้ายกเมียมิ่งแก้วออกเป็นด้านแก้พรามอันอาจารย์ผู้เฒ่าอันคมเต้าเข้ามาขอจะแลนออัตในกาลเมื่อนั้นเมืองบ้านพามังหาสัจเจ้าก็กล่าวถอยจันจากับหน่วยอินตสังฆทานว่าอันว่าละเจ้ามาดีผู้นี้ก็เป็นที่รักลำยิ่งละครกิ่งกว่าหัวใจอันว่าเราอะไรบ่ขาดบ่พมาทนาสักอันเราก็เล็งหันกองนี้ล้ำเลิศฟังเป็นทางแก้วเกิดโลกาได้เป็นทางพุทธาตนวิเศษแควนปนเปดยิ่งกว่านางงามในพระมารเต้าก็ลาเพื่อกว่านางเจ้าแสนปุณกุลอันใดแลจากล้ำเลิศประเสริฐกว่าเป็นต้นประเสริฐพระญาณอดสะปัญญูตนเป็นผู้แก่โลกจงมีเตอพระมหาสัจเจ้ากล่าวเต้านั้นแล้วก็ภาษาเพื่อลูกแก้วและเจ้าเป็นตามแก่อินทสักกะพรามก็มีวันนั้นแล
ธเจ้ากล่าวจิเตสนาเกพระมหาสารีบุตรเห็นเจ้าในจาริญาปิตกวาจาลิงกันหาจินังติลังมาติงติมีปฏิปตังจันจามานังนาจินเตสิปุติญาณิวากาลนานังนิโสสาลีพุทโตโนลาสาลีพุทธมังเมื่อพระตถาคตาได้เป็นพญาเวสันตลาภาษาเธอเต้าตังสามเป็นตันคือว่าจะมีขันบ่เศร้านางเนากันหาและนางพญาตนแม่ก็หันสมบัติแต่หันจะไพรพญาอินกินสองสักวันสักฟ้าในแรงลาเจอจาตุมหาลาจิกาตวัติงสร้างอันหนึ่งเราก็บอกขาพนาเป็นพญาจักรติลาตนเมลิตอาเลื่องน้องเราวังใครได้เป็นพระแก้วในพญาเจ้ายอสัพพัญญูสิ่งเดียวและความเฮยนะเมเตสาอุปปุตตามาติงเทวินาอาปาปิญญาสัพพยุตตังปิญญาไม่หังตัสมาปิญเยอาทาสาหัตติดังนี้ดูลานามเทวาพุทธาสองลูกสองคนงามแงก็บอกใจว่าเป็นข้าศึกแก่ตนโกนางมัทธิผู้เป็นแม่ก็เป็นตีรักแก่หัวใจกูเต้าว่าพระญาสัพพัญญูตนนั้นเลิศแล้วกูก็รักกว่าแก้วสามองค์จริงปดปงจบจางโดยง่ายเป็นตันเมื่อนั้นทำผู้บ้านอิสเลก็ดอดพระเนตรเล็งแผ่โนยังหาแก้วยอดฟ้าอาลาจะมาดีเพื่อให้รู้ใจนี้เลยโศกเศร้าแห่งเมื่อเขาเทวีสมสลีเลิศแล้วว่าจะมีใจผ่องแผ้วเจยมานั้นกูเมื่อตันแก่จินหมานผู้เท่ายังเกิดใจสร้างโศกเศร้าเป็นจำในโลกนิจังอาทุในกาลนั้นส่วนอันว่านางพญาเล็งหันแล้วยังพระตนแก้วนอดูตนนางแก้วก็บอกกังวลเกี่ยวกันหังก็ไว้เจ้าฟ้าจริงถวายสารว่าข้าแห่งพระบัวบานเจ้าคอยพระจริงน้อยกามอนน้อยจันได้อาทาในกาลนั้นนางพญารู้ว่าพญายังมีใจกิ่งก้อยกับแค่มนน้อยละเจ้าบัดนี้นั้นจะว่าแล้วนางแก้วแม่จะรับเสียยังกำสิเนหาขาดนางจริงเปล่าสินาบอกเก่งคำอันกอดจะอดไปตามคำพูดเท่านางห้องเนามาที่จริงเปล่าเป็นกระถาดียื่นจอยพยอดซอยหัวตนฟังว่ากุมาลายาสหังภริยาสามิโกมาอาสาโลยาสิเจตสามังอาจาวิเกณหยาหันหยาวาติวา
ดังนี้ว่าพิธบาทเจ้าข้าก็จะกล่าวแก่พระราเจ้าต้นว่าส่วนตัวข้านี่นะแต่ข้ายังน้อยพอเป็นสาวสมเปิงเป้าใหญ่มาพระเสนาสอบปอข้าก็จะบอกพอตันรู้ลอดเดแจ้งสอดการคนไปรู้หนจุเป็นไปรู้เหตุการณ์สนิทอันเห็นพิษและจบลับหิวหลอบจึงใจจริงปอนให้10 ปีไปทั้งแถวจึงว่าการเมาและการสาวการเปิงเปล่าจึงจูข้าก็บดดังรู้สักอันค่อยได้มาพบพระจอมพันเจ้าลาแต่เมื่อข้ายังน้อยนะแถวเล็งนะเป็นสาวงามชื่นใจยามเมืองอายุข้าคอยได้16 ปีเป็นสาวดีถ้าลงเป็ดวันนาวิเศษเหลือจะย้ำนำนาพระราชเจ้าก็ยังเป็นบ่าวถึงท่านเท่าทรงน้ำจบคุณคำใจเป็ดโลดแจ้งเจสัพการก่อนได้มาพบสมปันพระบาทเป็นพระดาราชญาส่วนพระราชเจ้าฟ้าก็เป็นอันรับยิ่งแก่ข้าเสมอตามเห็นว่าพระราชเจ้าก็จะเพื่อการห้องเนาแก่คนใดก็จุงเฮินตามใจไฟอังอย่าว่าข้าปงล้างกรรมมโนไปโยนหัวเจ้าฟ้าแม้นว่าข้าขายข้าแก่คนใดข้าก่อนจะไปบอกเกียรติบ่สมเสียดกันใดตามวิสัยมโนกรรมพระบาทน้องเนาหน้าสงสารก็จะไปตามธรรมอันเต้าฝากข้าน้อยหากจะไปตามวิสัยเต้าว่าอยู่แม้ว่าจากมาใครสู้เป็นเมียข้าก็บอกเสียพระโยชน์ตามนี้แม้ตันจะเอาเป็นทาสีข้าใจข้าก็จะก้อยกับไว้แล้วกับตามการตามว่านั้นเป็นข้าเพียงเพราะว่าเจ้าฟ้าอยากอวยตามเมียสงสารเมืองมิ่งเลิกสิ่งแสนตานอย่าประนานเรานั้นโสดเป็นว่าประโยชน์ที่เลือกใครมันตั้งเงินคำลำแก้วจุงคอยขายคาแล้วจุงคงควายแม้นใครได้สันทานได้มนมิงหูตายิ่งเกษาปัตตาสังและปอดศิลายอตังมวนหาทายากวันทุกสิ่งข้าน้อยจริงตามใจพระกินข้าจากพายุอันให้ทุกสิ่งข้าจอมมิ่งเหนือหัวโดนนั่งเก่าพระเจียงเจ้ายอดหัวใจแม่และนางอัฏฐมติเตวีส่วนอันว่านางราชมาติสาลีหนุ่มนางวันจักสั่งพระจอมเจ้าเหนือหัวโดนเป็นหัวแก้วเก่าว่าเป็นพระเป็นเจ้าก็อยู่เตียงตาอยู่ที่ทาง
ใจเตียวเตดในเท้าเกตดงนาไม่หาปลาลาลูกไม้ได้แล้วควายนำมาชันหมูละมันลูกไม้ตีจิ้มไก่ก็ยังมีและพาลาสีเจ้าฟ้าบัดใจเหมือนดังคายังอยู่เตรียมตนให้ไพโซนป่าไม้มีลูกไว้ปูนเอาเพื่อเตรียมเงากองเกี่ยวได้ก้อยเอาไม้ใส่ตุ้งป้าพาลาจาจื่นจอยก็ก้อยนำเอาลูกไม้อันใหญ่อันน้อยมาสู่ศาลาพระกษัตริย์เกณฑ์ไทยก้อยจันหัวมันและลูกไม้ตั้งเขาตู้คำเจ้าอยู่ตามก้องก่อนเตอบัดนี้ข้าจะขอลาสมปานตั้งเตาจากได้แจ้งจากเราดงนี้จากในลาเฟดเป็นนาซีเสียสาลอยเพราะว่าจะได้เป็นข้าคอยแห่งจีบรามนั่นแหละนางอาจามาติสาลีหนุ่มน้อยเจียนจางกับดอยพยอซอยจอมใจส่งพามบัวไข่เจ้าฟ้าอันจับอ้อยนาภาคสารนางก็มาสั่งไว้ตั้งหมู่ให้ถูกสะพานอันอยู่ตัวหิมมาปานและป่าไม้นางก็สั่งไว้จูสารสาลีจูนาตีและแม่น้ำจูเถื่อนทำและผู้พาตั้งมิกาตัวใหญ่น้อยงามจื่นจอยทรงสาลีตั้งกิลีมุงเมฆลายอเนกนานานางพญาสั่งแล้วสาลีนอกแก้วแม่มาตีไว้พาลาสีโตอ่อนสักสวัสดด้วยองค์อาจจะต่ำกว่าคำสักสิ่งนาน้องจริงภายสารจริงสั่งสาลีโนขันนอตาจริงจักสั่งพระบาทเจ้าวัดควันวันนั้นแลนาสักโกเทวราชาส่วนอันว่าพระอินตารู้แล้วยังอัตใส่ใจจิตอันประณีตดีสะอาดอันกตติลาตั้งทรงพระองค์เต้าพระลงธรรมยินดีมากสร้างเสริญหากบุญวันนั้นแม่นาตามัทางประกาศเสนโตสัทธาสัพพัญโยตนเป็นคู่แก่โลกเป็นพระโปรดโลกาปกาเสนโตโอนานาละเลิศวัจนาแก้วเกิดกลางใจพระเล็งไปบ่อนยังตาบัดทังบรพรผ่านแถวยอมเฮอแล้วยังพายโยดส่งพระการยังอาตานิตานอันใดใหญ่กว้างยิ่งกว่าตาตั้งวังใสอาไปเลี้ยวรีปานังมาเที่ยวที่จักรพรรดิเป็นดังคนหานมีใจแก่นกาไปก่อนหน้านำปนพักวาตนวิเศษจริงจะเปดไว้เป็นคาถาวาเตสังสกพยานาเตวินโตเอตาทลวิสเปจิตาเตปจุหาเตปิปานิจมนุสาดังนี้เป็นต้นและพิกเวดุลาเวโกทรงตนทันลงสินใสวลิญาทันวาตาไรทิลาดินตามีพญานุแล้วยังนอกแก้วตั้งสองเต้าก็ปองกายเก่าเฮโลข่าวกรรมดีว่าคาเนพาลาสีลาจา
เจ้าโยนตัวเต่าสีพีข้าศึกมีเลือแหลกเกิดเท่าแก่กับกายคือว่าโลภะหลายหลากจังแม่มากหลายสามสมบัติตันเกิดการจังมองข้าตนพูดเป็นข้ากุลแห่งบาปอันหยาบช้าทาโลนมอนได้เอาตนไปเกิดยังจันทร์ฟ้าเลิศพระเสริฐโลกกังอันหนึ่งคือมัจจิลายามีมากญาจบหากดมได้ก่อนเป็นสายผูกเกี่ยวและเลี้ยวมันกับตัวเมามัวบ่ตื่นในหมื่นห้องและแสนโกงและนามหาราชาชยันตุปาวิตวามหาราชาเจ้าหากพระโจรแผ่เล่ายังข้าศึกสองพระการอันพระเสริฐปัญญาแก้วเกิดเตรียมด้านมีศรัทธาพลันตั้งใจบอดยาเหตุว่าเจ้าทรงโนลาเป็นการแก่จูเจ้าการพรามและตัวข้าวังจันทร์ฟ้าลอดนิพพานเหตุว่าภายในพญาสัพพัญญูตัญญาณผ่านแผ่วเป็นคู่แก่แก้วโลกโลกาโปแผ่นดินนาไว้วันลองกองสนันตัวต้องหิมมาวันเสียงหลายอันตื่นตองก็ลอดห้องเถิงพร้อมเสียงนิยมฟ้าแม่เปลี่ยมละแลแผ่เป็นแถวแนวภูมิภาไว้วันข้าขึ้นปันแหนมโดงเทวดาจุองค์สองหมู่น้อมใจสู่โมตานาตั้งอินทราเจ้าฟ้าพุ่มสามนาใส่ซอยสังวานมีตั้งให้ยามันต้นใจหันตั้งตามตาเวทสุวรรณหายายมอันจำบุญจำบาจำยินสลาบยินดีก็พร้อมกันอัญจุลีกราบไหว้สาธุการใจพร้อมถอยตนแก่พระเวสสันดรตนอันใจมาแก่นเป็นการอันกับรำยาแต่นักนาอันว่าคนหาศรัทธาบทใดเมมักจากใจหากละไว้อยู่ดอมได้แลนาตตะตังระดมานังตุกะลังกัปปะกุปะตังสันโตนันหุกุปันติสตังธัมโมตุลวโยตัสสะมะสตัญจาสตัญจานานาโหติอิโตอาคาติอาสันโตนิลยันติสันโตสกปลายานายามิตังกุมาเลอาตตาภาริยังทัตวันเนวสังฆัมหายานามโนกัมปังสักเกติตังวิปัจจตุติพญาอินต้นใจมอจริงไว้นะโลดยันจาวาคาเนมหาราชเจ้ากรรมอันนั้นเล่าอันกระทำได้ยากอันได้โลกพระเป็นน้ำเมียสงสารเมงเจ้าก็กิ่งเป็นตานก็เป็นการกระทำยาพันมหาราชเจ้าหากระทำมาโหนฝูงใดนะใจบาปก็บ่อาจจะกระทำได้สักกับดิเลกันเจ้านี้จากเมืองมาบวชสร้างขนวดเป็นจีเวนกรรมอันดีกระทำยากอันมหาราชเจ้าหากระทำแม่ฝูงปานาบาปไปก็บ่อาจจะกระทำได้แต่ดีเลยกรรมอันใดนี้ธรรมชาติอันข้าเจ้ากระทำมาคือเมต
ตตาภาวนาจะใจอันนอพังเอาอาทัยหากกตมาในศาลาตุกคำเจ้าแต้มกองฝนลังพองหาพญาบอดได้อันเข้าใกล้สู่อาบายจับมาคนควายยอมลำบากภาวนาเป็นกองดีบ่อแรงจะมีแต่เราเสมอดังโพธิสัตว์เจ้าปั๊มเปงมาอันว่าที่ไปเกิดแห่งห้องสัตตานาทรงจำพวกอันหนึ่งต้องโศกขนัดใจอันหนึ่งเสวยสุขในฟากฟ้าให้แหล่งนาเมืองสวรรค์ส่วนคนอาธรรมใจบาปก็ตำละลาเบลากันตนตายกาดกาลิลาจากโลกาเอาจิตตาไปเกิดนรกเกิดเดือดแสนปีฝูงคนดีเจนาหากันจุติกาจากเมืองคนก็ได้เอาตนไปเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศเสวยสวรรค์บัดนี้แหละนาคัดมาแห่มเราบัดนี้ตันมาอยู่ดงตันป่าไม้พอยยังพระศาสตร์เป็นพรานยังส่องกุมหางลูกแก้วมาเป็นตาแล้วบอกกินแหนงกำหังมาตีปิมแปงเมียเล่าตันส่องเต้าศรัทธาตันพุทธาและเมียเมงเลิศล้ำยิ่งแสนตันก็หากเป็นญาณอันพาเสดอันญาณทำเมื่อเกิดเมืองสวรรค์จะแลเอวามาสาสะโกพายหาอินสุเรนเจ้าอาสาก็อนุโมทนายังสาธุการซึ่งอุดมตานแห่งมหาสัจเจ้าเต่านั้นแล้วตนแก้วก็ลดขณิใจว่ากูกองบอกวันเธอจะนานนักกว่าเก่ากูจะคืนเล่ายังละเธอมาดีแล้วแย่เกินเมื่อดีรีบแล้วสู่จันแก้วตะวันทิ้งสาจิงกล่าวกาถาว่าตัตมีโวโตโอมาลิยังมัจเจงสัพพกาลาโสนังตะวันเจวะมัตติยาจันโตมัตติจักปฏินาสหดังหิตเดพลาจัจเจ้าอันว่าข้าเท่าจะขอเกินละเจ้ามาตีตนงามนี้อาแก้วเป็นยามมิ่งแก้วยังวันหากำทรงทำน้ำปริญญาอันนางทรงห้องอาตรงสะทานงามจังขันใจจายังไปเกกาสมสลีอันนางทานลงชมดีใสส่องงามบ้าบองพอตางอันเป็นมันดาติลาแห่งนานางกันหาและจารีแก่พาลาสีเป็นเจ้าเป็นเมียดีหนุ่มเนาจำเลินไปถ้าจอมใจงามเหก็ควรเป็นพ่อเจ้าแม่มาดีส่วนอันว่านางเทวีตนองค์อาจก็ควรเป็นอากาลาชมเหสีอันว่าพระคุณมีทั้งกูควรทรงเจ้าอยู่ด้วยกันคือดังไว้สั่งอันข้ามองว่าคุณกองมองว่าน้ำนมว่าคำหาคือทรงเจ้าหากปิบแนวแล้วว่าพุทธทาอรัญญาสมิงลาลจาทั้งสองอันมาอยู่ในพงไผ่ปากกว้างเหตุว่าเจ้าเมืองมังคับนี้เก่ากรรมบดีสมเสียดพร้อมกันเกียบหลายสามก็ได้ข้ามพาจอมคันเจ้าลาจังมาอยู่ปากกว้างเป็นสะลมอดอารมณ์บ่โศกเศร้าทุกคำเจ้าอยู่สวาสดีต้านมาเป็นราศียุเถื่อนทอง
กินเหยื่อลูกไม้งาเปื้อนปองและหัวมันจันทุกวันบ่ขาดยังบ่เป็นพยาสิ่งใดข้าก็มีหัวใจยินดีและนาพระมหากษัตริย์ตลาต้นแก่นเงาสองเจ้าหาเกิดมาดีคักที่ญาติจะเป็นสมตลาสืบสายมาสู่จาตาเกิดมาดีแต่พ่อและแม่จะตาแต่ข้าคุณจึงคอยเอากันกระทำบุญไปใจเป็นดังคำพาธนาหากท่านใดตั้งไว้แต่ไปลางมาน้ำเตอเอวังวัตวากันว่าพญาอินสุลินเจ้าฟ้าเทียนจะแล้วก็ด้วยมามหาสัจเจ้าตนแก้วเต่านี้แล้วก็จะบอกในยังสภาวะเป็นดินกินสองสวรรค์จักฟ้าจิงไหวนาเก่ากะทาวาสักกูมาสะสามิเตวินโตอวะโกสมิตะวันติเกวาลังวาลาสุลาจิสิวาเลอัตตาตมิเตติดังนิวาเทวะคะเนมหาราชาเป็นเจ้าส่วนอันมาคาเท่านี้บอดใจโหญาสามัญคืออินตากินสองสวรรค์ภาคฟ้าอันขาดก็ปิดหน้าเป็นพรามเข้ามาสู่อาลัมตั้นเต้าหอดห้องนาถอยปอนมีบ่มอนดังหาดังเป็ดพากันเจ้ากูจุงไว้มือสันใจเก่าขอจุงตัวขอพระบาทเจ้าจุงเอาปนพระเวสสันดรแก่นไทยจุงเอาปนยอดไว้แปดดวงกันคือโพธิญาณบอกวันเฮอพาปนอันนั้นหากเป็นดีตนมีจากขาดจะเฮอการเสียตนฝูงผู้ตุจนใจกว้างแค่ก็ถวายแก่พระเจ้าจ้าราศีเจ้ายินดีรับเอาปนแห่งข้าลูกแต่จานฟ้ามาถวายนี้แด่เตอกาเรนโตนิวาวิติศิลาส่วนอันว่าอินทราธิราชเจ้าฟ้ายังคงปัตตานเทียนจ้ากับหาสัจเจ้าตนองค์อาจสยองขึ้นสู่อากาศกับเฮาดูเบิ่งฟังแหมแง่หาสันแผ่ดูดีเหมือนดังรัศมีพระอาทิตย์เมื่อยามเจ้าการออกแล้วเงยแล้วจากจอมข้าวแก้วอยู่กันตอนนั้นแหละตะโตเมื่อดังอันมหาสัจเจ้าก็จริงโอสัมภาวะเป็นพญาอินแล้วแสงกาลุณาหงวัดเจ้าของข้านะขอเอาตั้งแปดเต้าแปดเนื้อเพียงใจพระบัวไข่นิลาจริงเก่าเป็นพระโอวาทกถาวาวลาที่มีอโตสักกะสัพพุทธานามิสลาปิตามังหันหุโมดดายาอิโตปัตตังสกากาลังวาสนิหานามันตายาปะระเมตังวลาวาเลดังนี้เป็นต้นเทวะคะเนอินตาเป็นเจ้าเลือตัวเต่ามังอินกินสองสวรรค์ภาคฟ้าโอ้ข้าขอเพิ่งสมปานมีหามีใจบ้านจักเมื่อปอนแก่กาเมื่อพระนอฟ้าปิตาขอเฮลำงามดาเสียยังทางโปรดามโนปะโตแล้วก็โปรดนำมายังวันเสร็จอามาคมาลาตนานิมนต์ฝูงหมู่คนมวลมากวันอาหาจงบ้านพร้อมกันเล่นนาสาทุกการทุกสิ่งจังมามิ่งเสนา
จาอาสนาอันใหญ่เป็นเต้าไตตั้งกองเป็นตุริยาทั้งสองหากแล้วน้ำเมื่อนั่งเต็มแก้วเสวยมังมีหยดหน่อยเรื่องน้ำเก่าเป็นเต้าเล่าสองตีจูเฮยยินดีจูผู้ยังได้เล่นจูเมียกันจริงเฮอเขาเล่นอันแต่หัดยาเราทราบอย่าเฮอเขาได้กับรำการหยาดเจอการงานมูลเหล่าสารไปหลอดนครแก้วยอดกุลีปันธมาปอนนีข้าเลือขอเจ้าจังเถือกหนุ่งเฮือปันมาเป็นประธานมาปอนันเข้มกลางอันดินเจ้าฟ้าหวังปันดีตลาปุริสวาตัมหาโมจยังอาแต่มามหาราชาตนข้าเสดดูลำเลิศมังสวรรค์สมบัติตันมีมาภายในหากมีแม่ขอเปิงคุณติลาขอเจ้าพระบาทวาดวังปันการว่าข้าเมื่อตันลดแล้วยังมือมิงแก้วยอดปุรีข้าเมื่อมีใจใครขาดวันหน้าหมู่หญิงใจขอจงเฮอสุขสบายเที่ยงเตาตั้งหนุ่มเทาและปานกลางและหนุ่มผู้งมลาวทั้งแถวแต่เจ้าแถวกะเจ้าตาลาตั้งพญาและหมู่เต้าพวกนับนาวขอฟันเป็นอาณามันนั้นหลาดบุญกาหาสร้างมาลายถ้าจะไปเพื่อไว้ให้เขาพ้นจากคอกังกาฝูงมนุษย์สาโลกไฟในโลกเพื่อพ้นจากโศกตั้งตายให้อยู่สุขสบายเที่ยงเตาขอพระอินทราเจ้าพระทรงก่อนและนาเยวุตเยจะตะละคาแด่พระอินทราเป็นเจ้าเจ้าเลิศนำเรามาคนเป็นเจ้าเวทใจยุนภาษาขอติลาเจ้าจุงปุณนาเยวุตาฝูงมนุษย์สาหนุ่มเฮาฝูงแถวเท้าเล่งน้ำมาฝูงน้ำกลางเนื้อแต่ฝูงเท้าแก่วิ่งไปอันเดียวตั้งไกลลำบากไม่เต้าหากเป็นแรงเดินสะแบงขอตานทุกตัวตานถนัดใจเข้ามาเปิงสมบ้านเราจูผู้ไรรู้ทุกสังมาเดเลปลาทาลังนักจายังหากการเฮืองในเมื่อเรายังเป็นเต้ากินเกดาวแน่นเด่นอย่าเมื่อมีใจยินดีซึ่งเมียตานผู้เอิญอย่าเล่นจูหมู่มายาอย่าข้ามีใจมาทุกใครอย่าเล่นจูไม่เมียไทยรักษาใจให้รอดอย่าได้ใจจอดินดีรักษาอินทรีย์อย่าขาดอย่าได้เข้าอำนาจเก่งมุงนาลีผ้าพรดีทวนสีข้าขอไว้ที่แห่งตนแด่เตอพุทโธเมสกายาเยตาจารีในองค์อาจข้าภาษาเมื่อเป็นตั้งแก่พลันทุกผ่านผู้เท่าลูกเต้าอยู่ยินดีจุงเพื่อมีฤทธิ์ผาดเป้แก่คนโดยอาบุญนาโตนอเต้าปากตัวดาวแน่นเน้นเรื่องโดนเน้นเจ้าฟ้าบอนรวนหาแฟนปันจะลีลูกปออันเป็นเต้านอละจะเด็ดเตตะโตรัตยาวิวัสเนในเมื่อข้ามาลอดเมืองเกี่ยวยอตาเนใน4 ปีเลือดแล้วนั่งเต็งแก้ว2 ทีในลอยติงอันดาจะไกลลุงอันข้าเพื่อพุ่งไปมาขอพญาอินตราต้นหันแผ่วจุงเฮอฝนหาแก้วไปลงตกลงในคงเมืองนักกลาดขอแก้วที่ปัจจานานา
ถ่ายลงมาแต่ฟ้าถึงทางนาทอละนี้บนอันนี้ดีใจจะขอโปรดกายามเมื่องขอพระอินทร์เรืองลำเลิศจงเฮิมบังเกิดปุณณก่อนทั้งหกนาดามาลอดก็เจ้าฟ้าดอติตานขออย่านานเจ้งป่าขอหาฝนแก้วยิ่งเจ็ดประการขอสุขย้อนสมบัติพลาขอเต้าใจวาดหวังมามีภาการดังนี้เกิดตาโตเมนากิเยตาภาการเนิงกาเฮตาน้อยใหญ่อย่าได้ไฟคิดแนงแป่งตามใจอย่าเฮได้บกเบาบางอย่าได้มีใจจางโศกไม้โศกเศร้าเฮมีใจอ่อนเข้าสุขของคุณปนอุดหนุนทวนเจ็ดสิ่งขอเจ้าวิ่งวังปันเดเตออิโตเมโวจามานังสักกะเมวิสาสัพโพอนิพิเตตะโตสัสสังอัฏฐมิตังวะลังวะเวกันวะคาตาเอกากาพ้นจากงานเป็นคนก็ขอจงนำบุญนำตนเมื่อเกิดในจันแก้วเลิศตุสิตากันกามาลานามาโลดจุติจอดกันจากตุสิตาฟ้าเฮกาในไหวนาลงมาในมนุษย์สาโลกตายอย่าขาใดต้องทุกโศกโศกาจุงเฮินใดทานพายาสัพพัญโยเลิศแล้วได้นั่งเป็นแก้วเทศนาธรรมแลปนอันนี้ดีทวนเป็ดขอไว้แขวนสงสารและต้านเลยรักษาวาจานำสุดตัวไม่หาอินตาโนเกี่ยวกันวันในยินแล้วยังกำพาเธอแห่งพญาตนยกกวางมาเพื่อใครสร้างสมปันโอปุติญาณตนพระเสดเกิดลำเลิศสงสารปันนี้ตามีบ่แล้วการตนแก้วกสารทลาเจือธรรมละเจ้าคติญาติเป็นหักขาหรือจ้าแต่สามัญตามาลอดมาสร้างยอดใหญ่ยังก็ตำบุญกันพวกขาเต้าที่ละยันจาวดังนี้ว่าคาเนมังหาละจะเป็นเจ้าโยตัวตาอยู่เมืองใต้บ่อน้ำเต้าใดพายาสั่งใจตนปอตั้งหน้าต่อสมปานก็จะเอาปริวานนาลอดก็ไม่จอดดงนาตั้งเสนาระวังแวดล้อมเห็นให้ออมมาพักนาเอาลีปูนมาแลเต็มทุกแง่ดงนาเพื่อจักมาละทานละจะต้นผ่านแผ่วโอสาพิเศษแล้วลวดน้ำเมื่อเมืองสมบัติเดืองแต่งไว้แดนเตียงใดเป็นไทยหาก็มีหันจะแลวังมหาสันตสะส่วนอันว่าพญาอินตาสุลินตาเจ้าฟ้าการว่าเฮคำสอนแก่พระโนราเวสาดโดยปอนบวรแปดพักการเต่าหน้าแล้วพระตนแก้วก่อสัตว์
คืนสู่ภาษาที่นังแก้วอาจเวจายโยนั้นเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแหละนาตามัดทังปะกาเซนโตโอสัทธาสัพพาอันว่าสัพพัญญูตนเป็นผู้ได้โลกยกสัตว์คำมาพ้นจากโอกาสงสารถึงในปานเป็นที่แล้วตนแก้วเจอศรัทธาพระก็เล็กหานยังวัดโนนิตานกถาปาลีจุลนิยบทหลังนั้นยังไปแจ้งพระจริงแสงเล่าแทบสองถ้าลัดถ้าลองแจ้งเจตฟุ้งไปตัดกิเลสหมดสายข้าบัวกายงาตนองค์อาตามสมณลาสืบสายมาได้ชื่อว่าปักกวาโลกวายนรเตถากล่าวว่าสาสาพระนำมาเป็นกถาเมื่อปานนาสัตตาได้จำง่ายแล้วพระขอไข่ข้าอุแก้วกล่าวกถาว่าอิตังปะนามะขาวาเทวาราชาสุจัมปติสุเวสันตะเลวลังตัตตวาสักกายังอาปากามิติดังนี้ภิกขเวดูแลภิกขุทั้งหลายตนหาลงเส้นสายเวาลิญาทันเต้าไทยเทลาถินตาเชื่อมากาวันปังก่อนมีใจอ่อนน้อมศรัทธาสังสาราลังใหญ่ตัดไม้ใส่คดีตั้งยอปีและกับกลาตั้งจอฟ้าใส่บัวคำเป็นลำนำสูงใหญ่ไกวแกว่งรวมนาปอแป้งจะยางห้ำปอตาหันไทยในที่ใกล้กลางมักกาตักศาลาเลิศแล้วพาดับโดยแก้วเจิญเจียงข้ามตั้งปฏิวานพร้อมกู้ใจน้อมสู่กองกุศลฝูงหมู่คนเตียวตั้งกายเหตุลำบากยากพาหากเห็นใจคนฝูงใดจอดแล้วสุขเมื่อแก้วมาเกิดวันกันตนตายกากาจากอายุภาคเมืองคนก็เอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศตะวันติงสาเกิดเป็นพญาอินตาเลิศแล้วจงข่าวแก้วเกิดเป็นเมืองข้าสาบเรืองเลือดแล้วมีเต้นแก้วสีลาพร้อมโดยกัญญาและนางสุชาดาเป็นเก่าพร้อมเกศเก่าเกศาเป็นเทวะกัญญาสายสั่งพอปากตันจังเสียงหวานเราอย่างการใจมีสีตือสีล้านกับนาเป็นเมียตาอินตาตนพาเสดบนแก้วเกิดเตรียมมามีสาลีกัญญาเวทลองสันตื่นตองลงลิติตุติลาดนทีสงเสพลองวิกากองยังอันป้าปิงอันเสียงส่องดังว่าวนเวียนยินวันใจอาจังฝนไปเป็นผู้จังขับอยู่เป็นโจม
กุญใจหงบ่อแล้วให้ยาแก้วดาวอินตานางกัญญานอนแฝงเต้าทาแลงในลงสู่ยังที่อยู่เจ้าเวสสันดรแล้วหาวอนคอนางน้องดาวเป็ดพรามเท้าหากจะลาเดินมากันขอนางพระญาได้แล้วไปซ้ำคืนนางแก้วแก่พระเวสสันดรแล้วจริงภายปองตั้งเป็ดเต้าก็แขวนเนื้อเปลี่ยนใจยามตะวันสายส่องแล้วจึงเคลื่อนเมื่อสู่ยันฟ้าแก้วที่ไปเข้าเมืองบนเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีโดยภาคการดังกล่าวมานี้และสักกะปะปังนิติตังกิยาสังวันนาวิเศษจังเหตุแห่งสักกะบันการทวนสิบอันพระดาโดยการวันที่43พระคาถาของบังคมสมเด็จเสด็จภูกาลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุอภิธรรมเทศนาสกบันจบลงไปบุคคล10เอาเจ้ากันมีพ่อประจันบุตตะพร้อมด้วยเนอร์พ่อหลวงประพันธ์จันทวัชรินทร์คำพิโลแม่คำมูลโคตระกูลนายวิชานางเหรียญทองแสงสีนายปันนางจันทราหมื่นใจนายทองนางน้อยหลวงหล่อนายชนละทิศแสนสีนายประจักษ์อินสุเทพดาบตำรวจเจริญนางสุนันทาบุตตะนายปั่นนางประคำมินถาดาบตำรวจบุญเทียมนางกัญจนานางสีนวลโพทองนายสมศักดิ์นางน้อยพร้อมด้วยพ่อเลื่อนแม่ฟองจันทร์กันทันใจแล้วก็พ่อแม่บุญปั่นอินใจพ่อน้อยรัตยาณโสพ่อคำแม่บุญศรีแสนพิชัยจันประพันธ์จันจินาแม่เรวดีจินใจพ่อสมบูรณ์พุทธิมาพ่อมงคลแก้วชุ่มนางพีรพรและครอบครัวแม่กัญญพัฒน์ตันคำพ่อสมคิดแม่กัญจนาแสนตันใจแม่งานแม่พรศรีกันทาแม่จันกัญญาวงการแม่บัวเร็วนันทเสนนางสาวนัญญาหานีผอ.ประพันธ์จันจินาแม่ครูสุพินจันจินานางสาวปณิสมาจันจินานางขวัญใจผ่องใสนายประธานจันจินาเด็กชายปฏิภาณจันจินาแม่วันดามายะอย่างหมูนี่แม่หลวงเต็มพรมมาแม่จันฟองศรีวิชัยพรครอบครัวอโนไทยมายะสมบูรณ์อัญชลีพุทธิมาแดงยาณโสสุดท้ายอันนี้ก็2เจ้าภาพบนเลยเน้นนั่งเลยผมจะลงมาเนี่ยเป็นเน็ตเปลี่ยนกับเป็นห้องครูบาเจ้ามาแล้วนิมนต์เพ่ครูบาใหม่น้องเขียนนี่รูปหล่อนะนั่งประกอบกันพิเศษก็มีคุณแม่วิภาอมรธนกิจกุลพร้อมด้วยครอบครัว
อันนี้ก็ปูจาทำสังฆปันเด็กเกณฑ์เลยเอาเจ้าภาพเกณฑ์ละเกณฑ์เลยเกณฑ์เลยต้นใหญ่ต้นน้อยเกณฑ์เลยเอากันมหาราชที่ไหนมาวลิวหาภูราภลิปุเรนติสังขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังยิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังฆปาตัมโมวะนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒิภวจายโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุดังๆพร้อมกันวิธีจี้เสียงสาธุสาธุสาธุอีกอ่ะมันจะได้ลงทุนอย่างสาธุอ่ะนิมนต์นิมนต์เอาการมหาราชเข้ามานั่นการแหนมหาราชกันการมหาราชมาเลยกับรัตนานิมนต์ท่านพระอาจารย์พระอธิการสมหมายชุตินโลวัดพุทธเวรุวันขึ้นเทศนาการมหาราชนิมนต์ศรัทธาญาติโยมที่มามีเวียกมามีการแล้วอยู่วัดนี้ก่อนฟังไปไหนเตื้อมันถึงค่ำถึงมืดแล้วการถึงมีละอยู่วัดนี้ก่อนข้าหำกิโภมหาราชสักทีนครข้ามสามภูมิได้ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วฟังไปเตื้ออยู่ช่วยกันไปเนี่ยใครอยากกินข้าวกับคุณไปหลังเด้อมีแล้วก็ถ้าอยากกินน้ำมันไม่ได้ตู้ท่านทำมหาราชก็มีโสธรนิตยานางสาวกนิกาคอนสุรินทร์พร้อมด้วยคณะเป็นสังกัมปะปังนิพิตาสังวันนัน
ก็มาถึงมหาราชแก้วก่อนลุงเลืองลอยปางเมื่อพญาสเรสนใจเจตุตลาไทยเอาสองน้อยนาคนัตตาจากพรามนาไต่เต้ากันว่าเธอไอเอาส่งเจ้าลาดกุมารออกจากกูพามเสร็จแล้วเต้าก็อุ้มเอาส่งลานแก้วจืนเจยจงเต้าก็มาถามหาส่งสลีอุดมลูกเต้าพ่อแม่เจ้าอันอยู่ในดงแล้วเต้าก็มาเกณฑ์เอาจตุรงค์คบกูจะเข้าสู่ประนมภายท่านก็แม้แต่งฮือเจ้าจารีลานใส่ใจไปก่อนนะป้าหมู่ไผ่ฟ้าหมู่นำปนกองล้นล้วนกองเหมือนสายฟ้าร้องอืดข้างน้อมดอกมาหาตังต่อยเติมตามวันเล่น้อยปล่อยเถิงที่พยอดซอยปั๊มเป็นทองเจิญโตลงโกนแม่แน่นำปะก่อนเข้าไปสู่ห้องเข้าไปสู่เตตองอาลอนยาขอลูกเสกประปนทาโดนสักสวาดคืนนังธรรมะแก้วนั่งแล้วจุงเตสนาธรรมสาธุอนุกัมปิมังพระจังอัลลาทานังกะโลมาพุทโธเมนะโมยังองค์พระพุทโธเลยเป็นติจางเป็นติกังกาวายหมู่พายรีคนตีหาได้คลองคารวะนา
าไว้หือดีดีอย่ามีการนาโกงที่ศีลของคนเฮาเป็นหัวโลงเพราะมีมงและหมดมาจีตามดังพระกล่าวเอาไว้ว่ามี5 เส้นดีลีตามดังองค์พระมุนีเทศนาไว้แต่ต้นจะขอกล่าวว่าสัมสนขอต้นว่าปานาบอกว่าปาบวกบอกว่าปาลองกุ้งอย่างนี้อยู่ป่าฟ้าส่องกบเขียบตำกลางนาเก็บหอยเอามาใส่ของตกจำตำบวกน้องลองแต่งส้มอย่างที่โป่งเย็นยาได้แบกปืนหน้าไม้ลายยิงนกยิงเห็นใส่กระตำที่พงเย็นยิงเสือมีโคงแผ่วก่อนว่าศรัทธาได้ฟังแล้วจูงใจไปกตินนาข้อสองนานอย่าได้ลักเอาเข้าของภายบอกว่าทรัพย์สิ่งของใดๆอันเขาห่วงห้อยบอกว่านักลือน้อยอย่าลักโลภเอาได้มันจังป่าของข้างยามเมื่อเฮาจากตายป่าของคำวำวายยามเมื่อตายสู่โลกหน้าขอผู้ลุงป่านาจูงจำไปกะเมขอสามนั้นอย่าได้ลักเล่นจูภัยเขาอย่าได้หลงมัวเมาผัวเมียภัยต่างผู้อย่าได้หลงเล่นจูกับคนอันมีกูผัวเมียเพราะว่าบาปกรรมเวรมันบ่ลบลายให้เสียทำคู่หัวตัวเมียได้เพตาแตกบ้างจากป่าหลงของข้างสู่อาบายนามุสาวาตานันอย่าได้
จุหลอกภัยเขาอย่าได้จากกำเบาลวงภัยต่างพวงเอาสัจจาวาจามาเป็นหลักกาตูย่อมได้อยู่สบายนาสุราเมรัยนั้นอย่าได้กินน้ำอันย่อยโกนหมอข้างอันตกใส่รินรางแล้วไหลออกมานอกกองหันเป็นไอเตียวสองตกใส่ขวดปอปานเหล้าหงและเหล้าเถื่อนมันก็ตึงผิดเหมือนกันล้างห้องก็ไปกินไปลานน้ำขาวมันยังปอดตันได้โตมก่อนเมาแล้วก็มานั่งงมก้มหน้าข้างอยู่ศรัทธาได้ฟังก็อย่าในเอาอย่างเขาเว้นจากการดื่มมัวเมาจะสุขสันต์ตัวนาสัมปติเมืองฟ้าบอกกล้าไกลกล้าแลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปธิสัตโตยัมมติจัสสมโมตัมมานาสกาตวะสิงเยอาสัมเมวะสิงสุรัมดาธรรมเทศนามาเติงยังมหาราชก่อนไว้เรื่องพันว่าพระบุญเรื่องผู้เงากับนางเจืองเจ้าลาจะมาทีมีใจอาพีลมจมจืนใจต้องตื่นหัตถยาในศาลาแก้วโคอันอินตาหากวิทุกรรมเทวาบุตรเนละปิดไว้คือแก่ตนวันนั้นแลจูจะโกปีเมื่อนั้นนาว่าดูจากกับทางผู้เท่ามันก็ได้เอาส่งเจืองเจ้าล้านนี้เข้าสู่ดงลีก่อยลิวโลดได้60 โยชน์จะนักกนาเทวดาก็ตามมารักษาบ่ขาดยังกองหน่อยนาฏราชาก่อนตะวันกลางลงคำแพรวรำก็นำเอา2 ดอกแก้วผูกไว้กับต้นไม้คือนอนเหนือดินใดก่อนว่าพระมันก็กวดใจด้วยเนื้อก็เลยใจบ่เอื้อสองสารีผู้รำมันก็หนีขึ้นไปนอนอยู่บนแง่ไม้อันมาไว้สุมกันและนาตาสมิงคาเนโดยขณะยามนั้นนางยังมีเทวบุตร
ตนดึกหาวิเศษก็มาเนรามิตเป็นเหมือนแต่ดีลีเป็นดังพาลาสีตนก็บอกไอ้นาลองมาหากับตังเทวธิดาตนวิเศษก็มาเนรามิตเป็นเหมือนแต่ดีลีเป็นดังนางราชมาทีตนแม่ก็เข้ามาแก้ปดบ่อยยังส่องกุมันแล้วพร้อมนวดรีฟันคันที่เจ็บคือเมยคือตีเมยคือให้เหนื่อยจากกลางตีแล้วตาลงเกสีหมวดเกลาสะเวยเข้าน้ำโพจนาอาหารอันมีลดลายภาการต่างๆก้อนแจ้งกลางสีสอยก็สองนองไว้ที่นองเข้าสู่วังกองเครือเขาเป็นดังผูกลามเท้าว่าผูกไว้เตปาทายก็ลูกโอนตาลายกลับหายไปและนาโยจะโกปีส่วนอันว่าจูจะกับลางผู้เท่าเทวดาหากบันดลเท่าหัวใจว่าจะไปสู้เมืองการิการาชวันเป็นอาวาสแห่งตนรามก็เลยลงหนตางเข้าสู่เมืองเจตุตารานครใหญ่นับข่าวนอนว่าได้5 วันน้อยกลางคืนกลามจากหลอดเต่าไทยยอดสารีสนใจนอนอยู่ในพระศาสราชปุรีสุขเสมดีลำยิงเต่าไทยมิ่งกอบฟันหานว่ายังมีใจหิวดำน้ำทางไหลใจกาไข่ปันอีนำเอาดอกบัวส่งดวงดีเอามาตั้งไว้เหนืออกตกลงมาเหนือตักเต้าตั้งสองกินละอองเกสรดอกบัวขอพุ่งเขินพายาตาดงเตือนขึ้นหาก็คือเสนาไปหายังโมโหราอันโจบพะไลเป็ดเพื่อใครรู้เหตุยังกำฟันพรามตั้งหลายก็เข้ามาสู่ในลงกันทุนกล่าววัดไว้บอกเล่าและจะขายว่าพงษาได้เกยสะเวยเวยราชพงษานั้นกล้าดไปนานก่อนว่าบอกให้หลานก็ร้อยว่าลูกเต่าจักหาถึงมาเติงในวันนี้บ่อยากจะแลนาที่นันนาถ้าญาตะเรสนใจก็นั่งอยู่ในโรงพิจารณากรรมเทวดาก็ได้นำเอาสองดอนเนากับตักหรือทันเท่าแก่จารามาตัดตะวาราติจองตัดหน้าปองเบญจรเต้าผู้ทอนที่กล่าวว่ามาพาพิเหมองดังนี้เป็นนาโตนาโพนโต
ตั้งเสนาและหามาทันอยู่ในห้องราชนามข้าเบ็ดนางามวิโรจน์งามจอยโจดสีใสเหมือนดังคำไหลออกจากเบาเลืองเลือเล่าได้ฟองฟ้ากุมารนับดาดายเดินมาก่อนหน้าอย่างว่ามาเหมือนหลานแก้วกำพร้าจื่อจาลีงามใสสีจาจรปุกมารีน้อยอ่อนตามลำกระดุดดังอ่อยสังขัดใหม่ดูนับใหญ่เสมอการเดินตามหลังผู้ปีเล็งทวนทีแล้วก็มาเหมือนหลานแก้วกันแห่กูนิจาตินันนานว่าพระญาก็เสนามาไปนำเอาผู้พรำเทากับกองนอนเนามาสู่ในลงกันนั่งอยู่พญาเจ้าสรีสนใจโตนปู่ก็เจียนจาว่าดูลาผู้พรำเท้าเมืองไปเอาสองเจืองเจ้ามาจากตั้งใดเพราะว่าเมืองเฮามันไกลไกลบ่ใจไกลพรามแขกให้นำมานิจาตินันนาอันว่าจูจักกับพรามผู้เท่ามันก่อนน้อมกล่าวกราบทูลสัตย์หาคาแด่พระภูบาลเอ้ยอยู่กล่าวพระเวสสันตาลักเฮาลาสีตันมีศรัทธาดีแก่กล้าตันเป็นลูกพระเจ้าฟ้าเลิศองค์ดีบวชเป็นลาสีในป่าไม้ด้านก็ทรงแก่นไทยใจเป็นตานับแต่วันเดือนเพ็งก็ดูนานสารามพรำว่าใด15 ค่ำเดือนนับนี้แหละนาที่นั่นนาคันว่าปรัชญาสัรีสันใจเล็งมันทรงใส่ใจโนลาบ่ปนจากข้าผู้จิตห้ามจริงเขียนจากกำงามลมเล่าว่าดูลาลานรักแก่ปูเฮ้ยแม่มาทีทรงเครืองามองอาจก็เป็นเจือญาตินางเมืองอ่อนว่าพระคุณเรื่องตนปองกองเจือเต้าหลอกกษัตริย์ทัลาก็เกิดมาแต่กลางโอ้ผู้ทรงลานเคยนั่งอยู่เนื้อตักแต่นิลีบัดนี้นาอ่อนว่าทรงสรีปล่อยบ่อยู่ไกลทำคือโศกไม่ใจผู้แลลานนาเฮ้ยตีนั่นนาเจ้าจารีก็จะกำดีตกหาคาแดดหูพัญญาเอ่ยอยู่เป็นเจ้าอ่อนว่าพระมันดาเผื่อข้ากอดเจือเจ้าฟ้านางพัญญาพระพิตาธิราชกอดเจือเจ้าญาติกาตาทัลลาอ่อนว่าสองล้านนิมนาเป็นคำพาโตเป็นข้าปูจีพรามก็มายิ่งขามแต่สายอยู่เพวายโยงทัพวายก็ยินลายมีมากนั่งอยู่ลุ่มนี้ก็หากตึงขามตึงอายและปู่เฮยที่นั่นนะอันว่าปรัญญาสรีสันใจล้อนหอละไทยพระเอาจริงได้กล่าวเจียนจาวาดุลาหลานรักแก่ปู่ยามเมื่อทรงเจ้าอยู่ในไพรพ่อเอาทรงใส่ใจตามคือปู่พรามเฮาพ่อเป็นเจ้ากฎกาสั่งไว้ว่าจะได้เจ้าจารีก็จะหายตกท
อยวัดหัวขามอนน้อยหากพอดีส่วนเจ้ากัดหางามดีปอแป้งนี่นาตกแต่งมายังเกิดไว้จังมาและคำสิ่งกีปอแป้งเป็นกาถอยเจ้ากันหาปูพญาพ่อก็ได้สั่งขาเมื่อยามหานิแลนาสีนันนาพญาก็เสนามาได้ถอยเอาทรงใส่ใจไว้เป็นตายก็มีวันนั้นและนาสารใจโยนารินโตที่นั่นนะฮันว่าพระยาสรีสันใจเอาหลานใส่ใจไว้เหนือตักเต้ายินฮับบ่แล้วเอาหลานแก้วจื่อจารีฮันว่านางโพสาดีต้นยาเอาหลานนอลาจื่อกันหาปูพญาจงไปตันแล้วญาก็มาญาสาวแววลูกจิงโจมปาวันลานามาโดมสะสุดสาซอยว่าลานน้อยลานน้อยปูอยู่ในพลายความทุกข์ใหญ่มีมากชีวิตหากลดตายและนาที่นานอ่อนว่าเจ้าจารีก็ตอบมาอ่อนว่าพระมันดาเผื่อข้าก็แทนทุกใจก่อนแจ้งมาก็ไปป่าสะแวงลาสอดซอกหายังคงพาลาคือว่าลูกไม่กันได้แล้วก็นำมาถึงศาลายามค่ำตะวันตกต่ำปนเวลาทุกวันมาบ่ได้ขาดน้ำก็มาของญาติมวยผมมาแม่มาทีดูเสียโสมากกว่าเก่าผิวแม่เจ้าก็พอมองเปลือกไม้ห้องบ่มีสัตว์เสือปูก็บ่มีใจไฟเอือสิเนหามาฟังยังกำเจ้าปาลาโซนสอบ่ขึ้นพอของทัดลูกได้ฟัดได้ปราลูกได้นี้จากไปไกลแลนาที่นั้นนาอ่อนว่าพระยาสรีสันใจก็เสนามาตังเสนาละตั้งหลายได้กัดเตรียมควงมางวงไว้เพื่อจะไปหลับสนพระเวสสันดรน้อยข่าววงโกกิลีก็มีวานนั้นแลนาโยจะโกปีก่อนว่าโจจะกับทำหินักจัดมันได้รับลาจากตานมันได้กินอาหารโดยบ่รู้จักพามันกินไปหนักมากต้องมันก็หักแตกและก็ตายไปก็มีวันนั้นแลนาสารใจโยนารินโตอ่อนว่าพระยาสะเหสันใจก็เสนาในนำโมไปนาสู่ดงลีก็มีวานนั้นแลนาเตกันกว่าติข้ามทานังโหรัตนาปัจจเยอุปาคันจุงเวสันตโลอาหุดังเนพิขเวโดลาภิก
โกตักในปากเมืองภาเวสันตระราศีอยู่กิลีปากวางอาเตตังแดนก้อยกษัตริย์ไหลตังสีคือปุญญาลานกับตางปะนิวันบนมาสิบสองอโหเพนีหากลวงลายขอได้กันไปจุจอดต่อตาวลอดวงกดภูเขากดดอยสูงขอบวางก้อนเป็นตีอยู่สร้างปามเป็นทำไหลขึ้นวานจิงไปโลดติตาวไทยโยดสร้างสมปานก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้และนามหาราชาปัปปังนิธิตังขีญาสัพพนังนามวิเศษอันใดเตสนามายังมหาราชอันผาดากาถาว่าได้69กาถาก็บังคมทรงเลศสเดช อันดัมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุ คณะสถาสทนิตยานางสาวคณิกาก้อนสุรินทร์แม่ทัศนีก้อนสุรินทร์นายฝันนางจันดีคำมาตาแม่โบเรวเป็นโกนายพุทธเตจักนายพลนางแดงนางจันก้อนสุรินทร์นายสุนินทร์นางนิตยาอินทรเทพอาจารย์พระนิตาอินทิสรนายมานิตมาลิเรือนเงินอันนี้เป็นเจ้าภาพพร้อมกับด้วยคนสุภลักษณ์และครอบครัวสกุลมีฤทธิ์อันนี้เป็นเจ้าภาพกันมหาราชได้นิมนต์ท่านครูบาสมหมายวัดหนองเทียนปีนี้มันใส่สีผ้าไม่ชุดทุกปีเพื่อความได้นี่ได้เมตตาวัดเอาเต้นปีกูปีมนปั่นพรมนครับต่อไปเป็นการสักกติก็พระครูสถาพรพัฒนารังสีวัดไร่พัฒนาพ่อกำนันบุญเร็วพ่อหลวงวิสูตรพ่อหลวงชัยนรงค์เดี๋ยวก็ประกาศเนาะเอาประเคนเลย
ถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนะระโสยถามณิโจติระโสยถาอิหังโวเอวังหนตุสัมปติชามิอิมินาอภิรุปะอุภาลจตาเนตายะวัตุตาเนสะปริวารตาเนนะอภิจจาสาธาลนะสภะโลกิยะโลกุตตะสมาสัมปตินังนิพพานะปัจจโยโหตุโวโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตนะปูชาจักกตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนัมมโนปะหิทังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติจายักสิทธิธนังลาภังโสภิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังมุทีจยัสวาสตวัสสัจจาอายุจะชีวสิทธิวันตุเตสะพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยทุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลา สาธุสาธุสาธุ พระธรรมเทศนาบุกต่อไปการสักติ พระหลวงภิกษุพระหลวงคำแปลงที่พยะพ่อกำนันบุญเร็วพร้อมด้วยคณะพ่อกำนันบุญเร็วแม่บัวเขียวพุทธะพร้อมด้วยคณะแล้วก็พ่อหลวงชัยนรงค์ฤทธิ์คำก่อพร้อมด้วยคณะศรัทธาหมู่นึ่งดอยแก้วทุกหลังคาเรือนแล้วก็ของพ่อกำนันบุญเร็วเดี๋ยวเขาก็ประกาศกับของพ่อหลวงวิสุทธิ์มหาลากันดังปริปุณังสุดเสียงบอกเหตุสมเร็จสเด็จแล้วบอกไกลกลาบัดนี้ก็มาสักติลุ่งรายเลืองปางเมื่อจอมปินเมืองใดหลอดแล้วถึงเขาวงกดแก้วติสาลาหกเต้าก็มาบังเกิดโศกาลองลำให้เหตุวันใดปัทภาคลูกแก้วแก่นท้ายภาคไฟนานสมบัติต่อติตานสัตตาบ่ขาด
ตันใดตั้งใดไหนที่นานมิ่งเมื่อมอนหกหนอดดาวก็แม่ก้าวเหมือนฝนในดงดงฟังไข่เหมือนจากมุ้ยมางจากยีวาพวกหลีปุนเสนาก็ปากันมาเดือดดงยาวเยือกงาฝนตัวไปมาตีนันฝุ่นโบกขลาเปิดก็ตกลงมาใส่ตั้งฝุ่งบ่าวไพ่บนเหตุต่างคนก็สว่างโสกีจนแล้วดินานพญาสลีสนใจตนผ่านแพวลวดอังเจิญลูกแก้วเสวยเมืองพระบุญเลืองก็บอกขาดคืนปอดใดก็ลวดรับเอาขันดอกไม้ย่อมปิดพอกมาเมืองพอลูกศิษย์พระบุญเลืองต้นผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเดสนาธรรมอานุกรรมปิมังปัจจังอาลาทานังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาเลกุมันโลมุจจาลินตาสะลาติเลกันตังวัดลังนิวาสาเปตปาจุตตาสักลาทาหันสามิงาคตามกาปิมุขาเนวาทาเปตตวาตาสามิงปะเทเสเสอาปัญญาคาติปิขังคาติสุอาตังสุสังเวทีรามดามธรรมเตสันนามาส่วนบาเจ้าจะเลสันเลนุนเนางันเป็นนายหมู่เจ้านำปนต่อเข้าไปสู่ภายสุปากกว้างจริงเฮอตั้งตามที่คังโมจะเล่นตาสาลาสาปะทาเครื่องพมนาโนนาโนดวงงามยามเมื่อโดดยังคงไว้แน่ลูกเจ้าฟ้าหากแต่งมาก่อนทั้งมวลมี10,000,000,000เล่มก็ไว้แน่สะพอซึ่งมักกาคนรักษาอยู่บอกขาดเบื่อบ่เนื้อได้ราศีเสงตั้งโอกาติงและแดดจางเสือคงอ้างกินคนบ่กันตำได้แก่ริปนมวลหมู่
แอนเป็นต้นว่าจ้างรองแสนสะเคียนตัวแรงเวียนสอนยากมานิกาอันคำสองมือกำแห่งจังแก้วแควนทรงความโกนลายตามจุจอดดังคองก็กอดกำแคมโกกลาแคมบาลองสาสาจอคนจังมาสูกันไปข้าเถิดเสียงรูดดังเอิดตัวดูนี่บุญปงทุเรเมื่อกุมอากาศนากุปาเอ็มบนเจ้าตรงสนได้สัมมีพร้อมพามได้สัมมีพร้อมพามได้สิก็มีแลเหมือนนั้นพามหาสัจเจ้าได้ยินเสียงเกินเก้าแห่งเลกลเสียงบุคคลโห่ร้องดังสันอันกองดงไพเจ้าก็ตกใจเลื่อนหลากลอยว่าข้าศึกมากเหลือได้ข้าตายเสียแล้วยังตนแก้วสาลีสนใจแล้วพมกันแม่ตั้งหมู่เข้ามาสู่สาลาเพื่อจะมาถ้าสองเราราพี่น้องเงินอยู่แห่งห้องดงเรียามมาละพาเสียเวสันตระราจิงจวนขนาดนงเราขึ้นไปสู่จอมเขาสูงใหญ่สองเจ้าก็ตายบนดอยแล้วจวนนั่งอาทีเล่งก้อยพกพอยังรีปนพระเจ้าก็แห่งตนก็มีแลตาทางปากาเสนาโตสัทธาหาเตสังสุตวานานิโกสังพิโตดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุได้หันว่าขัญญาเวสันตาละลัญจาได้ยินเสียงโยธาตึกแหบลงให้แหบกังวลก็มีตัวอันสามลงให้ปันตัวตายเพราะตัวเดียวได้ไล่หมู่ให้สาสุดยันจาวาดุลามาทีน้องนาอันว่าเสียงกะเก้าโกดลาลิปนโยนทานันเนือปุนดิเงือเปิ้งปัวปุนผงมืดฟ้าอันคนแด่จังมาลังกันแม่บอกอากาศหนักแน่นับได้ดังป่าไม้เรือนจากป่าเจอตรงใหญ่ยังขึ้นซองเต็มตัวต้องเห็มมาปานดูแลนางนงขานเจ้าพี่เราตั้งสองนี้เหมือนดังเนื้อในดงอันพันประจงใจจอเธอเมียนหมดมรณะล้มกันมาทุกจ้องเธอตกปองลูกภูมิแล้วก็ลงการแต่งด้วยหอกเทียนกาฟันโดยพระอ
งามเมื่อจิโจมวยหมดเบอรอตั้งตายเจ้าเมืองต่างลายปองกระทำโตเขาคิ้วโคตรว่าเราบดีขับสองลานีมาโยมปาโกปีนินนาหากำลังบอนได้ทำหมดเลยมุญโยธาบัดนี้สองลาพี่น้องจะถูกต้องคนตัดลายขาดใจตาในป่าบ่รังว่าจะขึ้นไปเมืองส่วนนางบนเรืองมาที่ได้ยินพาลาสีกาวนางก็เล่งที่สันหมูเสนาลีปนโยธาลายบอดน้อยใหญ่เป็นพลอยลุงงามนางก็รู้ความบาเสนาตนแต่ก่อนจักมาลมพัดมนเจ้าจมหัวบ่เฮือตกใจกลัวสะดงจิตแต่ฟุ้งเวทนาจริงกล่าวว่าการแด่พระจอมเงาเจ้าอยากได้สลังได้ปาลมีตนเจ้าก็จักได้ถ้าลาพระญาสัพพัญญูบอกภาคนำสัตว์ออกจากโภคสงสารสู่นิพพานเวียงแก้วข้าเสกได้มาปันปองได้ก็จะไปปาลมีดังอักกีไปงานน้อยหนึ่งจักมาพอซึ่งนำมหาสมุทรบรอนจากโลดแห่งใดไปงานนั้นนาสอิปัจจาดำไปเจ้าหนอไทยก็มีกุลเนรนาโดดจากดังเขาสิเนลุลาปปตาอันหนึ่งโดยว่าพระปิตาเตลาจากโยเรญญาโยธาเข้าสู่อรัญญาปามาอันเจพาเงาไทยเมืองเลกายามเมื่อมาหาลาสีได้ยินนางมาที่เก่าแก่เจ้าก็ว่าแต่บ่ผิดมวนจริงจวนนางงามล้วนตวนที่เข้าสู่ที่ปันแนสันแลก็มีเล็ดนาตามาทางประกาเส้นโตสาธาอังหานิวัติตัวนารังละทังพุทธาเป็นตัวภิกขเวโดลาภิกขุตังอะไรตนทะลงสิ้นใจเก้าปันโกดผู้รุ่งโรจน์ด้วยสมาธิญาณปัญญาสนใจทันแถวจริงจะกับโดยนางแก้วพุทธสันติว่าเราทั้งสองจะเข้าสู่พระละสีโลกไทยก็จะกล่อมให้ขาดใจตายกุกปีจักพันภายเข้าไปก่อนเดือเจ้าพรตุยไปส่วนอันว่าลานนองไว้ตั้งกู้ก้อยเข้าไปสู่ไปหลังกะตำสางปีปากรักสันแด่เจ้าก็ลง
จะขอจางแก้วแล้วปานเรขายาภาเข้าสู่ยังติโยเวสันตระสีเพื่องานติเสกสองสักลีโลกเต้าคือภาพดาวสิมปีเหินยศเรื่องดีดังเก่าเป็นเต้าเล่าปอสองนั่นแหละนามหาสะโตพระมหาสัจเจ้ากับดังนอนาวราชเมื่อที่ลำปังเดเกิดหลอดว่าปอพระเจ้ายอดสนใจจะกะกายมาโสได้แก้วกุศลลวดหายพญาอันตัวบำได้สองแก่นไทยอยู่สาราอันราปิตาติลาโยเดญญาเตียวมาก็เล่นไปตอนปิตาแก่นไทยยกมือไหวแต่ฟ้าอันตานังมาทีปวันตาตินตนปอคงเก้าต่อปาตาแล้วก็มาเจียนจาเสียงวันว่าแด่พระผู้บานเจ้าคอยคาโนชื่อว่ามาทีตารงเกษีมวลเก้าขอไว้ตินปอนเจ้าจอบตามกองในเมื่อทั้งสองไว้ขาพระบาทเจ้าสนใจยิ้มใจดีลังลูกเก้าก็ลูกหลังบุตตามีน้ำตาน้องหลังไหลต่อลูกรักพ่อสิเนหาในเมื่อโศกาลำงับแล้วตนพอแก้วพญาจะพาสลายกับลูกเก้าจริงตั้งเก้ากะทาวากะเจโนโกสารังโบตังอันนามัญญังดลลาเจ้าสองพี่น้องยังอยู่บ่ต้องโศกอันใดบ่มีภัยงามปากบ่มีพญาวักไอสองจอมใจลูกลักป่อยังก้อยเลี้ยงชีวิตต่อสบายหัวมันนาลาเลื่อนแลยังตัวใดนักแก่ปอสันในอารานมิมูหินยงปีปิ้นเป็นเจ้าบ่แม่ลมหล่อพบตนงูสิงสนในป่าบ่แม่พบขามักกาในดงนาปัญญยเสือคงใจสามัญบอกปกปันลูกแก้วกับเล็กแล้วนี่ก็เจริญยามนั้นพระมหาสัจเจ้าจักเล่ากรรมมาจริงกล่าวกับข่าวว่าอันทินโนจิกาเตวะสาญาติเสจากเกติสาดังนี้ข้าแต่พ่อปัญญาเป็นเจ้าอันว่าสองลูกเต้าอยู่ดงไรไก่เมืองเราแคว้นมาเพื่อข้าหากดอมได้เหตุคงไปหาลูกไม้หาได้จริงเขามากินพูดหัวมันเด่นและหัวจ้าโคตรได้แล้วหากนำมาเลี้ยง
ตนละไปนาชีวิตเพื่อจริงหันมามีอาการใดละกันตามได้ยากนักหนาเพื่อข้าเป็นตาปัสสาละสิตุกยาเขตได้พระธาตุสมบัติใดฐานะใจสกต้องก็มาสนใจเพื่อสองพี่น้องผู้รู้เรื่องทองกองดีคือดังสารทีวันแน่เมื่อสอนเธอมาอยู่ในกรรมและแม่พ่อเธยคันแด่พ่อพัญญาตนโยศมากแต่เมื่อเพื่อข้าพรากจาก10 ปีไพ่ขับหนีมาอยู่เต้ามีกู้ปอสองตนข้าหอมเรื่องไลลาพอได้รากนาพระปิตาและปัญญาตนแม่ตุกนักแก่นั้นหันเพื่อข้าสันโลกไม้ทุกโศกไม่หัวใจเขตปองหันนางสลีดงใบของเจ้าตุกคำเจ้าทำหมดใจและแน่พ่อเฮยเยปิเตสิเวเสทันสาคันแด่พ่อพัญญาเป็นเจ้าข้าลูกเก่าพ่อพัญญามีกรรมหาฐานะใครได้ยังไม่ตายแก่โลกาคือว่าพัญญาอันรู้ยิ่งรู้อยู่สิ่งใหญ่อย่าทำข้าได้กระทำเจ้าจารีและนางกันหาคือเป็นปาลมีบอกแอกและเขาพัญญาสัพพัญญูลูกข้าเป็นใส่ใจสืบเจือเป็นเดียเอื้อใจเติมไปได้ถึงมุทาพิเศษอติเรกราชาพระบาปนานำกว่าตีแล้วดาจำไปตีลังใสจำเล่นดังใจน้อยแกว่นตีงัวพันลังโกโลกดนใจบาปุนพามานมันเอาลันแต้วกว่าปุนป่าไม้ดงดียังบอกดูว่าจะมีกันหาลูกค้าไปลอดแดงฟ้าเมืองเลยน้ำจะหลอนว่าพ่อพญาเป็นเจ้าอยากรู้ลูกเก่าไปลอดเมืองใดสงสัยใจตั้งคู่เพียวว่าพ่อยังรู้ข่าวส่องสลีจุงนำเอาข่าวสันดีมาเล่าให้ลูกเก่ารู้สัมพันธ์เพื่อข้ากองหันบ่อน้อยยังพระยอดซอยสองสาลีโศกทุกข์มีใจจะกาดิ้งหาลูกกับพระเย็นผ่านเมื่อนอนตาองค์ขันสนใจจะคอยข่าวสารนิตันเดือแจ้งจริงแสงสว่างกะหาว่าอุโภกุมาลานิกิตาดังนี้เป็นต้นดูว่ารักแก่พ่อเป็นเจ้า
นันแก้วปูถึงเมืองพ่อบอกเฮอเครื่องใจเจ้าลวดไทยเข้าโลกเต้าออกเป็นตายของอันใดบ่น้อยและอันใดน้อยไทยกุมารดำดังอาการแห่งเจ้าสั่งไว้บาดนี้พ่อก็ได้ลานตั้งสองยังมาจอมหลังกูพ่ออันจากเขาโลสาลานี่แลมหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าได้รู้ข่าวสารนิทานลูกตนปนจากข้าไว้นาออกเป็นตายเจ้าก็มีใจจงจืนแล้วตนแก้วจริงเก่ากำจาว่าคันแด่พ่อพัญญาเป็นเจ้าโยตัวเต้าสิบปีพ่อแม่ยังก้อยอยู่ดีบอกใครยังบ่นใดต้องโศกกันใดยังสุขใจพร่ำพร้อมบ่ลำบากกันใดงานหนึ่งนางสรีลงไว้ตนแม่บ่เท่าแก่ปานใดส่องตาใสแผ่พอดก็ยังคอยเหลื่อมปอดตั้งมัวนั้นจากแล้วบางลำมาสนใจตนปอตั้งหน้าต่อใครขาว่าดูแลเจ้าลูกหลานแก่พ่อก่อนยังก้อยอยู่โศกขาสวัสดีทุกคำเจ้าบอดลำบากไว้โลกาพระมารดาโตแม่เจ้าบอดลอยเข้าเสียไว้ตายังใสไว้ยิ่งงามส่งสิ่งสักเมื่อนี้และแม่ลูกเคยมาอาสามเจ้าขาดนิ่งแล้วเล่าหันกวนจางใครทำหายานตั้งมวนกะปอแต้วจริงก้อยต่อกะทาว่าข้าแด่ปอพัญญาเป็นเจ้าโลดงามเรามีไหลกูยังตั้งอยู่เป็นดีจ้างสารดีตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังจำนำดีเดินเดาเป็นดังเก่าอันจะคงโยธาทีทุนยังก้อยตั้งมวนอยู่สันดีฝนยังมีแต่ฟ้าให้ฟ้าอยู่กับตำนานและเด้อพัญญาสนใจเป็นเจ้าก็กล่าวตามเล่าสัมปันว่าดูแลเจ้าจอมกวนลูกลาแก่พ่อเป็นเต้านอสิบปีรถเรายังมีหลายซ้ำบ่รู้คำสักอันจ้างไปสานตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังก็จำนำในทวนที่คือก็ขี่เตียวไปหมู่ไทยตายสุขมาเข้าของหาเจือจานฝนตกดีบ่จะใครฟ้าอยู่ยินดีมากนักเล่นนาได้เมื่อแต้ว
ตั้งสามปอลูกยางพงโหกจากใครไปตั้งแล้วส่วนนั้นบ้านางแก้วละพุทธนีจริงมีใจดีเกิดจอดถึงเต้าย่อตั้งสามมาจากบรรเทาความโศกเศร้าน้อยถอยเบาบางบาดนานี้อีกวันนั้นเข้าไปสูดยางลูกแก้วกูแห่งตนนางแปดลูสันนินแล้วนางแก้วรักพุทธดีเมยอดเดปาเลบานมอนโมก็เข้าไปสู่โลกแก้วแห่งตนยอพระอานนมือใส่ก็เอ็นโดทรงเจ้าเป็นตกงานนี่เสียสุขมาลำบากไฟฟ้าหาครับนี่ลูกภาค10 ปีแหล่งดาลูกปัดไพ่ฟ้าและเสนาลูกกูมากลางดงรักแม่ลูกกูมาแผ่อยู่สันนิลูกกูมาเป็นลาสีทุกข์ยากได้พากจากกูนางกันว่าลูกกูบอดลังดีหม้อไฟฟ้ากองบอกคงใจนางนี้ตาลายหาบนาหันลูกกำทาทำหมดตายย้ำนั้นพาละสีตั้งสองพี่น้องกันอยู่แห่งห้องศาลากันหันพระมันดาออกเจ้าอันกาติกาลากลูกเต้าเตมมาส่วนอันว่าพระญาเอกสันตะลาดก็เรียบยัวลิญาเตมานางมาทีปิมปาตนคงแอนก็ลุกเล่นตำพวกเอามือตุ้มหัวใส่ก็จวนการกลมเก้าขับตินออกเจ้านังพูดสาดีนางมาทีงามแม่ขันเจ้าแม่เหลือหัวอันเป็นแม่ผัวมาสู่อยู่บนใดลูกไปนางสตินมไว้งามแง่ไว้ตินแม่ผัวตนว่าถ้าเป็นคนสาไปแม่เจ้าข้าข้าคงเก้าไปดินกันนางมาทีไว้แล้วส่วนโลกเที่ยวจันลีและกันหาอันเตียวมาตำหลังแม่ข้าคอยมีหมู่เด็กน้อยน้อยอันเป็นปาเด็กบ้านก็เข้ามาสู่อารามตนแม่โดยสวัสดีแต่ไกลตานังบาทียังอยู่ในแก้วกุศลานางก็แม่ป่วยเฮตาเล่งแล้วยังอ่อนตางอันลูกแก้
นนางบอกอาจจะตั้งตนอยู่ได้ก็ร้องรำให้เล่นเข้าไปหาเหมือนดังแม่งวนนมโลกอ่อนอันวิ่งไปตอนโลกแห่งตนส่วนกุมารสองคนงานแม่ขันแม่มาแต่ที่ไกลก็เล่นเข้าไปหาตนแม่ร้องให้แผ่คุณพานีนางมาพีมีน้ำตาไหลหลังให้สะเอินกักกังตกใจมากพรากโลกน้อยหาขึ้นโสมนางพาลูกถึงแล้วเล่าคันโลกแก้วกาวจอมควันนางก็รีบปันไปกราบลูกเก่าแล้วก่อนนำเข้าสู่อาสารมนางลมดังโลกร้อนได้ถูกถึงใจตนนางนาไว้ญาณดังแม่มดอันที่เข้าปั่นหัวใจมีน้ำนมมาเลยออกมานอกตนนางไหลแถวกลางรอดต้องอยากร้องไห้ก็เสียใจหลังเล็ดแน่นังแก้วแม่มัดทีนางมีเสียงแหบให้ตนแก่นไทยนักหนากุ้มตาดำมืดสาวก็มาสยบตาตั้งใจต่อตายังตนฟังหลวงแนมเหนือพื้นแผ่นทอดานีส่วนเจ้าจะลีแม่นางกันหางามแน่คำนางแก้วแม่สยุกตายตาวนอนนางแทบแบ่นส่องเจ้าเล่นมาปานเต้ากองกันเหนือแม่เจ้าน้องแผ่ตนตายเมื่อสองสมมาสาที่กิ่งเรืออกแม่น้ำนมแผ่น้องลายเข้าไปในปากลูกแก้วจุ่มหลอดแล้วหัวใจพี่ว่าน้ำนมบ่ไหลหลากเข้าสู่ปากสองนมวายเด่นว่าหัวใจมองแข็งแล้วสองดอกแก้วเด่นตายเหตุน้ำได้ไข่แข็งหิวหอกเด่นตายไปในเมื่อลูกรักษาโยกเต้าแล้วเต้าเวทสันดอนมีใจงามวันศกไม้ก็บอกอาจจะตั้งตนไว้ได้ก่อนเต้าแล่นคำไปกายเต้าสยบตาวันนั้นแหลมนามาตาพิตาโลกันว่าพ่อแม่พันยาเลิศแล้วหันสองลูกแก้วเล็ดลานหัวใจบันพองแผ้วสยบแล้วเต้ากองกันส่องจอมกันบอกอาจจะตั้งตนอยู่ได้ก็ร้องลำไห้สยบมาตาคำแลนาตาโต
โกตนอยู่ก็ร้องไห้สยบตาไปตั้งมวลก็มากวนฝนมีมากอาสรมพุทธาเด่นวังดังป่าไม้ลำส่งองค์อาจอันลมอยู่กันถ้ามาหากมาปักเธอเต้าไปก็มีท่านแล่นนาถ้าสามิงคันเดในขันนาดยามนั้นโกลาลายลาก็เกิดมีมานักแน่ตัวปาปาตาและแม่น้ำตั้งเถื่อนทำและกิเลมหาปัทถวีก็มาไววันก็สนานแน่โลอันฝุ่นกลัวข่าวสีเนโลก็มาอ่อนน้อมไว้วันก้มไฟมาน้ำสมุทรกุ้งกาก็มาคมเกือกหยาดยาวเยือกดีฟองสองสะบานแดนจันทร์ฟ้าตัวกว่าแท้โลดมหาพรหมก็มาเป็นโกลาหูใหญ่มาสะพอนาซึ่งเต้าปัญญาและเศษนา60,000เต้าบทจืนสักคนนี้แหละนาสักโกอันว่าปัญญาอินทิเตเต้าไทยเวตันนาว่ากูกุลอินตาหุดดอกเธอฝนตกต่อเศษนากำตั้งทัญญาดอกไทยเธอตัวดาวอาสะลมเดลมิดฝนตกลงถ้าสอดเธอเป็นโบคารวะต่อตามลงมาตัวดาวกลางจุมนุมเต้าคาติยันลาโทพระองค์ได้เมื่อฝนตกลงถูกต้องตัวแห่งห้องอาสโลคนคงได้บ่มาใครจุ่มน้ำฝนก็ปิวแต่บนนี่ผ้ากาบจากเว้นนี่ไก่ไปฟันบ่ต้องมาถูกต้องสักคนฝนตกลงไปฟันตัวหลากเป็นดังน้ำกับจากใบบัวลูกได้เจอว่าโภคาตาปัดประหารฝนอานานาตกลงมาจุ่มเต้าคติญากับหมู่เสนา60,000เขานำจุนแดวลวดนาสัจจานเหตุบ่เคยหันปังก่อนใจอ่อนโดยสมปานในพระผู้ปานตนวิเศษในของเขตอารามวานาเล่นนาตามาทังปักกาเสนโตสัทธาสมาคตานังญาตินังมหาโคโสอัญจยาธาดังนี้เป็นต้น
จาก็จุมนุมยังญาติกาพี่น้องในแห่งห้องสลมโบสถ์คนหลวงตกในลังทังตัวต้องธรณีในกีดีไหลจุกำแม่น้ำใหญ่ตีฟองแผ่นดินร้องไว้วันพักตัวแฟนของจักรวาลฝนตกนั้นมีกองฟ้าล้วนร้องเสียงคมปังเมื่อพระอุดมสมสู่จุมนุมหมู่เสนากับปัญญาติกาพี่น้องในแห่งห้องเองมาปันเหมือนนอนแดดนาได้กาลานอนดาวแกติยาลาหกตนเกิดพาญาสนใจตนบอกมาตั้งต่อพุทธดีเวสสันตลาลาสีข้าวนางนอนดาวแม่มาทีตั้งจาลีสติงามแม่นางแก้วแก่กันหามาจุมนุมกันในศาลาแก้วผู้พันลีอยู่ยามใดพญาสนใจแง่ราพระบาทเต้าบุญเรืองและนางเมืองตนแม่งามมาแก่เศษนากับตั้งโยธาพมผู้อ่านเข้ามาสู่อาสารมก็แม่พระโนมือใส่ก้าวไหวขึ้นก้าวอยู่คนก็มาอาธนาโตเจ้าขอเชิญลูกเต้าเมืองเสียงนั้นไว้ขาคมนาราภาทันนาว่าข้าแด่พระปิตาโตวิเศษเจ้าจงพระเป็นละสีเจ้าอย่าอดเป็นจีลำบากอย่าอดอยากกินโลกไม้ในดงอย่าอดถ้าลงดังเสือลายเม่นสาบเจ้าอย่าฮึกอย่าภาวนาเจ้าจงไปเป็นพัญญาเสวยราชเป็นเจ้าจังเพื่อนอาจเลือจ่าเจ้าจงเป็นพัญญาตนใหญ่คือไผ่ฟ้าจมบานเป็นเจ้าจังสาเลิศแล้วเป็นเจ้ามาแก้วใส่อันคำตั้งเปลี่ยนคำมาลากอัสดนหากเตรียมไปเป็นเจ้าแก่ไทยไตไผ่ฟ้าของานและอาถรรพ์นาแม่บัดทีเมื่อแดกวันแก่เจ้าบัดทีจุงพระของหอกันดีวางไว้กะตั้งกะเจ้าลูกไม่ใส่ผ้าลาไว้ตังเสี
กันดาวจอดทองขอท่านแน่เจ้าพี่น้องตุงดาอำเมอว่าอันว่านั้นแลนนาสากติญญาปาปังเนเทตาขียางอันแก้วยังห้องจับกาติอันพันดับขาดาโดยกาว่าอันใดสามสิมุกทาก็บังกุมสมเด็จสาเดช นามยังสาธุกลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันสกติเทศนาโดยท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าวาดวัดบ้านใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลยางคามการเทศก็มีพระหลวงพิสูจน์แม่หลวงคำแปลงทิพยะพร้อมโดย แม่จันตาบุตตะป้อวรเทพแม่จันมหายาโนอาจจะนางพรพันธ์ชมพูศรีจันเดชคุณธรรมดาบตำรวจยุทธนานางกินตนาดินเกตนายแดงนางวรรณาวิชัยพ่อน้อยอินแม่แก้วอริยะ อาจารย์ธนาพรสมใจอาจารย์วิภพจันทร์ชยดาล่านันตานายเจริญนางบุญทองมหาแร่นายสมเพชรนางนงรักนางสุฤทัยธนัญชัยนางลำดวนบุญถนอมนายมานพวงศ์นันตาอาจารย์อมรรัตน์กันทิยะปลัดสุภพนางปาณีกันทิมาพร้อมกับด้วยพ่อกำนันบุญเรียวแม่บัวเขียวบุตตะมีเจ้าภาพแม่จันฟองนางสาวสุริรัตน์อินสุเทพจันทองอินนางจันเปงสุภาอินนางเหรียญโพธิเดชพ่อน้อยจันทิพย์ แม่จันเปงจรณะประเคนเลยเนอะนางแก้วมาทับวงนายประเสริฐตาลปินนางจันเพ็ญปินตานางแก้วกล่องมานางรัชนีชัยอินตะนางจันตามหาวันนายมีนางทาปนัญชัยนายสมบูรณ์อินทภูลแม่ทาแสนใจบานนายสังวรนางสมพรอุปนันท์นายสรวุฒินายยุทธการแสนใจบานแม่จันคำกองพร้อมด้วยพ่อหลวงชัยนรงค์ฤทธิ์คำกองแล้วก็การพิเศษมีหลวงพ่อท่านพระครูโสพลศิลปาคมและคุณประสงค์คุณพันนีครัวพรสวรรค์อันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพเอาละเนาะต่อไปก็ตั้งใจรับผลขออนุโมทนาบุญกับสัมมณศรัทธาและมูลศรัทธาจุตนจุองค์จุผู้จุคนที่ได้ร่วมกันกระทำก็เป็นบุญบารมีในการเทศมหาจักรเดือนสันดรจดกในวันประเพณีเดือนนี้เป็นปีพุทธศักราช2568ปีนี้เจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาต่างหลายหากกระทำได้แล้วในการละบัดนี้แม้ว่ากรรมกรรมหาธนาได้ตั้งได้คาดได้ระนึกคือใจผู้ออกปากหากว่ามีโดยประการสันใดของอันก็ดีเสมินจันตุก็ขอจุงประวุดมสม
สารวุฒิจุยังจบประการพระบุญกุศลนี้ก็ขออัญเชิญเทพบุตรเทวดาแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจุตนจุองค์อันรักษายังระวงของเขตวัดพระราชเจ้าสรีจอมตองที่นี้ก็ขอจงได้มาเป็นสักขีพยานมานุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลจิมต้องสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาที่ได้ร่วมกันกระทำบุญตานฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจากในค่ำคืนนี้ขอท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละเจริญไปด้วยโชคใจไรยะดาภสการได้จุ่มได้เอากันได้อยู่กำจูยังวรพุทธศาสนาแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าสื่อไปหน้าเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนนั้นจุจักมีเตี้ยงแต่ดียะถาวริวมหาปุตตะปริปุเรนติสากะดังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโตปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาจอยยะสิทธิทานังลาภังสุติภกัญญังสุขังพลังสิริอายุจักวโนจักโภคังพุทธิจยัสสวาสตวาสัจจะอายุจสิวะสิทธิปวันตุเตจยาตุภวังจยะมังกลังจยะสุขีภวันตุเตจัตตารโอธรรมวทันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุ ผมว่านะตัวนี่กับวัตถุเลิกบอเดี๋ยวว่าตัวเตี้ยคืนไปกันนครยกเข้ามาเลย อาจารย์วันนางวันดีศรีพิทักษ์พร้อมโดยคณะนายประวัตินางบุเลิศนานาพันธ์พร้อมโดยคณะขอรัตนานิมนต์ท่านพระครูสังฆภารวิมลเจ้าวัดพระบ้านมอนสังกัดแปลงในคือเทศนาธรรมกันนครอาสนาฟังหนีไปไหนเด้ออยู่ก่อนใครเลิกเมื่อโลนไปแจกผลไม้หมดแล้วเนี่ยผลฟิกบ้านแต่บ้านมันใครไปตอนนี้ห้ามเมาเด้อฟิกห้ามฟิกเด้อเอาคนอันสองอันได้ไปเอานักอย่าไปกิโลเอาน้อยๆอย่าเป็นบุญเป็นตาลถ้าเอานักอย่าไปกิโลก่อนจันโจนนี่นาเลยใส่ส่งก็มาเล่
วเล่งจันจากแดนพัดหานเข้าไปสู่ฝ่ายแนเขาพายุกันทอนลำดับลำดามาเถิดพระนครกันใหญ่กว่าฟางเมื่อพระเจ้ายังมานั่งเสกสร้างเสวยเมืองเจ้าก็มาขึ้นกอมคืนโบเลวเจ้าตนแก้วไข่ฮือดานพญาอินบันดาลลุโลดตอดลงมายังสันตาลักษณานภาลาจิตสิ่งเจ้าฟ้าจิงวางลงตกเต็มพงพระนครจุดาวโยตั้งดาวถอยสิ่งโอยตานขอลาพนาโลกศิกลาโพบานตนผ่านแผ่วเพิ่นนั่งเต้นแก้วเตสนาปอขอเมตตาล้อมดอกก่อนมาแต่เก้าทลาบต่อเต้าโลดเถิงไปอันเป็นนิยายธรรมหาจารย์อันพระพุทธเจ้าหากแฝดกฎหมายว่าโอสัทธานินาเลยก็เอาก่อนแม่น้องยังใหญ่สักขาอินคอมขอพาคอยละบอมจนสุดเสียงทานปอด้อยอย่าด้อยคือหยุดโยนยันแต่น้ำน้อมทอมพองทลาสาธุสาธุอนุกัมปิมังพัจจังอัลลาธนังกะโลมาอะหังนิวันทิตวาสาสันนตาญาโตพุทโธเมนะโทขอเอาพระพุทโธไว้เป็นที่จางกับตังพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นสรณะก่อนสิ่งใดนะอาจจะเพื่อแล้วสมกรรมหาทาน
ศรัทธาและโมละศรัทธาใหญ่น้อยอ่านมานั่งเรียบร้อยอยู่ฟังธรรมอาตมามอน้อยจะขอกล่าวถ้อยไขขาก็กลัวว่าจีกรรมมาปานบาปกรรมมาถูกต้องเป็นเลวอนบ่วงต้องหรือไก่จากหนอตาดีหากเพศแผกเลิมก็กลัวว่าจะเป็นบาปมาเสีขอพระติทะไหลผ่าเนยกโตดโอดข้าขออย่าได้เป็นกรรมตัวหยาบจ้าติตามจองตัวตานลาติญากาเลในคืนนี้อันวาสตาเมพระจาก็มางามโสภานหมดใส่สว่างลามโมดาวเวก็มาเล่นอยู่บนหน้าฟ้าหอมเมฆฟ้าอยู่ลุยลายแหมดาวเดิมนั้นชื่อว่าดาวงอนหางก็มาหยาดใยกันไปเจ็ดดวงเป็นปอยปอมหมู่ดาวน้อยดาวน้อยและหมู่ดาวสะเปาคำดาวจังดาวมากหนาหนอก็มางามโสภานสายแสงอยู่ใหญ่ใหญ่แหมดาวเนิงนอนชื่อว่าดาวพระกาก็มาส่องแสงย้อนย้อยข่าวสายเป็นปอยดาวหมู่กองโดยใหญ่บ่อน้อยก็จับมาตกต่ำลงไปลาติญากาเลในค่ำคืนนี้ก็มาเป็นวันเดเตเท
วันสร้างกุศลบารมีภายแผ่กว้างพุทธามหาเวสสันดรเจ้าจางอานิสงส์มากมวลมีผู้ใดฟังแล้วก็จะมีความสุขนาทีกิจการเดสมกำไฟแห้งบ่เมกาดวางผู้นอโคนผู้ใดฟังแล้วจะเกิดพละโภปาลมีดอนเหมือนกันจูโภอานิสงส์ธรรมจากสงฆ์โยเมื่อใดอยู่เจริญดีวันนั้นแลนางนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตโตมังหันสันโตปิกะละสัตถิงกะละปันโตอิมังกะทามังหันสันโตปิเมื่อนั้นพระมังหาสัจเจ้าตนพระเสริฐภควละเลิศพุทธังโกนสุดกว่าได้ยินกำให้ตนเขากลับไปในบนให้สานเด็ดโดนเมืองต้นดังเก่าเป็นตาเล่าสองตีกำได้ดีและจะเป็นน้ำเจ้าจริงจะเกิดแก้วปลอดจากแนวเขาลงให้เขาปงพดโตดกำไรสดไปหลังโยผงจังลมไว้เจ้าจริงไปกำมาปรามเป็นตาต้นป้อคนถ้อยต่อเยียนจามกบมาเก่าเป็นกัดทางว่าทำเมตนั่นละจังคันแต่ปรามเป็นตาเฮยนั่งเกล่าออกอันเจิญป้อประญาจงลำเบิงทองไทยยังกำอันใดยุ่งหยาบใจสุภาพควรก่อนทำเมตนางข้าก่อนได้ตั้งอยู่ในลานจานทำสิ่งข้าก็คิดว่ายิ่งแต่ดีเลยปล่อยว่าโตขาดนี้มีคู่เกือบเพราะว่าข้าได้เกิดจางแก้วเพื่อเป็นตาบ่จ้อยล่างการเจ้าเมืองจับดีมาป่าจางแก้วหาพองเราเกิดเดียมเงารวมคอยตั้งแต่เมื่อขาดน้อยหน่อยเกิดกับบุญส่งปานข้าเกิดตานเขาญาดังเลือป
เกียรติจะสมเสียจันไรเจ้าเมืองน้อยและนิคมนอกรอมตุกขอบปนามีโกรธหาเที่ยวโกรธนอนโอดยิงใจและหาคนในสะโศกรอมตุกโมเสงสาเมื่อไว้ปรามเป็นตาตนพ่อปลอมกันสอดเสียควันตนจับลานับทานนั่งเก่าก็บอกปองลูกเต่าบอกเพชรก็บอกติดต่อโดสันได้โยตามใจเขาว่าคำแค่กว่าปุ่นกลมโตดข้าเต่าใหญ่บวงหาบ่อใดยินตกไม่เหลือใจบ่อไหนอันใดเมื่อบิงบาดโตเมียฟิงเที่ยวนี้มาเป็นจีจงป่าโลกหมายลาสาวแบ่งจานบัดนีปลานับทานนั่งเก่าปอยเอาลีฝนไต่เต้าจดเจอจากแม่นิมนต์พาเมืองเรายังลูกรักเอาควันพิษมาลองดูจิตใจคอยทะลิตาถอยข่าวจางใจสตาแนงน้อยจอยลูกเต่าบ่พิษปอบลัญญาเป็นเจ้าจงคนนั่งเอาเล็บปนโยนตามสอนเด็ดเมื่อจูสอนติข้าจองขอเป็นจีต่อเท่าทองขออันเจิญปอบลัญญาเป็นเจ้าจงเขินเมื่อสาวาเมืองก่อนดันละพ่อเอ๋ยเต้นนอนปลาญาจานนี้ตันใจได้ยินคำเตือนสดเกิดทงตอนเต้นตอนใดการทำเพศเป็นนิจจากการทำเนื้อเกิดกำเพิดกินแนงจะออกเป็นใจลูกตานถอยถูกเป็นกาถาวานตามปิญญาโกตักกามโดกาลาเจ้าโลกลาฟังคำพ่อเจ้าอย่าได้เกิดมอใจเมาโลกลาเกิดกังเป้าโอปอหวังสืบต่อวงศานั่งปาลาสอนให้เธอเขาตั้งไปในธรรมตามที่ปอดในการตั้งไปแล้วขอลูกแก้วโหดคุณนาก็ได้ฟังคำเจ้าปันลามาสนต่อบ้านเจ้าจากล้มหล่อเมืองตนพ่อก่อนได้สร้างงนพลังพาเจ้าอย่าได้อาฆาตไว้ในใจพระจอมใจลูกปอจงสิกสั่งปอกินเมืองเป็นเท้าลงโลกลาไตลงฟ้าภาพสีปีแต่เตอตินานเจ้าให้กำกองเจ็บบาดตอนรอบนิมนต์ตามที่ลาดปิตาทอดนอนหมู่เสนแน่แรงอามาตมังหาดเล่นลาดเตรียมตอนเกิดรวมวันปรำบาดในสังฆลาดปีคานล้อมโยทางหัน60,000นาจอยเจิญจมบานลูกอาการสร้างกล่าววามราชย่องเจ้ารอบนิมนต์ล้อมทุกคนเพิ่มปราบกงเก้ากาบบังกมอันเจิญบานลมที่ลานเกินโสภาษาอสองจำละองค์เกตเก่าเมื่อไฟเศร้าขัดสียกยามตีลังแล้วจับภาพแผ่วจุมโป
สัทธาโลดโยยศแผ่เป็นเจ้าแก่4 ปีก็ควรจัดและเมื่อนานเจ้าก็สันเด็จขึ้นสู่พระพรนาสันลามแล้วเจ้าก็เอาผ้าจีบอนจีบไว้ปลาเปลือกไม้ของข้าลำดับมาตั้งไว้เนื้อเหมือนวินทรงกองแต่วังพุทธหักในลำมิดไม้นั่นแลอีตังแม่ญาญาสัตนังอันบาพังบานาสัตนาติใจกูมาอยู่โดยแน่นสลอม9 เดือนพร้อมเต็มตอน15 วันไปเพื่อกูบอกไกเบื่อจำวันเป็นตีกูมากระทำสมณธรรมวิเศษเลิศเป็นเหตุโอยตานยังส่งโกมานพี่น้องเมียรับรวมห้องเป็นตาเป็นยอดตานับบาลาปีตวนใดดินแพ้ไว้วันเจยจมสองอุดมผ่านป่าเจ้าก็หย่อมือตั้งนาพรตาติมตึงโกดีอิน3 รอบไฟนบนอบหอมลาโดยเตนเต่าห่างแห่งตามเป็นแป้งบวชลาดปลาโมบอนต้นก็จำนิมนต์โลกแก้วหนอบุญเลืองแล้วก็เวทเมืองแผ่นกว้างเมื่อนั่งสร้างเบเมืองแก่ป่าเลื้องนังปานขึ้นสู่พระสัตย์หอดทรงจอมละองค์เก็บเก่าแล้วก็จริงเข้าสู่หอดใจผ้าปืนใดควรขาดเรื่องหยวดแผ่พรยอมมีวานเบียงมงคลตามลงปราณรับตนสุขตอดองค์ทรงเต้าแทนสอดเมาหน่ายเลืองแหวนความเหลืองสุขตอดเป็นดินตอดจิตตามปราณตอบด้วยแก้วปะพานและปะตอมดังบวชดังกดหักผิวเทวว่าจีนลำเป็นเปียวเมียงมงรัศมีพุ่งเหลืองลายตับติมใหญ่นินเนตแก้ววิเศษก้าควรเมืองวิตุนเหลืองผ่องแผ่วฟันดอนโดยแก้วพัวดินโสดปลาโมงโกดพกความเกตตองวิเศษโยมปมเธอสัตว์นี้การใจอยู่ยุดแผ่เธอนอนแก่สัตว์โลดยอบยมโจตกเตศขึ้นขี่จางวิเศษมงกรโยตาปนไหลหลังจะพังเมื่อปลาเจ้าฟ้าปลาอาสัตลมโยธาจงจืนจัน60,000 ปอนด์ปูนคอนโยตาปนเปื้อนจังตุกตาอ่างคนเล่าเกิดเตียงเงาร่วมเต่าถือดาบเงาลาวังน้อยพระจอมจ้อยหนอเต่ามีปีติยาวยินดีกันนางมาที่ตรงเป็นเขาเปิดทรงเอกยามดีเสวินางเจ้าสีปีไหลหลังมาเกณฑ์กังไฟปานว่าฟ้าแด่พระเวสสันดรเจ้าจงรักษาแก้วเกินทานองเป็นจาเลแฝงอกแม่ก่อนหาแผ่บอนลำพันเต่ากันตอนตนพ่อมียศต่อติดตามสักดีกันใจแงมยิ่งป่าจงรักษาโลกราคาจอมเมืองแต่เตอติด
นอนหนังพุทธสันติตนแม่เจือเต้าแต่มหากษัตริย์เลือดเล่งลอดจอดเรื่องงานตั้งเสื่อมหาแต่แผ่ทะลมเครื่องรานนับองค์ควรทานอ่านแรงเป็นลาทานดังการของบวชลานจัดลินใส่ข้างโอบความเหยียดจดเด่นจอยไปไฟแก่นางมาทีสันลีสัมไปสั่งคนใจเจ้านางวาดแรงแต่ตีปล่อยไปแต่จงนางแก้วยอดปามาเทสาเดสาปอยนงพาใหม่มีใจเครื่องพานิทันใดมีตกสิ่งจงเจ้าจอมมิงพระนับตนแต่เตตามัดทางการทำลางก็ยองดังเก่าพระจำแสนสำเล่าสองตีจำเก่าห้องนางเต้าลาจะมาเตอันพระกอบด้วยปัญจางพลานาตีหางแห่งนางเต้าเป็นปิ่มใจแน่ของไปข้าเป็ดสั่งปูนทิพย์ยังเป็นสมลังสีลมเลิดฟ้าสมควรโดยผ้าเพิ่นได้กำปาสิโกโอนตุมปัลลาภาจำพวกหนึ่งเจอโอนตุมปละตายลาเลียผาจะเลียกลายสันเหลือบเดิมพันภายเพิ่นโดนลำเลิศโสดกัดเองบะมีที่จริงเตรียมแต่ลายจะแหลกโกนโดดอกฟองโกในแผ่นผ้าไทยลมป่าบ่มีปอตองแสนคำปองแป้งกาบอนแดงละลายละบอมเสื้อน้ำคำริมแถบเจิงใจแลบหย่องโยมโลบลิงลงตรงตอดเตียวโลกนาเกี่ยวไปเถื่อวอนล่อแหลกกันพับแผ่นตัวเต้นแลนบินบนดอกดวงโสไหลกันจองปอนการกินแก่สอนเมตตังลูกมังกรเอวจอมลดเกลือกินกันดาบิลายตาตังลูกเดียวสังกาพรตาหนึ่งมีตังโลกินนาลินาดอนแห่งปอนตาหนึ่งมีตังลูกมาลิซ้อนกินหอมกลายตาหนึ่งมีตังโลโกบนไปกับอาผู้เพิ่งลาจมดวงตาหนึ่งมีตังโลดวงลอยร้อนเมฆตาหนึ่งมีตังโลกนกกาลาเบกแรงองศาตาหนึ่งมีตังโลกนางเมฆลาอันมาลอกแก้วงามผ่องแผ้วแผ่ดังสีตาหนึ่งมีตังโลกลาจะสี่ตัวแก่นกลาตาหนึ่งมีตังโลกเมฆฟ้าเหลือน้อยบนตาหนึ่งมีตังโลกสายฝนฝุ่นพอตาหนึ่งมีตังโลกปากไม้พงเป็นจอแสมบายสันหานไว้กิ่งกองวันอ่อนน้อมไปมาตา
มีตั้งเทวดาให้เขาตอบสำแดงบอกกุศลตาหนึ่งมีต้องโลภมหาจรเอวกากาหนึ่งมีต้องโลภโลภสามนาใส่ซอยสองวันตาหนึ่งมีตั้งโลภขอสิเนรโลกผ่านหมายตีมตาหนึ่งมีทั้งโลกโสขีและปาลีนตาหนึ่งมีตั้งโลกนาตียาวยันฟังเป็นตาตั้งสมุตัสสะปอนตาหนึ่งมีตั้งโลกโอดอนผลติบใหญ่ผลดูตาหนึ่งมีตั้งโลกจงโปยาวยันกวางตาหนึ่งมีตั้งโลกตาตังเกมาปานตาหนึ่งมีตั้งโลกประญามานตนใจบาปเป็นตามบาปปะเลนิมิตวัสสวัสดีตาหนึ่งมีตั้งโลกโมลีญาติยุงคามเป็นตาลายสาบอบลำบำลำหอมมากนานนาสามาติปิโคส่วนว่านางและเจ้ามาทีสักดีจอมยองตกแต่งเครื่องบวชละมนกาละปวดลมพังขึ้นขี่จังตีนังมงกลจังตอนเราเลิงถึงออกดาบอดออกดาบปวดวับเอาหันข้าเธอเก่ายำอยู่สักสันสูดาแต่งไปหน้าเส้นสองวังเติมใหญ่แทงแดดโยนผ้าพายพนเตียงเต่าเพื่อจับนำเจ้าแห่งตนขึ้นสู่เมืองและน้ำสองการสัตว์ทันลาตั้งผู้ดักเรื่องอยู่โจมรังการออกจากสันทันตินานรักแห่งหอดจุเจนมาสูดเรื่องหาศาสตร์เตียงเรื่องดาดดอกลาพันดาดดอกด้วยกองทัพกลางเถื่อนเต็มไปด้วยเป่าเปื้อนและลิปนตีนานเต่าตัดสาวปนตนผ่านแถวทำพิเศษแล้วลวดเป็นเมืองเลือยศปลายเรื่องตั้งอยู่เงินลีปนหมู่ให้พักจังแม่ปุงได้อานาบจ้อยจอบเมื่อเขาก็เกิดเมื่อติดนานเต่าพละแม่สั่นใจอังพลานก็มาเบิกสองระดาเบิกไปสองสัตลีเกิดพุทธาปุตติลูกเต่าสู่วันเจ้าสองตนกระทำมงคลการใหญ่ตั้งเบาคอยมนที่ตั้งกัดลีหวังกวางตั้งตาทางตั้งหลวงพระบนละมวนเลือแต่งตั้งอยู่เล่นลังบ่อเดินป่าน้อยเพื่อนนอนนมกองลมโจมเพงเปียเป็นเบ่งปานกองนอนต้นทองอบตะลมเป็นมรสพการใหญ่แห่งเล่มปอดพายมอนเทมได้12อาโคแพเนกุนกา
80,000เพียงละเลินดีงามไฟฟ้าตามตลอดปากเสาสอดตามมากาผู้ปรำพานที่ยองเป่าตานต้องทนไรอำเบิดลายพบลังแม่ตาหลังหลวงลายแหบของใครต้องตีนาแน่นที่ดงดอนเป็นตูบนอนกูเขาไม่มีบ่อนลายของใครเจ๊กินได้หลายวันมากมีตกจัดทานตามันกูลาแขกหอเอวสีปองปอนน้ำพี่ขาดลาของไฟมีทั้งของกินไผ่และของกินบนดีกินปลาไม่หมดมาเขาเราหากเหลือชอนมีตังหัวมันและหัวเผือกเขาต้มเผือกน้ำตาลเขาไม่โตจานน้ำอ้อยเขาแทบอ้อยแน่ดำข้าวเหนียวแน่ตามแหลกข้าวเปียงข้าวโนมโลกลานเหนียงกบมอนข้าวต้มโกนน้ำเปล่ามีตังกล้วยข้าวและกล้วยจานมีตังข้าวมันหมากม่วงข้าวนมอ้วงอ้อยงาดำมีตังข้าวพวบตอบแหลกข้าวนมข้าวปลังข้าวไก่ข้าวตอกเต้นอ้อยน้ำตาลเจ๊กไข่ข้าวนมเปียบบานหนึ่งใหม่น้ำตาลใส่มันหมูข้าวนมถ้วยปูข้าวผ่องขนมรอดจองตัวใสเมตังข้าวนมไตรและข้าวนมอัวใส่อัวแปะทำข้าวนมน้ำความจืดใหม่น้ำอ้อยใส่สีแดงข้าวนมหม้อแกงเนื้อนมสั่งแฟนยามบ่มเปล่านมไว้ท้องดองยิบยองเนื้อถาดตามจ้อยอยากจับกินจานอับจินลายสิ่งเจงลายปิ้งเดียวไข่ต้มบันลายเนื้อแต่กินยองเวเอาสอนปางเมื่อปลานับทันจานเด็ดจากป่าไม้ปลาตกดอยมีตังลงเข้าซอยและลงมีตังแกงกันดีและตุนเพชรมีตังแกงเพชรเนื้อหานมีตังหางเลมันในหางเลยังแสนมีตังแกงแค่และแกงแค่เต่าของกินเก่าโบราณแกงแค่ปีตาลใส่ชิ้นไก่ต้มหนอดไหลจิกน้ำปูมีตังแกงชิ้นหมูอ่อมต้มหมกหมึกยำมีตังปลาตอมและปลาก่อปลาข้าวห่อใจมันปลาดุกกันปิ้งใหม่ปลาโคตรใส่โซซีของกินนี้อย่างเก่าคนแก่เท่าชอบซื้อกินเมตังแนมนังพิงและจินหงบงเด็กหนุ่มแอวซื้อหามีตังโซดาและบะลำเรายากันเต็มปังวิสกี้วางเป็นน้อยเราลงย่อยเข้ากายกับแก้มลายเหลือโดดแม่คงปนโซดามีตังน้ำตาและเขาแจอิดยังเวตามจอยมีตังนมใส่และเนยนอกของกินใส่กอกทอดกับหมูแหนมอาหารแก้มและสิ่งปากกันวิ่งซื้อกินมีตั้งตัวตินและหมากปลอดที่กุ้งทอดกับหอมดองนกหน่อยจุ๊บปองไข่ทอดแล้วไม่วังคายของไหวไล่กินหม้อโศกหมากใส่เปลือกคอแดงดีมีตังมูลีปัญญาขึ้นหอมรสจื่นเอาใจแห้งสาวหลายเมียงไม้ตุ่มผ้าจ้วยสีแดงนุ่งสินเส้นตาปองเอาผ้าแดงต้องเขียนอกยุ่งสินยกมันตาดอกแก้วเต้นเจิงแซวงามสวยเขาผมมวยหัวจองแต่งไม่ยอมใจบ่าวสาวไหลเขาคืนหยอกเล่นลื่นมายามจอ
อยโหดตาดันสอดบุยปากหลอดหากก่อนคุ้มในตอนเอวโอมยังไม่จูจุ้มสามนักเล่นเจ้าบ้านนอกสาวเอิญหยอกทำให้จับภาษีหมากกายปิดปากมูลีต้องกลับหมากใส่สองโง่ห้องก็ติ้วติดหมูกับหอกเขาตั้งแต่เจ้าเถิงตอนบอกมีตีนอนตีนั่งทุกคนตั้งเก่าโกนตั้งไตหยวนเงียวแมนตั้งพวกแขกหอนั้นหนาไตมอนเบ่งไปเป็นหมู่เจ๊กจินกูภาษาตั้งแขกเศร้าบานและแขกเตะตั้งฝรั่งเศสและอินเดียตั้งมองโกเลียและจากญาลาเจ้าเขาจ้าหมูเสือยังก่อนโลกเงี้ยวปองขอหมูสับน้องแอนและกันเจ๊กเป็นไหลก็กังเจ๊กจินฝรั่งงงโยนมีมากมวลแสนสมเจ้าละแวดใจต่ำป้อมตะนาวสีต้องโยกีน้ำเหลื่อมลวกคงกงองศาของแผกหน้าแน่นเนิดไปจักจังจะจืดเต็มตอนเสนานอนปล่อยบานต้องจำมาแหล่ลดเปลี่ยนบาทานเกิดเหรียญจบใจตื้อเงินง่ายเกินคลางก็มักวังใจใจเป็นหมู่บอกเป็นไว้หมู่จงปนเป็นแต่คนไปออดนักเลงลอการพัฒนานคนลุกดันใจกากินเหล้าตาติกันของล้างบานบอบโปรดเฮยกโตสามคือกังกาขีกองตั้งหนวดบอกไปที่บอกปกตีขินคาพระเจ้าฟ้าโปรดพาเนมฟังเมื่อพระเจ้าฟ้าสันเดชจากกิเลสเตียวไต่ปลายน้อยใหญ่เจินพระตาโตปันลากาบไว้พองวอกนิ้วให้มองเสิงเงี้ยวก้อนเจิงล้อมโหเจกตีลอกโกดและกองดังตะกุกตุกสว่ายังเจ้าป่าเรือวิสัยเอาบอกไม้มาตีดังตึงตังก็เป็นเพลงเสียงก็เม้งดังปากเอิงบอกปูนีเบิ่งอินเดมกองแขกตีโจ๊กทิ้งทางลำปิดยังมาละยูหาปนดูตกจัดลาวโกดลาดเป่าลำแอนตบมือแปดโนดลองครับยังทองไปแม้มันเศร้าว่าต้องสู้เจ็บวิ่งบูเดียวตาหอแต่งกลางและแต่งเล่นตาปอดเป็นพลวนน้อยมีตังหลักก่อนไตและละก่อนมันเล่นตุ๊กยานข่าวนอนฟ้อนหอบย่องยอเปลี่ยนโซนออกไปโกยเถินหอกโกยเงียงนาดักปากตาใจดำห้องก็มากามางูเห่าเล่นเจิงดับเต้นสามขาฝนเจิงละกับตามตอนลีกับยาคงห้องตะลงด้วยเหล้าเปื้อนตอนเป้าเอาไปตอกเมนไหลไหลจอกเกณฑ์มั่มออกตาตีกันทำลวดหันจับได้ตกมอบไว้ลงกลางมอกตาปังบ่อยจูปาพวกหมู่ปาเอินพังกำเป็นเรายืนจูดปากตูดกักว่าโตคนไก่เป็นโลนและไข่โลนแก้มเรามวนเมาแซ่หอเนื้อ
ตกวางกลางไทยแม่กระจายตกตามตกผู้ห่างยอกโกนสุกย้อนบนเราจอมตกก็มีตกโศกกังวลพ้องไทยกุศลออกปากออกเงินได้เป็นเจ้าฟ้ามากเหมือนมีพระโสดพันเป็นไม่มานาเลบอนฟ้าจุมเย็นสวงปานนะโมโอปันหนึ่งเราสัตว์และบุคคลมีตนหลอนไหลโสดกังวลเป็นทุกข์ในเมืองบนและสิ่งกันผูกมัดยิงโดยจำนวนเล็กกังกาเพกใส่ก็ขาดแจปอกสุกตีนใส่กุ้มดินและมัดศอกแปดตีโดยแสนและผูกโดยคอเท้าก็ยกย่อจากโทษชีวิตโหดเป็นตานจะล่วงสุดไปแม่นสันตาดิสานอันต้องตนปุ่มลายโหดคนจำเป็นตนว่าบ่ผูกแอวแมวมัดผังหัวควายตั้งใส่คอกนกโนอันคนกอกไว้ปลาบาดภัยก็ปล่อยตกตัวสัตว์ปากเมื่อเวทสันตละมหากัสสัตตนยศสลามาเป็นเท้าผาอาจนาย้อนบุญญาณลงภาปาตันลาตือดินแสนสัตว์ยินให้ตกเจ้าจอมโลกหากคนหน้าบัดนั้นแหละนาเลสกนางกันลังในวันอันละมังหาสัจเจ้าเมื่อลอดสันเด็จเขายอดนครใจเต้าเกิดในหอลาไทยใจปุ่งยำจะไปลุงไรเทเตวิเตในกลางคืนนี้ปอดลงจาวันลนอย่าจกตังลายโลข่าวว่าโกมาเป็นคนตาใหม่จากไรไปขอทานเขาก็จักมาย่อมือวานรอปูจักได้อันใดก็ได้เป็นตานิจามตัดสมิงคัดเนในขัดแนบัดนอนเบื้องบันติปังอาจนาปอนโดกัมปลสิลาปาดเป็นโลลาคุณเองก็แสดงอาการอันเพื่องขอเป็นนิมิตอันตอนหลดใจหนักและโศกเมื่อนันตาสหัสสเนก็มาพิจารณาโดยยังเหตุอันเป็นอัศจรรย์ก่อนโลกว่าปราดนับพันเป็นสัตว์ตละแต่มักไรหรือตานแก่โมญาจบลำเบิงเถิงตานำวาดอันจับยอดบวชยืนให้แก่คนตกลอยมาขอโสดแลนลาจาส่วนอันบาปลายญาอินทาเทมปอนตีโตดแล้วเท้าก็วางโคนหาแก้วเจ็ดประการเป็นแถวทานพังทวมเต็มในภูมิราชเจ้าวัดปอสะพานเพียงแถวตกเป็นแถวตกสัตว์หลอกต่างวันตกและวันออกราชนิเวศนเพียงแนวเป็นการนาตกแต่อาการเต็มตอนก็มีแลนางส่วนวันเต่าเต็มวันลานปองคือแก้วแต่ฟ้าจากลอยลงตกตัวตั้งคงเกตทองบานแต่ตั้ง
เก่าคนยืนก็มีแลน้ำปุณณาธิปัสเสในวันโลดนันใสพระบาทไทยกษัตริย์ทันลาเจ้าก็มีพระราชาอัจญาคุณโนดบันนานโอดแก่อามาตทั้งหลายว่าอาบนอันเป็นแก้วเป็นเขาของอันเลิศแล้วและตกลงมาหนวันตกและหนวันออกแดนดาวออกเรือนผู้ใดจงไว้เป็นพรหมมาตายญาณนาเธอพระโอนอาจนั้นอาจเอาเองเตอเปื้อนเหินแต่ตัวละจาว่าเศษสางอันบาเขาของอันเศษนอกว่าเขตเรือนขับปนตาก็เหินน้ำมาโมนไว้ในละจะโกดเต็มตอนไว้เป็นไตญาณทำโอนเพื่อตั้งไว้เพื่อปาละมีแลน้ำตามาทางว่ากาเตโตยังสันตานลานตานนาทันลาจิตจริงเหพากดยิงแก่คนและเทวดาก็มีอัมเพสัมโพธากาถาวาจาตลุปมยังวัดสังเตโปปาวสิตามวัดเทเวดาตาเลปะเวดาเมเตนาลาทาวลากานาภิกขเวโดลาภิกขุตั้งหลายเวทสันตันเลในเมื่อปราญญาเวทสันตละตนจำเดินเรื่องหลอดป่าเย็นลมนาบานดาวปียามนานเจ้า4 ปีก็เกิดเป็นนิมนต์มาเกิดลานจังคำแสนก็มีต่างไรแก่นทำสิ่งโตปลำยิงโตโคนปังเมื่อเต่าตนสะปนสะเด็ดเอาสู่เจตุตละนครอันเป้าวนบุรีและนอนพังกาพักตาดไว้ที่ปัจจุนาคาและอยากจะไปลงเต่าไทยมุ่งเตตานยังไตยาพิธานยิจอดอันควรเต่าไทยตอดเตตานว่าจะได้อ่านได้มาเป็นส่วนใดได้ด่วนยกย่อแก่ยาโจผู้ใดใจจอดอันเข้ามาหลอดขอตานิจามในฐานะบัดนานพระองค์พันจิตเจเตโวปาเวเสตัวด่วนวัดเท้าสหัสเดชทันลัทเลงโลใจจริงจงจอดโลลอดจริงได้ยังลานทานนาทานลาแถวทางฟังฟ้าหลังไหลลมตกเต็มวงเขตห้องตกตัวตองเวียงใจตกสาใสสาสาตกละหดละหาตกจะจุดจะจาตกละลุละละจดแจนตกเดินตกสันลองต่างวันตกแกล้วันออกเจโจนหาบนอันนานสดโดพินโลพินลมแก่นแก้วอันอุดม70 แก้วยอดป่ายิงของแป้งข่าวเที่ยวหมุนเรื่องดำแดงหลายหลากวันนวิภาคแสนโซนเกิดว่าแก้วเวตุนข่าวพังมรกตส่องเพียวเพียวพวละเพียวเมียงโมวันยิละเป็นปงใส่แดงว่าตามละผิวแดงแรงก็โกดแก้วพลึกคำบินโลดลังสีแก้วคงนี้แก่นแก้วดีแป
ก้วติมหาเป็นปนตกแต่บนปากปาตกลงมาเต็มตอนตกลงมาเต็มตอนสมบัติระบาดแห่งอากาวลาลานโมนีพระโสลาเดบาเดตนเอกแห่งช่วยเต้าสังปาลามิสดและจันโตเวสันตโลภิกขเวโดปัลลาภิกขุตังไลตนตันดังยังยัตโตปะเลโตนาตินใจสัตว์โดดโจดแจงโตนายสงสารส่วนอันบาปหลายยาเวสันตละภาภูบันโตดโจดยิงเป็นดาวปิงมุงเมืองแต่จะเรื่องอาข่าวเลอตัวดาวไกลปานอาทิการสมปัดผ่านแถวสืบมาแล้วโดยหลวงธรรมอันพัตติโยเกิดมาแก่พันติยัจจแต่สมันตลาดเงาธานีตานองทักกะปกยังวิสนเทหันปรภาเกเจตัสนาจมจืนยอยกยืนเตตานแผ่นดินดานดวนเรากำบักเต้าเถิงพร้อมเงินคำสมแสนสิ่งจางมามีเงินทองอาเด็กน้องกองแก้วปังเมื่อตามเมื่อตันแล้วยังสันตามักหาตานและพระมารและ700เป็นตานน้ำปานลีจากตานสมสละสมลูกหลักป่าพดไปแก่ยาจกเต้าไปขอแปงเป็นพุทธตามปาลีจากเป่าเป็นเมียหลักแม่งตานไปเป็นปาลียาตานอันยิ่งขอบก้นกิ่งตานน้ำสาปัญญามีพัฒญาอันกาคงจบเป็นจบแจงเจตของธรรมกายาสะเปตานการว่ามังโกปานตานายังเทศเมียนลาดเป็นอันเป็นคนก็เอาตนเมื่อเกิดในห้องปันเลตุสิกขาเป็นเทวราชาตอนวิเศษมีนามเป็นวันเศษตุเกเป็นปัจจิมาภาเวเลลาปตกาตาเป็นพระโมนีอันเป็นโปรเดในโลกลานามสัตตาเป็นโอกาสงสารให้เดินเนปานเป็นที่แล้ววันนั้นแลสัทธาอิมังธรรมันเตสันนังงังอาลิตวาสมเด็จรันติโลกาโพวันนันก่อนน้อมเอามายังมังหาเวสันตละละจัตโตอันปราดาปราดาโดยคาถาปันหนึ่งทวนที่แก่ภิกขุและปาลิสันติสมาคมคือขีดนาสาวกะสม10,000อันนั่งอยู่เก้าขึ้นกวนกามในสักนามจอยโจทย์คือว่านิโคตอ่านลามตีนันและจาตกังสมโทเนติปรากฏจากจุมโนมัญญังจะตั้งกลางอันจืนจอยอ่านกลางอยู่ใน
ใจอันนี้จะกล่าวถึงยังจุดจบว่านิโพคงสามมันผูกเวทมาอาคาถาลอยจาติลีจริงโลกลาวีตำโตดแก่เราโตดอยู่สร้างสัพโพธสมปานทานลิหาการมาเมินมากรอวิบากมาสันนองเป็นเวลาโนเวนฟองตักตอนให้มาคอนสมสัญญาเกิดทั้งสองเมื่อก่อนยังอ้อยอ่อนเอาก่อนเป็นสักให้จริงคงไปกาไปแน่เดินเมืองสิ่งของเรื่องอาข่าวแอวไก่ตกดาวตกเดินตองแมวเพชรใส่เวนใส่ก้อยมีต้องซ้อยต้องบานมุกน้ำหันเรียบร้อยตั้งเรื่องต้อยแกวนคอตั้งสายซักหมอและปิ่นแห่งต้องต่อตั้งละโนมคำจมโปวิเศษแก้วตุกเตนนาไปเถิงมากกาตั้งใหญ่เติมตั้งไตตั้งเตียวมันโบสันเหลวลบลนเหลวลิ่มปนเล่นหล่นล่นยองหายพันไปเถิงบ้านเมื่อแต่งตานของมันไปถึงนอนเลื่อนหูลอยข้าช่วยใจบอกมีเขาเศรษฐีแต่ก่อนเขาของบ่อน15องศาไหนไต่กว่าเต้ามีแต่ยากับลานสมปองปานบอกมีลายเล็งเลือนเป่าเป็นเขตใจบอกเมได้สักสิ่งขอคนกิ่งใดทัดไหลคำลูกหนึ่งดอกหมดมองได้ทุกตอนบ่ายในโกงมันหันซัดลงความยามออกมันจักหลอกเอาได้จริงอุบายไหลยามันไปหน้าสวยเสยว่าอีกยาอันนี้น่าเป็นอะไรต้องว่าบ่มีกระปวนกามดูบอกงามป้อมแปดยาจับแลผ่านใดอีกแย่จริงผาซับไหลอ่อนอ้อยทำและซอยสังวานมุกดาหารพิเศษจงไล่เพศปันพีใจดีผิดเบามันโยกแล้วเรายินดีมันเกิดบอดดีเกินกว่าวันจับรักยาเหือกาแต่เบาบางมันยับสั่งเหมือนบอกไรใดปอดใจใส่แน่นแน่มันกะหันนี้นาเป็นอะไรต้องมาบ่มีกะควรกะผิวบอกแนมปอมแปดปล่อยจักแลกของเราบอกปูนี้เอาผิดแผกกะเลยยอมแย่งสัตว์ปล่อยเหมือนบ่มีใจใครใจรีบจะใส่หากปลวนเองสงสัยสักดีเกินแล้วเล่นยาก่อนลวดบ่พอดนาดมได้เหมือนนอนจอมพูดใจสัจจาตอนวิเศษจะเดินเต้นมาถึงการนั่งเติมเลือดยาแม่เขาผ่าจมก่อนนันตีเลือดปอดพระเบียร้องเงินเรียกปุ่นก้อยว่าอีญาว่าอีญาเจ้าจงมาซื้อปิดเบาเราที่มีตังปอนตีและมาแพทมีตังแหวนใส่กลอยและมีตังสร้อยสั่งบานแก่ลานหนุ่มน้อยนาจึนจอยนาตีแห่งยาทลางเมื่อนอนยาบอกโคเท่าแก่เรียกเจ้าแว่เหมือนในบ้านยอมใจเฮ้ยหลานยาทะเลต้องว่าอันนี้ยาจะเป็นบางภายจิมเจ้าขอแลกเป็นเก้าดวงดีมุกลอยตีวิเศษเกี่ยวเกตเป็นตาเที่ยวมุกดาจึนจอยจับแก่ลาดน้อยสมสีส้มฐานะนมกองบ่อหมื่นพงใหญ่ขึ้นเป็นสาวสมปงเป้าหนุ่มหน้าหลานกับลาญาเดียวได้เจ้า
แก่นดีทำดีเก้าเศรษฐีแต่ก่อนเอาได้ซ่อนไว้นานนับมีหลานรักยิ่งกว่าญาอ่อนเจ้าอย่าได้ล้นขายของข้าลายเนื้อแดกก็บ่เท่าทลายยาแต่ดวงเดียวที่นอนนั่งสักเดียวตันตอบว่าเจ้าใจเอ้ยขอบใจนางเจ้าหลานรักหลอนบ้านทันไรยาเกิดเป็นความบุญเจ้าต้องมีมาญาเจ้าพระเจ้าจอมใจแท้ปนใดมีเศษแก้วเกี่ยวเกศเกษามแก้วมุกดาจืนจ่อยจับเนินลาน้อยน้อยปราดรับตนของมงคลเครื่องยองเจ้าจงจูช่วยนั่งเป็นเพื่อนก่อนทับลามเมื่อนันโพธิสัตว์เจ้าขอก่อนขิงตกอันปอบปอปันมันแลบตายแล้วแบกหลีไปตกตื่นเวไนยาวแวนลานลานเล่นบอดนานไปถึงตอนทานถ้าความจริงเธอกะจะแก่ไหนเลยนั่งนอนเหนืออ้าวเก่าดังนางเต่าตอลัดดีบัดนี้นาบอกมีบันแบ่งใจลอยเล่งหย่อนมาลองเรียกอ่านในแก่มันแสงเวเหมือนเดินตีนอนนางหลวงพื้นปากเธอยักหากซื่อปือบ่มีความอ่อนกำหวานญาติตามบ้านโอ้ใส่วาดโดลาใจผู้ไปแก่นอุดโตเมืองวาดโดวาดได้ยับยักย้ายไฟตุ่มปอยเป็นอะไรก็จักว่าบอกมีกาควันกามยังมีใจงามผู้วิเศษแก่เนื้อเนตสัพโพริสามมีสัจจะจะไงบ่จุดลายหยุดยงตักเอาธงและแก้วได้มาแล้วสบายไปเมื่อเกิดสอนได้ปล่อยมังหาเรานี่จะเมื่อนั้นใจลดเอาตาหดมันจริงละลดทงไว้เต่าสักใจกินแนงเพราะมีใจแก่โลภหล่นเพิ่งขับปนใจใจมันก็มามรณาตายกว่าหน่อยตามตานาเตที่นานบดนิลาโนเวนขึ้นพอมาเร็วลอมจำจงก็มาเป็นลูกลงโกนิลาเป็นเชื้อเผ่าสามเทวตัตโตคือหากได้เทวตัตโอบาบายลองให้ในแอเวจีนานแลนนาส่วนวันนางอมิตตาคนนั้นคือหากมันได้แนงจิตจะผู้เสงต่อกินจังต่ออัญญาติทินั่นแลเจตโมตโตเวทานโนอันวาปรานเจตัมโบดโพใจยามจะถือดาบกะคงทัพโนแม้สัตว์นี้ก่อนใดแก่สันตะอามาโทเป็นในแห่งมาก่อนรักกาบัดนั้นแลอิสิมปาวันโลอันว่ามันจุตตะลัสสีตดประเสริฐเมื่อนานบัดนี้คือมหาตาเลพุทธเทนยาวตนพระเสริฐดำเนินโดยปัญญานั้นแหละนาเทวานาวินโตคือว่าปัญญาอินโตยิ่งเมื่อนานคือหากมันได้อนุโลธาเทตนพระเสริฐบัดนี้แลสัจจยะนาลินโตอันว่าปรัชญาสัตลิสัจใจตนอาเขาเป็นเต่าภาพ10 ปีในกาลนี้คือหากได้ปรัชญาสัตลิโสโททัตนาตนบุญใหญ่นานแลนาพุทธติพิธานาอันว่าลาจำโพสติตนแม่ในกาลนี้ก่อนใดแก่นางสัตติมหามายา
อันเป็นตนยอดอากามะเอสีแห่งปรัญญาสัตติสดโอทัตนะละจาเมตัพอาคันตาบัดนี้แลมัตติปัญจมัตติละจาติตานังตาลาดมัตติงามสะอาดอันอ้วนขนาดสมสายในกาลนี้อันหากมาน้อยนางยะโสทัลลางามเงอันเป็นเมเจ้าละหอมในกาลบัดนี้จันแลจันเลกุมาโลวลจะพุทโตก็มันได้งามเลิศแล้วเป็นลูกแก้วเจียใจเป็นตานสักดีบัวบานแก่นไทยดังวัดไว้ปิ่นตองสองตาไหลควักปาตียิงเต้าตั้งยืนก็คือเจ้าจันดีในการละบัดนี้นานกองหากมันได้ลาโหนัดเห็นตนประเสริฐนี้แหละนาก่อนหาวิธานาอ่านบ้านนางก่อนหางามจื่นจอยเป็นลูกน้อยนอลาจาในกาลบัดนี้ได้นางโอปาลาวันนาบนเบ่งโลกเก้าแห่งเศรษฐีสมนาดีหนุ่มเนาเราเลิศฟ้าใสสุดนอนแหลดนาอันบ้าอามาโพนาอันนาปัญญาสันใจยันลาหากปงลาจังอาสุปสานในกาลบัดนี้คือหากไตกาโลตาเยเทละเจ้าอันว่าพระญาปริกาลลาจานั้นนาเป็นเต้าอาจเดินเรืองสะเวยเมืองตามปิมแปงบาดเมืองแรงขาดใส่ฝนใจพระ8 คนเดินเต้นดันดาวจากเทศกลิกลัดอาดาจะโทตามพรามปัดธรรมมาตนหนึ่งเจอลามาพามในกาลบัดนี้หากมาได้มาอาโกนพัญญาแต่นาพรามผู้ทวนสองนั้นนาตามันเหตุอันมีชื่อเตเปียนอุสามเจอตูจานาภามวันนี้คือหากมาได้อาสาจิเห็นในกาลบัดนี้แลพระผู้ทวนสามจุลาคณะงาภามวันนั้นคือหากได้พอทิยะเห็นแลพระผู้ทวนสี่จบแจ้งที่สามปากุลเจอโจติมันตับลามในกาลบัดนี้หากได้เข้าวังปฏิเทนจัดแลพระผู้ทวนหาชื่อว่ากิมิลลาเทนในกาลบัดนี้ส่วนโซจาตับราโคดวน6 จบไตรเป็นกุลวิเศษต่างมวลคือหากได้ศีลาเทนจัดแลพระโพธิ์วัน7 สุญญามีปรามเกิดหากมาได้อัจฉาโพธิเทนสาวกะแลโกติลาพระโพธิ์วัน8 วันนาเกิดหากมาได้โกธัญญาสาวกะตถาคันตาในการละบาดนี้แลวิสุปัมเทวะโบโตนอนปัจจัยภัยเลยคือหากมาได้มหาเทละโมกันลานตอนนี้เตจากอานุภาพนั้นแหละนาเทวะพุทธเนลามิตเป็นดังราญาเวสสันตลาวัดนั้นคือหากมาได้อุปาลิเทนจะแลเทวดาตนเนลามิตเป็นนางแก้วเกศมัทธิกาลบัดนี้คือหากมาได้นางวิสาขาอุปาสิกาจะแลเทวบุตรตนเนลามิตเป็นราชสีเป็นสิ่งตัวใหญ่ไว้หนทางก็มาได้แก่สุปินนาสามาเดนในกาลบัด
นี้แลเทวบุตรตนเนลำมีเป็นเสือโครงเกินหากมาได้กันสัมพัทเห็นจะแลนาส่วนแต่ว่าบทตนเป็นเสือเหลืองฤทธิ์ที่เหลืององค์อาจมาได้แก่มหาอุปนันตเทนแต่ว่าบทตนเป็นละมังกามาจนแอบแบกหัวหน้าจันโลดวันนั้นนาคือหากมาได้มหากัจจายนะเห็นจะแลอันว่าจังเกี่ยวปัจจัยนาเกียรติในการนั้นคือหากมาได้มาเกี่ยวกันทางการในการลำบากนี้แลโยนโลกันว่าอามาตั้ง60,000งามจอยจืนคนอันเป็นบัวลาปานลายสัมโยธาพลำมึกลายจะเมืองลายขนาดวันนั้นคือหากมันได้ปอนนาสัตติจำโปคือภิกขุณีอุปาสักกะอุปาสิกาอันกูตถาคตเจ้าหากโยกโอนโอกาสงสารบางทองก็ได้ถึงนิพพานบางทองก็ได้ถึงธรรมวิเศษแก้วจือโสดาในการนับบาทนี้แลเป็นสันตโลมโยพุทธกาลันจังโกส่วนว่าปราญญาเวสันตันนาหักเขาเป็นลูกตาแสนเมืองแต่จะเลื่องลวนพันนาเต่าทินลาดโอยตาดยังทรงกุมาลูกเต่ากับตานางนอนเนาและจะมาทีเหมือนแรงเอาตาหน้าป่าลักมีอันพัดเติดดับตกในกำเนิดมีบุญเกิดสมปานฟังเบิ่งแล้วเพื่อเกิดได้เป็นปลาผ่านแผ่วภาพโลกาตันลงตอนสาปภากามพระตถาคันตาตนเป็นที่จงติเปิงแก่สาปสัตตโลกทั้งสามในกาลบัดนี้แลตาทาวดูกาลสัมโพเลตาตั้งไหลตั้งยิ่งใจมวลโมกันมานั่งอยู่ฟังธรรมจงจวดกันยำแจ้งเจตยังนี้ใจในโอดมก็เตียงจักโศกสมเลื่องลอดคือเวียงแก้วยอดเนลับปาดนั้นแหลนนาตมเหมอันว่าตันตั้งหลายอันตั้งยิ่งใจถึงข้าหัดนักบวชเพหักจวดตาทาปัตตามบ่มักกะผันละยังคานเหตุตกบ้านต่างฝ่ายตานเหตุอินทรีธรรมอันหนุ่มปัญญามุงโดยตาลัดยังเตียวเวียนวัดสงสารในโลกนี้นาอย่าปกปานคนบาปใบอย่าได้ปกคนไร้สติปัญญาอย่าเล่นตามตัณหาแล้วอย่าประมาทจงไปเสพน้ำปราศปุริสัจจาทุเดใส่ใจปั้มเป็นปาลาเมบอกขาดอย่าประมาทละเปลี่ยนเสียตามต้องการอย่าได้งานกุศลธรรมใส่ใจกระทำบุญภาวนาไปใจเธอเป็นนิสัยคือดังเรืออันทำตาใส่ใจว่าจะไปจอดตาเหนือของได้น้ำเจียวปาเรือไหลจวดตาไปตกใจอย่ารีบได้ปงใจก้อยพอและปลายไปอย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทบางมือดังเลือจับจอดตาใจถึงสนามเข้าสู่เวียงมันผ่าเสดสุขล้ำเลิศเย็นใจอันนั้นแหละเบสาน้อยอันบ้าเวนัยญา
ติเมนหากจวดตีตถาคตามจงก้อยอุตสาหะกลาตามเปียนเมื่อนาดาทอมทาภาสลีอาลิญเมตายตนใจหวานอยู่ป่าจับลงมาเป็นพระไปแม่โพธิ์สงสารจงปาการป้อมเบ่งสมปานไปอยากขาดอยากได้พระมาเสียสูตรกระทำบุญไปพ้นเพื่อฟังแจ้งเชื่อสินธรรมก็หากจักสมฤทธิบอกกาดโบนันนั้นก็อาจสมฤทธิดังการพาธนาแห่งตันทั้งหลายจูตนจูคนก็มีโดยภากาดังกล่าวมาเนแลนานางกาลังปานดังนิทิตังกิญญามเตสันนายังมังอาเวสันตัลลาจาตังกังอันระดับดาไปด้วยคาถาใดปันหนึ่งนับเป็นผานวันได้สี่ผานวันจะเป็นตัวว่าได้32,000ตัวอาขาดละก่อบางโกมสมเลเสด็จนมยังสาธุกรังคโรมาเสสาธุสาธุสาธุเน็ตแต่ พระธรรมเทศนา นครกันเทศนาโดยท่านพระครูสังฆพระวิมลเจ้าวัดวัดบ้านมอนในธรรมเพิ่นว่าเนี่ยเฮาท่านจวดทวิตพระพุทธเจ้าพระธาคตนี่ไปเนี่ยอย่างเหือนี่มันเลยตาไปแล้วก้อยพายก้อยถอไปแต่น้อยรอพระศรียาเมตไตรอย่ามาโผดไปลุนอันนี้ก็เป็นธรรมกันสุดท้ายเฮาทั้งหลายเดียวตั้งจิตอธิษฐานนะเน้อใครที่ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมวันนี้เต็มห้องก็เป็นอย่างน้อยก็ได้ฟังสุด9สุดปลายแล้วก็เฮาก็พาธนาเอาใครคัดข้องมองใจยังตีบางจำเริญอย่างก็อธิษฐานเอาของคือสำเร็จเหมือนกันทุกท่านทุกคนเจ้าภาพกันนครอันนี้อย่างพวกนี้มันจะเงินโอนเอาเงินออกมาแล้วยินดีต่ออันนั้นเดี๋ยวก่อนอันนี้อันแน่จ้องเนี่ยเอาใบไม่แล้วที่บนน้ำคูศรัทธาเก่าก็มีใบไหนเนี่ยอาจารย์วันนางวันดีศรีวิทักษ์พร้อมโดยจ่าสิบเอกนิคมนางแก้วทิพย์กันธาอาจารย์สมชัยอุปนันท์นายอเนกหนอบคำแม่คำมูลพุทธวงศ์แม่เหรียญธารนัทนายสุเทพนางนาราพุทธวงศ์นายสิทธานันท์นางเกตกนกศรีวิทักษ์นางสาวอารีหน่อคำจันเกษมจันอนงมหาวงทองนายธนดลนางสิริการเป็นขันพ่อประเวศแม่บัวคำมหายาโนนางกาญจนาคำโตคุณทิพย์ค
คุณวิไลสอนทองพร้อมกับด้วยนายประวัตินางบุญเลิศลานาพันธ์ร้อยตำรวจโทเจริญนางอำพรอภิชัยนายสมบัติแสงอาทิตย์นางสาวพรจันทร์ใจนาบุญอาจารย์อรพินพิชัยนายมณิตสุตตาคำแม่สีทองตั้งเปงแม่นิตยาดวงสุริยะนายจรูนกันทาสาวนางบุญศรีลานาพันธ์นางบุญเลิศลานาพันธ์นายจำรัดปินทุกกาศจากประนอมปินทุกกาศพร้อมด้วยคณะแล้วก็มีคุณแม่สุกัญญาวิชัยสืบคุณบัญญัติคุณศิวพรนางสาวเบญจพรขจรสัพพันธ์และกัลยาณมิตรแม่ชีนงลักษณ์สุจิรักษ์พงศิลป์พระครอบครัวแม่ชีพัฒนาสไตรเกอร์แม่ชีพิมพาคุณสุกัญญาแซ่ไหลว่าแซ่โลเนี่ยแซ่เล้าคนกฎชกรเที่ยงประดิษฐ์นี่ธรรมดาเกณฑ์แล้วเนาะเกณฑ์แล้วขออนุโมทนาสมณศรัทธามูลศรัทธาทั้งหลายอันได้บูชาพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกครบถ้วนตึง13กันบัดนี้ก็มวลแล้วต้องขออนุโมทนาในกุศลบุญราศีอันทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจกระทำมาต่อไปตั้งอกตั้งใจพระพรเนอยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาใจญาสิทธิทานังลาภังโสธีภกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังวุธีจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุโอภวะสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกเวนาสตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติขายุโกภวังอภิวาทนาสีติสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปะนะมังสุขังสาธุสาธุ ข
เอาศรัทธาอย่างน้ำเด้ออิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยตุโนนิจังนิตังศีลากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังนิตังภาวนานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกิจเจกุสัลลังกันตังปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังบุญยังโนอนุโมดันโตสนดันโตบนโตเยเทวาอัสสมิกตาเนเอกายุกาสันดาวุนตุสัมปัสสันตานังสุขีอัตตานังบาลิหาลันตุมังตาเวตาสุขิตาวุนตุตงอาปามุจจันตุสัพเพยาติกาโตตงอาปามุจจันตุสัพเพอัญญาติกาสุขิตาวุนตุตงอาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาจันโตสัพเพเทวาสุขิตาวุนตุตงอาปามุจจันตุจาลิโยปัจจยาสุขิตาวุนตุตงอาปามุจจันตุสัพพะสัพพะติตังสามิจจันตุโอวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามัฏฐาเมวันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมมัทธาเมวันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามัทธาเมวันเตวันตามิกุโลอุปัจจาจานิเยสัพพังเมโตสังฆามัทธาเมวันเตวันตามิกัมมัฏฐานาสังฆามัทธาเมวันเตวันตามิอัลลัมเมวันตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามัทธาเมวันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปฏิทิตาสาลิลาตาตุมหาโพธิโพธาสังฆลังสัตตานาคาโลเกเทวะโลเกปัมมะโลเกสัมโพธิเปลังกาติเปสาลิลาดาตุโยเกสาดาตุโยอะระหันตาดาตุโยเยติยังอันดากุติเสดัมมะขันเตสัพเพสัมปาดาเจติยังหังวันตามิสัพวันตามิวันเตสัพพังอัมปัลลันตังอัมมาตาเมวันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมดิตาปังสามินายังไม่อัตตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทาสถานของวันตาพ่อเด้อวันตามิวันเตสัพพังอัมปัลลันตังอัมมาตาเมวันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมดิตาปังนากตังปุญญังไม่อัตตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโอสุขังภะลัง สาธุสาธุสาธุ